สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนนิยมไลฟ์นะคะวันนี้วันศุกร์นะคะ28เมษายน2566ค่ะอยู่กับเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีนะคะวันนี้อยากเอาใจคนที่เริ่มทำงานนะคะ first jobber หรือว่าคนที่เพิ่งจบใหม่ๆนะคะเพราะว่ามีหลายคนทีเดียวค่ะที่ถ้าจัดการเรื่องเงินได้ดีตั้งแต่วัยเริ่มทำงานตั้งแต่ทำงานแรกเนี่ยเฟิร์นเชื่อว่าชีวิตการเงินจะดีขึ้นมากทีเดียวหลังจากนั้นไม่ว่าจะผ่านไป5ปี10ปี20ปีหรือว่ายันเกษียณนะคะก็เลยอยากจะเจาะกลุ่มคนนี้สักหน่อยนะคะว่ากลุ่มคนเหล่านี้เองเนี่ยนะคะเขาควรรู้อะไรบ้างเฟิร์นเองก็เลยลองลิสต์มาให้ประมาณสัก10ข้อนะคะทีนี้ถ้าไม่อยากจะพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้แรงทำเงินแล้วก็ให้เงินทำงานกับทาง Wealth Me Up เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe รอกันไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะมีกระดิ่งนะคะที่เขาจะคอยเตือนแหละค่ะว่าเราจะมีรายการอะไรในช่วงไหนบ้างนะคะแล้วก็มีไลฟ์ไหมหรือว่ามีวิดีโออะไรที่เราตั้งใจถ่ายแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแล้ว10ข้อที่เป็นเรื่องเงินที่ต้องรู้ของเด็กจบใหม่มีอะไรบ้างซึ่ง10ข้อนี้เฟิร์นเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนเลยนะคะมาดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะข้อแรกที่ถือว่าสำคัญแล้วก็จำเป็นที่สุดเลยไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มทำงานหรือว่าอยู่ในวัยเรียนหรือว่าทำงานมาแล้วแต่ว่าอยากจะมาจัดระเบียบการเงินนะคะควรทำก็คือ1คือต้องรู้ว่าเรามีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะโดยปกติแล้วเราพอจะทราบอยู่แล้วแหละว่ารายได้ของเราแต่ละเดือนเนี่ยนะคะที่เราได้จากบริษัทถ้าใครทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเป็นเอกชนเนี่ยนะคะก็จะทราบค่อนข้างชัดเจนว่าเดือนละกี่บาทหักนู่นหักนี่ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษีหรือไม่ก็บางคนมีสวัสดิการของบริษัทนะคะทั้ง provident fund กองทุนประกันสังคมนะคะหรือแม้แต่บางคนฝากสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหักไปหักมาพอรู้รายรับแต่รายจ่ายนี่แหละค่ะปัญหานะคะที่หลายคนไม่ค่อยรู้ดังนั้นถ้าไม่รู้รายรับและรายจ่ายควบคู่กันเนี่ยก็จะทำให้คุมรายจ่ายได้ยากนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ไม่เหลือเงินเก็บออมบางครั้งเนี่ยก็เผลอไปใช้จ่ายเกินตัวนะคะเพราะว่าเราคิดว่ามีเงินสมมติ 20,000 บาทตลอดเวลาอยู่ในบัญชีแต่จริงๆไม่ใช่นะคะมี 20,000 บาทตลอดทั้งเดือนแบบนี้เป็นต้นแล้วก็จะช่วยเราตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไปได้มากทีเดียวนะคะเฟิร์นมีตารางนะคะให้เห็นชัดมากขึ้นนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรจะใส่ตารางอะไรลงไปในชีวิตประจำวันบ้างจริงๆเป็น1ใน2ตารางที่เพิ่งจะคุยกันไปครั้งก่อนหน้านี้เองนะคะว่าเป็นตารางการเงินที่อยากจะให้ทำกันว่าเรารอดหรือว่าเรารวยนะคะลองดูก็จะเห็นชัดเจนทีเดียวนะคะอันนี้เฟิร์นปรับมาให้เหมาะกับคนที่เพิ่งจบใหม่นะคะอย่างเช่นตัว inflow ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือเงินเข้ากระเป๋าค่ะอยากจะให้ลองดูนะคะว่ากระเป๋าเงินของเราบัญชีของเราเนี่ยมีเงินเข้ามากี่ทางแล้วก็เป็นเงินหมวดไหนบ้างอย่างที่บอกไว้ทุกครั้งนะคะว่าอยากจะให้แบ่งว่าเป็นหมวดใช้แรงทำเงินก็คือรายได้จากการทำงานของเราไม่ว่าจะงานประจำหรือว่างานฟรีแลนซ์เนี่ยฝั่งหนึ่งกับรายได้จากการให้เงินทำงานซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่แม้ว่าเราจะยังไม่มีในวันนี้เพราะว่าเราเพิ่งจบใหม่เนาะเราอาจจะยังไม่ได้เริ่มลงทุนไม่ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ยังไม่ได้มีหุ้นกู้ไม่ได้มีหุ้นปันผลไม่ได้มีกองทุนปันผลอะไรที่จะมี passive income หรือว่ารายได้จากการให้เงินทำงานเข้ามาในกระเป๋าไม่เป็นไรแต่ให้ตั้งล็อกนี้ไว้เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยล็อกนี้ยิ่งมากเท่าไหร่แล้วก็ถ้ามากกว่ารายจ่ายได้นั่นแปลว่าเราถึงเป้ารวยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะหลังจากรู้ฝั่งรายได้แล้วก็ต้องดูฝั่งรายจ่ายฝั่ง outflow ขวามือด้วยนะคะค่าใช้จ่ายทั้งค่าใช้จ่ายประจำเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักค่าอาหารเรารู้อยู่แล้วว่ากี่บาทต่อเดือนประเมินได้นะคะซึ่งก็พยายามลงเอาไว้ถ้าใครบอกว่ากะไม่ถูกเนี่ยนะคะกำลังจะเริ่มเดือนใหม่พอดีเลยดังนั้นใช้เดือนใหม่เนี่ยแหละนะคะเป็นตัวคำนวณวันนี้บางคนเนี่ยก็เงินเดือนออกด้วยนะคะก็ใช้วันนี้แหละเป็นตัวทำตารางเลยนะคะหยุด3วันทำการยิ่งถ้าทำได้ต่อเนื่องตลอด2เดือนถึง3เดือนได้จะยิ่งดีเลยนะคะใส่ให้หมดแบบละเอียดไปเลยนะคะว่าค่าใช้จ่ายทั้งแบบประจำกับผันแปรมีอะไรบ้างผันแปรก็อาจจะมีช้อปปิ้งบ้างนะคะไปพักผ่อนบ้างกินบุฟเฟ่บ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ลองลิสต์มานะคะอาจจะประเมินก่อนคร่าวๆก็ได้แต่ถ้าให้ดีให้ลงในรายละเอียดไปเลยนะคะบางคนมีหนี้สินแต่เชื่อว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำงานอาจจะยังไม่ได้มีภาระหนี้ก็
ยังไม่ต้องลงไว้แต่มีตารางนี้ไว้ก็ได้หรือไม่มีก็ดีนะคะถ้าไม่มีหนี้ก็น่าจะดีแต่ว่าก็เข้าใจบางคนอาจจะต้องซื้อรถเพื่อไปทำงานหรือว่าทำอาชีพเสริมหรือบางคนต้องซื้อบ้านนะคะเพื่อที่จะได้มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็อุ่นใจด้วยเป็นบ้านของเราเองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสองฝั่งนี้เอามาเทียบกันนะคะฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นตรงหน้าจอ inflow เนี่ยสมมุติ 17,000 บาทแล้วก็ในฝั่งของ outflow นะคะประมาณ 15,000 บาทเราก็จะเห็นแล้วว่าเรารอดและรอดก็คือตัว inflow มากกว่า outflow นั่นเองนะคะคิดง่ายๆแบบนี้เลยแต่จะรวยเมื่อไหร่รวยก็ต่อเมื่อเราตัดรายได้จากการใช้แรงทำเงินออกไปให้หมดแล้วรายได้จากการให้เงินทำงานมันมากกว่ารายจ่ายทั้งหมดนั่นถึงแปลว่ารวยนะคะซึ่งถ้าเราเพิ่งเริ่มทำงานไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะคะเดี๋ยวเฟิร์นจะค่อยๆไล่ไปทีละสเต็ปจนครบ10ข้อเราจะได้รู้ว่าถ้าเราอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินอยากจะรวยเราก็ควรจะต้องเพิ่มรายได้จากการให้เงินทำงานไปนั่นเองนะคะอันนี้คือสิ่งแรกอยากให้ทำก่อนนะคะก็คือรับจ่ายเท่าไหร่ต้องรู้นะคะวันนี้กลับไปทำกันดูนะคะน้องๆจบใหม่ก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพทางการเงินที่ชัดเจนขึ้นเพราะวันนี้เราจะเริ่มจากการเช็คอัพก่อนเราจะแข็งแรงหรือไม่เนี่ยนะคะมันอยู่ที่เรารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เรามีสถานะอย่างไรบางคนเนี่ยไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจเลยนะคะก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจริงๆแข็งแรงหรือจริงๆแล้วมีความเสี่ยงที่จะป่วยตรงไหนนะคะเห็นตารางนี้แล้วก็จะได้จัดสรรแล้วก็คุมรายจ่ายได้มากขึ้นรวมถึงที่สำคัญกว่านั้นคือมีเงินเหลือออมได้ด้วยนะคะอันนี้คือข้อแรกส่วนข้อที่2นะคะอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะคือเฟิร์นเองเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเฟิร์นอาจจะไม่ได้ตรงกับข้อนี้แต่เฟิร์นต้องบอกว่าการเป็นหนี้ของเฟิร์นมันก็เป็นรายได้จากการให้เงินทำงานด้วยส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยมาแชร์ให้ฟังบอกคนทั่วไปก่อนแบบนี้ละกันว่าคิดให้ดีก่อนเป็นหนี้ทำไมถึงบอกแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วโดยปกติอะค่ะเรามีรายได้เป็นของตัวเองก้อนแรกเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนมีลิสต์ของที่อยากซื้อเยอะไปหมดนะคะแต่ก่อนกว่าจะได้เงินจากคุณพ่อคุณแม่บางทีก็ได้เป็นรายสัปดาห์ได้เป็นรายเดือนหรือไม่ก็ได้เป็นรายวันไม่พอก็ต้องไปขอรู้สึกขอทีบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้บางอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกอึดอัดพอมีรายได้เป็นของตัวเองเราใช้จ่ายได้เองแล้วเป็นผู้ใหญ่และดูแลตัวเองได้ก็อยากจะใช้จ่ายในแบบของเราให้เต็มที่แต่จริงๆแล้วแบบนั้นอาจจะเพิ่มความเสี่ยงค่ะโดยเฉพาะถ้าใครมีบัตรเครดิตบัตรเครดิตนี่น่ากลัวไม่น้อยนะคะเดี๋ยวเฟิร์นเล่าให้ฟังละกันว่าเป็นอย่างไรทีนี้วิธีการค่ะว่าเราควรจะมีหนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะเฟิร์นอยากให้แยกหนี้ออกเป็น2อย่างหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีแยกอย่างไรหนี้ดีเนี่ยนะคะวันเนี้ยต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอคาดการได้และว่าน่าจะเป็นหนี้ประเภทไหนหนี้ดีก็คือสร้างรายได้แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มแปลว่าอะไรเช่นสมมติเราซื้อบ้านนั้นเนี่ยนะคะโดยปกติถ้าเป็นทำเลดีๆหรือว่าทำเลทั่วๆไปก็ได้ที่ไม่ได้แบบหลืบซอกซอยหรือว่าทำเลตาบอดอะไรแบบนี้นะคะบ้านเนี่ยโดยส่วนใหญ่ราคาจะขึ้นทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าขึ้นมากขึ้นน้อยก็ขึ้นกับทำเลนะคะราคาขึ้นแปลว่ามูลค่าเพิ่มสูงขึ้นแล้วมันสร้างรายได้ให้เราหรือเปล่าบางทีเนี่ยเราก็ใช้บ้านนะคะอย่างเฟิร์นใช้บ้านในการทำงานด้วยถูกไหมคะเพราะเฟิร์นก็ไลฟ์จากที่บ้านนะคะเป็นสตูดิโอไปด้วยนะคะนั่งทำงานทุกวันเลยนะคะตั้งแต่เช้าจรดดึกบางวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานด้วยแบบนี้เป็นต้นหรือไม่ก็คิดโปรเจกต์ต่างๆคือเราใช้บ้านในการทำงานสร้างรายได้บางคนใช้บ้านเก็บของเพื่อที่จะส่งของไปขายบางคนใช้บ้านนะคะในการที่จะต่อยอดอะไรบางอย่างเช่นทำขนมขายอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าสามารถสร้างรายได้สถานที่นั้นสินค้านั้นบริการนั้นสร้างรายได้แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มในตัวมันเองได้นี่คือเรียกว่าหนี้ที่ดีค่ะส่วนหนี้ที่ไม่ดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะก็คือตรงกันข้ามกับหนี้ดีเลยหนี้ที่ไม่ดีก็คือใช้แล้วหมดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกสิ่งของต่างๆนะคะหรือว่ามูลค่าของตัวมันเองก็ลดลงด้วยเช่นอะไรเช่นหนี้เพื่อการบริโภคอะค่ะเวลาไปทานอาหารนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเฟิร์นเข้าใจว่าเราสามารถ buy now pay later ได้จะทานอาหารจะช้อปปิ้งจะไปเที่ยวแปลว่าเราไปก่อนกินก่อนเที่ยวก่อนช็อปก่อนจ่ายทีหลังซึ่ง
ถ้าเป็น 0% เนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าอันนั้นก็เท่ากับว่าเราไม่มีดอกเบี้ยก็ฝ่ายนะคะก็โอเคไปถ้าเราจ่ายไหวแต่ถ้าไม่ใช่ 0% มีดอกเบี้ยแม้จะเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าระวังเลยค่ะว่านี่พวกนี้จะทำให้สถานะการเงินของเราเนี่ยนะคะไม่ดีขึ้นในระยะยาวเฟิร์นชอบเปรียบค่ะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยความมั่งคั่งเหมือนกับตุ่มน้ำตุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะมันมีส่วนที่เติมเข้ามากับส่วนที่เป็นรูรั่วถูกไหมคะทีนี้วิธีการของเราคือเราหารายได้เติมน้ำเข้ามาและไอ้ตารางที่เราทำตอนแรกว่าเรารวยหรือว่าเรารอดเนี่ยนะคะมันก็คือการทำให้เห็นว่าตัว outflow ที่เป็นรูเล็กๆใหญ่ๆเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนอย่าประมาทรูเล็กๆเลยนะคะจำได้ไหมคะเวลาถ้าเราใส่น้ำไปแล้วยิ่งมีรูเล็กเนี่ยมากเท่าไหร่น้ำมันจะพุ่งออกแรงมากขึ้นเท่านั้นนะคะเหมือนกับไอ้ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆหรือว่าหนี้ก้อนเล็กก้อนน้อยแต่มันเป็นหนี้ที่มีดอกเบี้ยหรือเป็นหนี้ที่ไม่ดีค่ะตุ่มเล็กๆไอ้ตุ่มใหญ่ๆของเราที่มีรูเยอะๆแบบนี้แม้จะเป็นรูเล็กๆเนี่ยมันก็ทำให้น้ำไม่เคยเต็มตุ่มสักทีนะคะและนอกจากนี้เองค่ะถ้าใครอยากจะรูดบัตรผ่อน 0% นะคะเคล็ดลับเดียวที่เฟิร์นใช้มาตลอดชีวิตเลยแล้วก็ทำให้ไม่เคยมีปัญหาเรื่องหนี้เลยเนี่ยนะคะก็คือจะต้องมีเงินในกระเป๋าจ่ายเต็มแล้ว 100% เช่นสมมติว่าจะซื้อของ 5,000 บาทนะคะจริงๆแล้วเรามีเงินสดรอ 5,000 บาทแต่เขามีโปรผ่อน 0% แล้วก็โอเคงั้นเราใช้โปรนะคะเพื่อที่จะดึงเงินให้อยู่กับเราได้มากที่สุดเงินก้อนนั้นจะยังได้ทำงานหรือว่าเพิ่มสภาพคล่องให้กับเราต่อไปได้แล้วก็จ่ายแค่เดือนละ500 บาทแต่อย่างน้อยเรามีเงิน 5,000 บาทจ่ายและก็ตัดไปเลยไว้ในบัญชีที่เราจะผ่อนบัตรเครดิตนะคะส่วนถ้าเราจะซื้อของเพิ่มอีก 3,000 บาทเราก็ต้องมาดูแล้วว่าเรามีเงินสดอีก 3,000 บาทไหมไม่ใช่ไปดึงจาก 5,000 บาทที่เราเนี่ยเอาไว้สำหรับผ่อนสินค้าชิ้นแรกแล้วนะคะเพราะไม่เช่นนั้นเราจะมีหนี้เกินศักยภาพที่เราจ่ายไว้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นระวังตรงนี้ให้ดีด้วยเฟิร์นเปรียบเทียบให้ดูนะคะก็คือเปรียบเทียบให้เห็นว่าเวลาที่เราจะก่อหนี้เนี่ยนะคะให้ถ้าอยากดูเป็นตัวเลขนะให้ดูดอกเบี้ยที่เราต้องเสียกับผลตอบแทนที่เราได้จำไว้ค่ะว่าอะไรก็ตามที่เป็นหนี้ที่มีหลักประกันดอกเบี้ยจะถูกเช่นอย่างหนี้บ้านอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีบางทีมีหลักประกันเช่นอะไรเราอาจจะต้องบางคนนะคะก็มีไปค้ำประกันด้วยถูกไหมหรือบางคนกู้ร่วมหรือบ้างเนี่ยนะคะก็เป็นหนี้ที่มีสินค้าหรือว่าที่ดินไปค้ำประกันแบบนี้ดอกเบี้ยจะต่ำหน่อยแต่หนี้ที่ไม่มีหลักประกันดอกเบี้ยมักจะสูงเช่นอะไรคะบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลแบบนี้ดอกเบี้ยสูงมากคือ2หลักแน่นอนนะคะจะ10กว่าหรือ 20% ก็แล้วแต่ประเภทนะคะทีนี้ถ้าเราไปเทียบแล้วว่าต้นทุนที่เราต้องเสียอย่างรูดบัตรเครดิตเสียดอกเบี้ยแน่นอนปีนึง 16% ถ้าเราไม่ได้จ่ายตรงเนี่ยนะคะแล้วเขาคิดตั้งแต่ day 1ที่เรารูดแล้วก็คิดตั้งแต่ยอดเต็มที่เรารูดเลยเนี่ยไปเทียบกับผลตอบแทนที่มันได้รับจะมีไหมสินค้าบริการอะไรที่มันให้ผลตอบแทนได้ถึง10กว่า%ต่อปีต้องบอกว่ายากมากนะคะต้องลงทุนเก่งแบบคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะถึงจะได้ประมาณแบบ 20% ต่อปีแต่นั่นคือเขาทุ่มเททั้งกายใจเวลาและชีวิตของเขาไปกับการลงทุนเลยนะแต่การซื้อของเราของชิ้นนั้นมันจะได้ return หรือผลตอบแทนขนาดนั้นหรือเปล่านี่ต้องตั้งคำถามตัวใหญ่ๆพอสมควรนะคะมีตัวอย่างก็คือถ้าสมมติเรารูดบัตร10,000 บาททีนี้ประเด็นคือถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำ 10% นะคะก็แปลว่าเราจ่ายเดือนละ1,000 บาทไปเรื่อยๆไม่จ่ายเต็มรู้หรือเปล่าว่าเราต้องใช้เวลาเนี่ยนะคะ10 เดือนถูกไหมกว่าจะจ่ายหมดแต่มันไม่ได้จ่ายแค่ 1,000 เป๊ะๆเพราะเราต้องจ่ายเพิ่มอีกทั้งหมดเนี่ยนะคะดอกเบี้ยประมาณ 8% ทีเดียวดังนั้นก็อย่าประมาทนะคะว่าการรูดบัตรไปผ่อนแล้วจ่ายขั้นต่ำแบบนี้ก็ไม่น่าจะกระเทือนอะไรเรามากดอกเบี้ยนิดๆหน่อยๆแม้ว่า 8% ของ 10,000 เนี่ยจริงๆมันก็แค่800นะแต่อย่าลืมว่าเงินก้อนนี้มันถมไปเรื่อยๆถ้าดอกเบี้ยมันทบต้นได้หนี้ของดอกเบี้ยที่เป็นดอกเบี้ยหนี้เนี่ยก็ทบต้นได้ด้วยเหมือนกันดังนั้นระวังให้ดีคิดให้ดีก่อนเป็นหนี้นะคะมีบางคนบอกว่าไม่มีหนี้ดีที่สุดถูกต้องเลยนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าห้ามมีนะคือเฟิร์นเชื่อว่าอย่างเช่นซื้อบ้านอย่างเงี้ยไม่มีทางซื้อเงินสดได้หรอกเนาะถ้าเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นนะคะก็เป็นหนี้ได้แต่อยากให้เป็นหนี้ที่ดีให้ดูว่าสร้างรายได้ไหมมูลค่าเพิ่มหรือเปล่านะคะนี่คือข้อที่2
ไปดูข้อที่3กันดีกว่าข้อที่3นะคะก็คืออยากให้ออมก่อนใช้ค่ะอย่างน้อยสัก 10%ทำไมต้องออมก่อนใช้ด้วยเพราะในความเป็นจริงแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะถ้าเราทำข้อแรกละเราทำตัวรายรับรายจ่ายรู้แล้วว่า inflow outflow เราเท่าไหร่เราก็จะรู้แล้วว่าเรามีเงินเหลือเท่าไหร่ถูกไหมคะแต่การออมธรรมดาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่เหมาะนักค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะมันมีโอกาสให้เราสามารถออมแล้วได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าเฟิร์นเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้ละกันเดี๋ยวไปดูสไลด์หน้าต่อไปหน้านี้กำลังบอกเราว่าหลายอย่างตัวอย่างแรกเลยเนาะที่เราทำตารางว่ารวยหรือรอดแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นเลยว่า inflow เงินเข้ากระเป๋าเรา 17,000 บาทเงินออกจากกระเป๋า 15,000 บาทแปลว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่คะประมาณเดือนละ 2,000 บาทอันนี้เฟิร์นคิดคร่าวๆมาก่อนเพื่อเอาตัวเลขนี้มาเป็นตัวอย่างของทุกๆเคส 2,000 บาทต่อเดือนดูด้านซ้ายมือก่อนนะคะด้านซ้ายบอกว่าอะไรบอกว่าถ้าเราฝากเงินฝากออมทรัพย์ปกติก็ไหนบอกว่าให้เก็บเงินไงก็เก็บไว้ในออมทรัพย์เนี่ยแหละนะคะเก็บไว้ปกติดอกเบี้ย 0.5% ต่อปีผ่านไป1 ปีนะคะ12 2 24ได้ 24,000 บาทถูกไหมคะผ่านไป10 ปีเงินก้อนนี้ก็จะกลายเป็น 240,000 บาททีนี้ถ้าเราฝากไว้ด้วยเงินฝากออมทรัพย์ธรรมดาดอกเบี้ยมันก็จะอยู่แค่ประมาณ 6,150 บาทเท่านั้นเองก็เยอะแล้วนะจาก 240,000 ได้มา 6,000 โอเคแต่ตัดภาพกลับมาไปดูฝั่งขวากันนิดนึงเฟิร์นอยากให้ทุกคนนะคะโดยเฉพาะใครที่เริ่มทำงานให้เปิดบัญชี e-saving เอาไว้ค่ะบัญชี e-saving ก็คือบัญชีเงินฝากนั่นแหละแต่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะคล้ายกับเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปเลยแต่ไม่มีสมุดบัญชีนะคะแล้วก็ไม่มีบัตร ATM เนื่องจากว่าทุกวันนี้พวกเราก็ทำการโอนเงินเนาะผ่านตัวมือถืออยู่แล้วนะคะมีโมบายแบงกิ้งอยู่แล้วมันคล้ายกันเลยค่ะแต่ว่าบัญชีเหล่านี้ข้อดีคือพอเขาเนี่ยไม่ต้องเซอร์วิสเนาะไม่ต้องบริการลูกค้าไม่ต้องมีสาขาให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปนั่งทำธุรกรรมเพราะว่าส่วนใหญ่จะเปิดบัญชีแบบออนไลน์ด้วยตัวเอง 100% ไม่ต้องมีสมุดบัญชีนะคะไม่ต้องมีบัตร ATM อะไรแบบนี้มันก็ลดค่าใช้จ่ายเขาก็เลยค่าใช้จ่ายที่ลดได้เหล่านั้นมามอบเป็นดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากเงินบัญชี e-saving เฉลี่ยนะคะที่ฟันดูมาเนี่ยก็จะมีตัวดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสัก 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปีถ้าเราฝากนะคะเดือนละ 2,000 บาทเหมือนเดิมเลยใช้หลักการเดิมเป๊ะๆเลยนะคะ10 ปีผ่านไปเงิน 240,000 บาทจะได้ดอกเบี้ยมาถึง 19,000 บาทอะค่ะเห็นไหมว่ามันต่างกันตั้ง 13,000 ที่ว่าเนี่ยนะคะมันมาจากอะไรมาจากดอกเบี้ยล้วนๆเลยจาก 0.5 ไปเป็น 1.5% ยิ่งถ้าใครขยันหน่อยนะคือถ้าแบบคนแบบขยันเนี่ยนะวิธีการนะคะแล้วก็สายคุมนะคะถ้าตอนเฟิร์นเด็กๆมี e-saving เฟิร์นจะทำแบบนี้ส่วนแรก 10,000 แรกไปเปิด LH ก่อนเพราะว่าของ LH Bank เนี่ยเขาได้ 6% ต่อปี 30,000 ต่อมาไปเปิดดามเพราะ 30,000 เนี่ยได้ 3% ต่อปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆไล่สเต็ปไปนะคะว่าขั้นต่ำแล้วก็ขั้นสูงสุดของแต่ละวงเงินอันไหนให้ดอกเบี้ยดีสุดก็ฝากอันนั้นก่อนแล้วก็ค่อยๆเพิ่มสเต็ปไปแต่ก็อย่าสับสนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหลายบัญชีอันนี้แล้วแต่ความสะดวกละกันแต่เฟิร์น average ให้ 1.5% ก่อนมันก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะจากที่ถ้าฝากไว้ออมทรัพย์ผ่านไป10 ปีเดือนละ 2,000 บาทจะกลายเป็น 246,150 แต่ถ้าไปเปลี่ยนเป็น e-saving เงินก้อนนี้จะกลายเป็น 259,000 บาทเลยนะคะเห็นไหมคะว่าเงินที่มันเพิ่มขึ้นมาจากการเปลี่ยนที่ฝากเงินเท่านั้นเองลองดูคุณทำได้ไม่ยากเลย e-saving คืออะไรก็เสิร์ชเอาก็ได้ไปดู Wealth Me Up ก็ได้นะคะ Wealth Me Up .com เนี่ยเราก็จะมีอัปเดตตัวบัญชี e-saving ให้เสมออยู่แล้วนะคะในทุกๆเดือนนะคะก็เข้าไปดูข้อมูลได้ด้วยเหมือนกันอันนี้คือข้อที่3แล้วนะคะออมก่อนใช้อย่างน้อย 10%ตอนเฟิร์นเริ่มทำงานเนี่ยเฟิร์นเอาประมาณสัก20-30% เลยเพราะว่าคือสมัยนั้นต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีสิ่งล่อมากเท่าสมัยปัจจุบันนะคะคือโซเชียลมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกซื้อของง่ายขนาดนั้นมันไม่มีโซเชียลคอมเมอร์สไม่ได้สามารถโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของมือถือได้ขนาดนี้นะคะจะใช้เงินแต่ละทีก็ต้องไปกด ATM ใช้เงินสดหรือไม่ก็บัตรเครดิตนะคะดังนั้นมันใช้เงินยากกว่าก็เข้าใจสมัยนี้น้องๆหลายคนรู้สึกว่ามันจ่ายง่ายนะคะมันก็คล่องตัวดังนั้นตารางนั่นแหละข้อแรกจะช่วยเราได้นะคะอันนี้คือข้อที่3นะคะอย่าลืมว่าให้ออมก่อนใช้อย่างน้อยๆ 10% นะคะข้อที่4ค่ะไปต่อกันเลยนะคะก็คือ
หลายคนอยากรู้ว่าจะเริ่มจากอะไรคำตอบง่ายที่สุดค่ะเริ่มจากเงินฉุกเฉินก่อนเงินฉุกเฉินก็คือฉุกเฉินค่อยใช้นะคะฉุกเฉินแปลว่าอะไรเช่นเราเจ็บป่วยทำงานไม่ได้แต่ต้องใช้เงินไปรักษาพยาบาลตัวเองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือเอาไว้ใช้อยู่กินเพราะว่าเราอาจจะขาดรายได้ในบางช่วงหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นคือถ้าไม่ใช้แล้วใช้ชีวิตต่อไม่ได้นี่คือเงินฉุกเฉินนะคะอยากได้โทรศัพท์ใหม่อันนี้ไม่ฉุกเฉินนะคะ อยากได้กระเป๋าใบใหม่อันนี้ก็ไม่ฉุกเฉินนะคะคือถ้าไม่มีชีวิตไปต่อได้ไหมจริงๆแล้วในเหตุและผลไปได้แต่ถ้าเราเอาอารมณ์มาวัดอันนี้แล้วแต่คนแต่ว่าก็อยากให้โฟกัสแล้วกันว่าอยากให้ฉุกเฉินเท่ากับฉุกเฉินนะคะไม่ได้ฉุกเฉินเท่ากับอยากได้นะคะทีนี้เงินฉุกเฉินเนี่ยมันควรจะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วถ้าตามหลักวางแผนการเงินทั่วๆไปก็จะให้มี 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะรู้ได้ยังไงล่ะกลับไปข้อแรกนะคะเราทำตารางไว้แล้วเนาะว่าเรามี inflow และ outflow เท่าไหร่ outflow นี่แหละที่เราทำไปคร่าวๆ 15,000 บาทแปลว่าเราต้องมีเงินเก็บที่เป็นเงินฉุกเฉิน 15,000 บาทคูณ3ก็คือ 45,000 บาทหรือคูณ6หรือเข้ากับ 90,000 บาทแปลว่าอะไรแปลว่าถ้ามีอะไรไม่คาดฝันขึ้นไม่มีงานทำไม่มีรายได้เราอยู่ต่อได้อย่างน้อย3เดือนไงเพราะมันคือ3เท่าของค่าใช้จ่ายหรืออยู่ต่อได้6เดือนไงเพราะมันคือ6เท่าของค่าใช้จ่ายแล้วจะ3จะ6ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความมั่นคงของการงานค่ะบางคนเนี่ยเป็นข้าราชการค่อนข้างมั่นคงอยู่แล้วนะคะจะเก็บ3เดือนก็ได้นะคะแต่บางคนเนี่ยเป็นพนักงานเอกชนก็อาจจะต้องเก็บสักประมาณ6เดือนเพราะว่ามีความไม่แน่นอนอาจจะสูงกว่านะคะโดยเฉพาะสมัยที่การทำงานไม่ง่ายเหมือนเดิมเฟิร์นทำธุรกิจมา8ปีต้องบอกว่าปีนี้ยากกว่าหลายปีที่ผ่านมาอีเวนต์โควิดนะคะก็ไม่ยากเท่าปีนี้นะคะมันมีข้อติดขัดบางประการเยอะเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมด้วยเพราะว่าช่วงโควิดที่แย่สุดคือท่องเที่ยวถูกไหมโรงแรมร้านอาหารสปาสายการบินแต่ว่าวันนี้เขากลับมาแหละคือแต่ละรอบของวัฏจักรอะค่ะเขาจะมีไซเคิลของเศรษฐกิจขึ้นลงไม่เท่ากันเราก็ต้องดูด้วยเราอยู่ในวัฏจักรเศรษฐกิจไหนเฟื่องฟูทรงตัวหรือว่าขาลงนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงแค่ไหนบางคนเป็นฟรีแลนซ์อาจจะต้องเก็บมากกว่านี้9เดือนหรือ12เดือนด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเราอาจจะมีความไม่แน่นอนสูงกว่าคนที่เป็นพนักงานประจำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็อย่างแรกเลยให้เริ่มเก็บจากเงินฉุกเฉินก่อนนะคะเก็บก้อนนี้ครบแล้วอย่าลืมไปเก็บใน e-saving ด้วยนะคะเพื่ออย่างน้อยไม่มีดอกให้เร่งให้มันถึงเป้าหมายได้เร็วๆหน่อยหลังจากนั้นค่ะไปข้อต่อไปเริ่มลงทุนให้เร็วนะคะคำนี้ได้ฟังจนเบื่อแล้วแหละฝนว่าหลายคนนะคะฟังแล้วฟังอีกนะคะแต่ก็ยังสำคัญและจำเป็นมากๆคนเริ่มทำงานเนี่ยทำไมต้องลงทุนให้เร็วเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรามีความน่าอิจฉากว่าคนอื่นเยอะมากโดยปกติแล้วนะคะถ้าเราเนี่ยนะคะทำงานมา10 20 30ปีจำไว้เลยค่ะว่าการที่เราเริ่มช้ามันคือเวลาที่เราเอากลับมาไม่ได้ความมั่งคั่งหรือความรวยเนี่ยมันมีตัวแปรแค่3อย่างเท่านั้นนะคะที่จะผสมกันให้กลับมาสู่คำว่ารวยได้1ก็คือเงินต้นเงินที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้มันงอกเงย2ก็คือผลตอบแทนนั่นคือเราเอาเงินไปวางไว้ที่ไหนเอาไว้วางไว้ออมทรัพย์ไหม 0.5% ต่อปีวางไว้ e-saving ไหม 1.5% ต่อปีหรือไปลงทุนให้เงินมันทำงานหน่อยได้ผลตอบแทนมากหน่อยอาจจะ3 5 7 11% ต่อปีแล้วแต่ประสบการณ์การลงทุนแล้วแต่สินทรัพย์ที่เราเข้าลงทุนแล้วแต่ความเสี่ยงที่เรารับได้นะคะซึ่งตัวเงินต้นกับผลตอบแทนเนี่ยมันขึ้นลงได้เสมอค่ะเพราะอะไรคะเนื่องจากถ้าเราเงินเดือนสูงขึ้นเราก็ใส่เงินต้นเพิ่มขึ้นได้ถูกไหมเราไม่ต้องเก็บแค่เดือนละ 2,000 แล้วถ้าเราเงินเดือน 30,000 จะเก็บ 2,000 ทำไมเราเก็บได้ 5,000 ด้วยซ้ำในบางคนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเงินเดือน 4-50,000 ก็เก็บเพิ่มขึ้นได้เงินต้นมันขึ้นได้ผลตอบแทนขึ้นได้ไหมได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราเนี่ยนะคะเริ่มจากการแค่โยกเนี่ยตัวเงินไปฝากออมทรัพย์ไป e-saving มันขึ้นมาละ 1% เลยนะก็คือไม่ใช่ขึ้นมา 1% หรือว่าพูดง่ายๆคือขึ้นมา3เท่าจาก 0.5 เป็น 1.5% นะคะนั่นแปลว่าผลตอบแทนก็ขยับขึ้นได้นี่ยิ่งถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจอยู่ในโลกการลงทุนทำการบ้านดีพอศึกษาข้อมูลมากพอมันอาจจะเพิ่มเป็น4 5 6 7 8 9 10% ด้วยซ้ำนั่นแปลว่ามันเพิ่มได้
มันถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะคะใช้เวลากับมันแต่สิ่งเดียวเลยค่ะที่ไม่มีเพิ่มมีแต่ลดก็คือตัวแปรที่3คือเวลานั่นเองนะคะเวลาเนี่ยนะคะผ่านไป1วันเนี่ยก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้แล้วยกเว้นอย่างเดียวคือเราอายุยืนขึ้นแต่นั่นก็คือเงินที่เราต้องใช้มากขึ้นด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปนับว่าเราก็อายุยืนไปเรื่อยๆสิเราจะได้มีเวลาลงทุนต่อไปเรื่อยๆส่วนหนึ่งถูกแต่มันก็ทำให้เราต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันดังนั้นเงินต้นผลตอบแทนเวลาจำไว้เลยว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีเพิ่มมีแต่ลดนะคะเฟิร์นเองเริ่มลงทุนเร็วตอนประมาณสักเรียนมหาวิทยาลัยปี2ซึ่งโชคดีคือไปเข้าโครงการอบรมของทางตลาดหลักทรัพย์ร่วมกับสมาคมส่งเสริมผู้ลงทุนไทยชื่อโครงการนักลงทุนรุ่นใหม่เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะเขามีมา 10-20 ปีเนี่ยแต่ตอนนี้ก็โอเคทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะคะแต่ข้อมูลออนไลน์เยอะมากนะคะแต่ก่อนก็ไม่มีข้อมูลแบบเนี่ยที่เราทำแบบนี้ก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองล้วนๆไปอ่านหนังสือไปฟังบรรยายที่ตลาดหลักทรัพย์อะไรแบบนี้เป็นต้นตอนนี้มันมีวิธีมีเครื่องมือแล้วก็มีข้อมูลเยอะมากลองเลือกให้เหมาะกับเราแล้วก็ศึกษาหาความรู้เอานะคะทีนี้เฟิร์นให้ดูตัวเลขเพื่อให้เห็นว่าทำไมต้องเริ่มให้เร็วด้วยนะคะตัวเลขนี้จะชี้ให้เห็นว่าเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้เงินของเราเนี่ยนะคะมันงอกขึ้นยังไงบ้างอย่างที่เห็นอันนี้เป็นตัวเลขเดิมอย่างที่บอกนะคะใช้ตัวเลขเดิมตลอดทั้งวันเลยเพื่อจะได้เปรียบเทียบให้เห็นชัดนะคะฝั่งซ้ายคืออะไรฝั่งซ้ายคือตอนที่เฟิร์นบอกว่าให้เอาเงินตัวเงินฝากออมทรัพย์ปกติเนี่ยนะคะให้โยกไป e-saving เพื่อให้ดอกเบี้ยมันขยับขึ้นจาก 0.5 เป็น 1.5% อันนั้นถือว่าดีแล้วนะเอาไว้เก็บเงินฉุกเฉิน3-6 เท่าหรือ9เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนแล้วแต่ว่างานของเรามั่นคงแค่ไหนยิ่งมั่นคงมากก็เก็บน้อยหน่อยได้ยิ่งไม่มั่นคงก็เก็บมากหน่อยได้นะคะหลังจากนั้นลองดูว่าถ้าเราโยกเงินหาโอกาสแล้วเอาเงินไปทำงานผ่านการลงทุนนะคะฝั่งขวามือค่ะก็คือเราอายุยังน้อยเนาะเฟิร์นเชื่อว่าถ้าคนเริ่มทำงานส่วนใหญ่ก็20กว่าๆเนี่ยแหละถ้าอายุเท่านี้นะคะเราจำเป็นไหมที่เราจะต้องลงทุนแบบเซฟปลอดภัยคำถามคือมันอยู่ที่ตัวเราเนาะคือบางคนอาจจะรู้สึกว่ารับความเสี่ยงไม่ได้เลยไม่อยากให้ตัวแดงเนี่ยอยู่ในพอร์ตอยู่ในบัญชีของเราเลยแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับการลงทุนแต่เชื่อไหมว่าสถิติ20ปีนะคะของการลงทุนทั้งในตลาดสหรัฐเองหรืออีเวนต์ตลาดหุ้นไทยเองนะคะถ้าลงทุนต่อเนื่องได้อย่างน้อย10-20 ปีซึ่งถ้าเราลงทุนเพื่อเกษียณเนี่ยยังไงมันถึงอยู่แล้วโอกาสขาดทุนแทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ลองไปดูแล้วกันนะคะว่ากองทุนหุ้นโลกที่เฟิร์นใส่เข้ามาเนี่ยนะคะมันคือ global equity fundในบ้านเราก็มีหลายกองหลาย10กองเลยไม่แน่ใจถึง100กองด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะไปดูมาแล้วนะคะเฟิร์นไปดูให้มาเนี่ยจริงๆมี5กองทุนที่ทำผลตอบแทนได้เฉลี่ยเนี่ย 7-9% ต่อปีในรอบ5ปีที่ผ่านมาดังนั้น 7% ต่อปีเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรจากดอกเบี้ย e-saving ที่เราก็หวังว่าน่าจะได้สัก 19,000 และไอ้เจ้า 2,000 บาทต่อเดือนต่อเนื่องไป10ปีเนี่ยนะคะแต่เชื่อหรือเปล่าว่าถ้าเราเปลี่ยนเงินก้อนนี้เอาไปลงทุนหาผลตอบแทน 7% จากกองทุนหุ้นโลกซึ่งมีอยู่จริงนะคะใน5ปีที่ผ่านมาได้ประมาณสัก 5-6 กองทุนใน 7-9% ต่อปีผลตอบแทนเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาก้าวกระโดดเลยค่ะจากหลักหมื่นขึ้นมา5เท่าเลยนะจาก 20,000 เป็น 18,000 บาทนั่นแปลว่าเงินต้นบวกดอกเบี้ยก็จะรวมเป็น 348,000 บาททีเดียวนะคะจากเงินต้นแค่ 240,000 บาทเห็นไหมว่านี่คือมหัศจรรย์ของเวลานี่แค่10ปีนะถ้าอยู่คูณไป20-30 ปีเนี่ยนะคะพอร์ตคุณเนี่ยก็จะยิ่งโตขึ้นไปกว่านี้อีกด้วยถามว่าไปเท่าไหร่ฟันมีตัวเลขมาฝากกันด้วย20ปีนะคะเงินก้อนนี้เนี่ยจะกลายเป็นได้ผลตอบแทนอย่างเดียวเลยนะเงินต้นเนี่ยนะคะมันก็คูณ2เนาะก็คือจาก 240,000 10ปีคูณ2 20ปีก็เป็น 480,000 แบบนี้เป็นต้นแต่ผลตอบแทนเนี่ยนะคะจากการลงทุนให้กองทุนหุ้นโลกทำงานให้เราเนี่ยผลตอบแทน 7% ต่อปีมันจะกลายมาเป็น 567,000 บาทนั่นแปลว่าเงินต้นบวกดอกเบี้ยรวมกันเกือบ 1,50,000 บาทเฮ้ยจากเดือนละ 2,000 นะ
มันเป็นไปได้แต่ถ้าเราลงทุนได้นานกว่านั้นล่ะเป็น30ปีนะคะเฉพาะตัวผลตอบแทนเนี่ยมันจะเท่ากับ1,700,000 บาทแล้วอะแล้วพอไปรวมกับเงินต้นอีกเนี่ยนะคะมันก็จะกลายเป็น2,450,000 บาทเกือบ2,500,000 บาทจากเดือนละ 2,000 บาททำได้ไหมกลับไปถามตัวเองดูนะคะว่าเราลงทุนเร็วขึ้นได้หรือเปล่านี่คือข้อ5ที่อยากชวนคิดและชวนทำนะคะเพราะว่าถ้าคิดแต่ไม่ทำเวลาผ่านไป1ปีโอกาสมันก็จะลดน้อยลงด้วยเช่นกันเฟิร์นเคยทำผลสำรวจนะคะให้พี่ๆที่อายุแบบ5-60เนี่ยแนะนำน้องๆรุ่นใหม่หน่อยก็พบว่าหลักๆเนี่ยก็บอกว่าให้เริ่มลงทุนให้เร็วคือต้องบอกว่าคุณมีข้อดีที่สุดคือเรื่องเวลาย้ำอีกครั้งนะคะว่ามีแต่คนอิจฉาเพราะฉะนั้นคุณจงใช้สิ่งที่คนอื่นอิจฉาเนี่ยมาเป็นประโยชน์กับการเงินของคุณเองซะนะคะอันนี้คือข้อที่5มาครึ่งทางแล้วเนาะไปต่อกันที่ข้อที่6กันหน่อยดีกว่านะคะข้อที่6ก็คือเรื่องเกษียณเฟิร์นเองมีโอกาสคุยกับน้องๆจบใหม่หลายคนนะคะที่เพิ่งเริ่มทำงานพอบอกให้เขาคุยเรื่องเกษียณเขาจะโอ้ยพี่ตั้งนานไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าอย่าประมาทนะเพราะว่าเวลาที่ผ่านไปพูดเหมือนเดิมเลยมันเป็นสิ่งที่ไปแล้วไม่เคยกลับนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาถ้าเราปล่อยมันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งที่เคยเป็นโอกาสมันกลายเป็นความเสี่ยงเช่นโอกาสที่เราจะลงทุนเสี่ยงหน่อยด้วยเวลาที่นานหน่อยเพื่อให้ผลตอบแทนเนี่ยมันนิ่งหน่อยไม่ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นความเสี่ยงทันทีเพราะว่าถ้าเราไปลงทุนใกล้ๆเกษียณเราก็จะลงทุนความเสี่ยงสูงไม่ได้มากเพราะเราก็จะรับกับความผันผวนไม่ค่อยได้ด้วยวัยที่เพิ่มขึ้นด้วยตัวสินทรัพย์ของเราที่เราก็ไม่อยากขาดทุนแล้วก็ด้วยเวลาที่มันสั้นลงจากตัวเวลาใกล้เกษียณของเราที่มันงวดเข้ามาแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเทิร์นจาก positive ในวัยเด็กเนี่ยกลายเป็น negative นะคะในวัยผู้ใหญ่ก็ได้มีตัวเลขมาฝากกันจะได้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าเอ๊ะถ้าเราตั้งเป้าอันนี้เฟิร์นตั้งให้กลมๆก่อนนะคะไปบวกลบกันเอาเองเฟิร์นตั้งเป้าให้ทุกคนวันนี้ที่เริ่มทำงานตั้งใจนะเก็บให้ได้5 ล้านบาททำไมต้อง5ล้าน Magic Number นี้มาจากไหนเฟิร์นคิดแบบนี้ค่ะไม่ได้บอกให้เอา5ล้านแล้วใช้หลังเกษียณไปจนเสียชีวิตเพราะถ้าแบบนั้นเราจะไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยกล้าใช้เพราะบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่บางคนรีบใช้กลัวไปเร็วแต่สุดท้ายเอาเงินหมดแล้วอะแต่ยังไม่ไปเป็นต้นหรือบางคนก็แบบโอ๊ยไม่กล้าใช้แล้วสุดท้ายก็โอ๊ยแล้วพอจะไปแล้วก็โอ้รู้งี้รีบใช้ดีกว่าคือมันกลายเป็นกังวลกับเงินก้อนที่ค่อยๆหดหายไปวิธีการของเฟิร์นค่ะในเมื่อคุณเพิ่งเริ่มทำงานยังไงถ้าคุณศึกษาเรื่องการเงินดูคลิปเวลมีอัพก็ได้ลงทุนนิยมไล่ดูไปเลยนะคะรับรองได้เห็นภาพแล้วก็ได้ลงมือทำแน่นอนหรือว่าถ้าใครอยากจะแบบ practical หน่อยเฟิร์นทำซีรีส์10 วันฉันต้องเวลเอาไว้นะคะไปไล่ดูวันละ1 ชั่วโมงนะคะรวม10 วันนะคะถ้าช่วงวันหยุดไม่ได้ไปไหนหรือเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนไปไล่ดูเลยนะคะไปโฟกัสตรงนั้นก็ได้ทีนี้กลับมาเรื่องของเราทำไมต้อง5 ล้านบาท5 ล้านบาทเนี่ยเฟิร์นคิดว่าเวลาที่เรามีกับการศึกษาเรื่องการลงทุนมันทำให้เราเข้าใจโลกลงทุนมากขึ้นแล้วดังนั้นพอ5 ล้านบาทปุ๊บเราก็เอาไปลงทุนต่อได้แม้จะเกษียณนะคือไม่ได้บอกว่าเกษียณปุ๊บถอนเงินทุกอย่างมาไว้เงินฝาก e-saving หรือเงินฝากออมทรัพย์เลยแบบนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เงินมันทำงานได้มากพอแต่ถ้าเราเนี่ยให้เงินมาทำงานต่อเนื่องและเฉลี่ยได้ผลตอบแทนลดลงมาหน่อยลดความเสี่ยงลงมาหน่อยนะคะผลตอบแทนก็ลดลงมาเหลือประมาณ 5% ต่อปี5 ล้านบาท 5% ต่อปีเท่ากับได้ปีหนึ่งกี่บาทคะ250,000 บาทมันก็น่าจะพอได้นะอันนี้คิดคร่าวๆไม่ได้คิดเงินเฟ้ออะไรเลยนะคะคิดคร่าวๆไว้ก่อนถามว่า5 ล้านบาทได้ 5% ต่อปีเป็น 250,000 บาทใช้เดือนเท่าไหร่ก็ประมาณสัก 20,000 เกือบ 21,000 บาทอันนี้เฟิร์นคิดให้คร่าวๆนะคะว่าถ้าเราไหวเนี่ยมาตั้งต้นแบบนี้ด้วยกันแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปมันน้อยไปลองปรับกับตัวเองนะคะแต่ว่าเฟิร์นตั้งให้เป็นตุ๊กตาก่อนจะได้ไปกันต่อได้5 ล้านบาทนี้นะคะเราเนี่ยจะต้องเริ่มลงทุนอย่างไรชื่อหรือเปล่าว่าเริ่มต่างกันตัวเงินต้นที่เริ่มก็ต่างกันนี่คือเฉลยค่ะตัวเลขนี้คืออะไรฝั่งซ้ายคืออายุของคนที่เริ่มลงทุนนะคะฝั่งขวาก็คือเงินที่ต้องใช้ต่อเดือนเพื่อเป้าหมายเดียวกันก็คือ5 ล้านบาทด้วยการหาผลตอบแทนจากการลงทุนประมาณ 7% ต่อปีนะคะถามว่า
25 ปีใช้เงินเท่าไหร่เดือนละ 3,000 บาทเฮ้ยโอเค5ล้านบาทเป็นไปได้ในวัย60 ปีนะคะแต่ถ้าอายุ30 ปีเงินมันต้องเพิ่มขึ้นแล้วเป็น 4,500 บาทอายุ35 ปีเงินต้นต้องเพิ่มขึ้นแล้วเป็นเดือนละ 6,600 บาทอายุ40 ปีเงินต้นต้องเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ 1,200 บาทอายุ45 ปีต้องเพิ่มเป็นเดือนละ 16,600 50 ปีเป็น 32,000 นะคะและถ้าไปเริ่มตอนใกล้เกษียณอีก5 ปีเกษียณตอนอายุ55 ปีต้องใส่เงินเดือนละ 72,500 บาทเพื่อให้5 ปีที่เหลือมันกลายเป็น5 ล้านบาทได้เห็นไหมคะว่าจาก 3,000 ในวันที่เราเริ่มทำงานถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องเกษียณมันจะต้องใช้เงินใส่เข้าไปถึง 72,000 บาทโอ้โหมันต่างกันมหาศาลเลยนะเราจะรอถึงวันนั้นไหมรอได้ค่ะเพราะว่าวันนั้นหนูก็มีรายได้เดือนละ 300,000 โอเคไฟน์ไม่ว่ากันแต่มันก็มีความเสี่ยงหนึ่งคืออะไรคือถ้าเราเหลือ5 ปีเราจะกล้าลงทุนหุ้นโลกไหมเราจะมั่นใจไหมว่าความผันผวนในระยะสั้นๆ5 ปีนี้เรารับได้เกิดปีที่5นะคะมันเป็นแบบเนี้ยปี2 ปีมาเนี่ยนะคะก็คือปี2022ที่หุ้นร่วงหนักๆนะคะปี2023ที่หุ้นก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาสักเท่าไหร่เนี่ยเราจะรับได้หรือเปล่าเวลามันยิ่งสั้นความเสี่ยงเราก็จะรับได้น้อยลงนะคะดังนั้นเริ่มวันนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตยิ่งถ้าใครเก็บเงินไปแล้วเฟิร์นเชื่อเฟิร์นบอกว่าให้เริ่มจากเงินเล็กๆเนาะ 2,000 บาท 3,000 บาท 1,000 บาทเริ่มไปแต่เชื่อเฟิร์นเดี๋ยวพอเราเก็บแล้วเราเห็นจริงๆเราศึกษาเรื่องนี้จริงๆจะรู้ว่ามันจะมีกำลังใจในการเก็บเพิ่มขึ้นเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามีดีกว่าไม่มีมากอุ่นใจกว่ามีน้อยแล้วก็ลงทุนก็ทำให้เราเห็นโอกาสมากกว่าความเสี่ยงถ้าเราลงทุนได้ยาวพอแบบนี้เป็นต้นนะคะทีนี้เราไปกันต่อที่ข้อ7ดีกว่านะคะก่อนจะไปข้อ7ทีนี้หลายคนถามว่าเราลงทุนอะไรดีเนี่ยนะคะจริงๆเฟิร์นบอกเป็นชื่อกองทุนอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นกฎนะคะว่าเราจะไม่สามารถพูดชื่อแนะนำอะไรแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่ควรทำก็คือให้ไปดูถ้าใครเพิ่งเริ่มนะแล้วก็มีเป้าหมาย5 ล้านตรงกันไว้ในใจแล้วให้ไปดู e-save กองทุน e-class กองทุน e-class คล้ายๆ e-saving เลยก็คือวิธีการไม่ที่บอกว่าเป็นเงินฝากเหมือนกันนะคะเป็นการลงทุนในกองทุนรวมนะมันมีความเสี่ยงแต่มัน e เหมือนกันคือ electronic class แปลว่ามันต้องเปิดบัญชีออนไลน์ 100% ซื้อขายออนไลน์ 100% ไม่ได้ไปซื้อที่หน้าสาขาไม่ได้มีสมุดคู่ฝากหรือว่าเขาเรียกสมุดกองทุนรวมแบบเนี้ยไม่มีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนี่คือกองทุน e-class ซึ่งข้อดีของมันคือมันจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะตอนนี้มี2ที่คือ LH Fund ออนไลน์กับ SCB AM Fund คลิกนะคะก็ลองไปหาข้อมูลดูได้มันมีกองทุน global equity อยู่ในนั้นด้วยก็จะประหยัดเงินได้แต่เขามีแคปไว้ให้ไม่เกิน1 ล้านบาทบางที่ไม่เกิน2 ล้านบาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะตอนนี้มีแค่2ที่ก็เลยเล่าให้ฟังได้ถามว่าดียังไงมันก็จะประหยัดค่าธรรมเนียมไงยิ่งถ้าเราลงทุนยาวๆ5 ปี10 ปี20 ปีแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปเสียค่าธรรมเนียมระหว่างทางเยอะมันก็จะทำให้เงินก้อนนั้นมันเข้ากระเป๋าเข้าพอร์ตเราเต็มๆนะคะมากขึ้นนั่นเองอันนี้คืออยากแนะนำละกันถ้าใครอยากจะเริ่มไปศึกษาพวกกองทุน e-class ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครมีวิธีอื่นก็ไม่ว่ากันไปต่อกันที่ข้อที่7กันดีกว่าข้อที่7เนี่ยนะคะที่เราต้องทำก็คือเราต้องศึกษาเรื่องภาษีค่ะโดยปกติแล้วนะคะคนที่เป็นเด็กจบใหม่จะรู้สึกว่าเรื่องภาษีมันไกลตัวเราไม่เห็นต้องศึกษาเลยบ้างก็บอกว่ามันยากนะคะจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะถ้าใครทำงานบริษัทก็ถาม HR ก็ได้หรือถามพี่ๆก็ได้เขาก็จะมีคำแนะนำอยู่แล้วหรือไปเสิร์ชก็ได้นะคะทั้ง iTax ทั้ง Tax บักเนาะข้อมูลเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะคะแล้วก็ถูกต้องด้วยดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะชวนคิดคืออะไรภาษีเนี่ยใครเป็นเด็กจบใหม่ใครเป็นคนเริ่มทำงานเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่ทราบว่าเราขอคืนภาษีได้ปกติแล้วเพิ่งยื่นกันไปใช่ไหมคะสำหรับตัวรายได้ประจำปีเนี่ยในช่วงเดือน3 เดือนแรกของปีถัดไปเราก็ต้องยื่นรายได้กับกรมสรรพากรนะคะของปีที่ผ่านมาทีนี้วิธีการก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราขอคืนได้นะคะบางคนเนี่ยมีฐานเงินเดือนไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยถ้าบังเอิญนะคะเรามีดอกเบี้ยที่เสียไปแล้วมีภาษีเงินปันผลไม่ว่าจะลงทุนกองทุนหุ้นรายตัวเลยก็ตามหรืออีเวนเราเสียภาษีหน้าที่จ่าย
อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆถ้ารายได้เราไม่ถึงเกณฑ์เราขอคืนภาษีได้ซึ่งนั่นก็เป็นเงินที่มันจะกลับเข้ามาในกระเป๋าเราอีกทางหนึ่งด้วยดังนั้นอย่าละเลยเรื่องของภาษีนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าใครเริ่มที่จะมีรายได้สูงขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมบางทีเราไม่รู้สึกว่าเราเสียภาษีนะแต่เงินเดือนที่มันเข้าไม่เต็มนั่นแหละมันคือภาษีที่ HR ที่ฝ่ายบัญชีเนี่ยเขาตัดไปก่อนแล้วก็เพื่อให้เราไม่ต้องไปหนักตรงช่วงปลายปีเขาตัดแล้วก็ส่งสรรพากรไปเรื่อยๆให้เราเองนะคะแต่ในความเป็นจริงถ้าลองไปดูรายได้ที่เขาสรุปให้ประจำปีสมมติเรามีรายได้ 500,000 บาทสมมติเนาะมันก็จะมีช่องหนึ่งว่าภาษีที่หักและนำส่งไว้ตรงนั้นแหละจริงๆมันควรเป็นเงินของเราแต่มันถูกหักแล้วก็นำส่งไปแล้วดังนั้นวิธีการคือเราขอคืนได้ค่ะด้วยการใช้สิทธิ์ที่เรามีแบบถูกกฎหมายนะคะเช่นเรื่องค่าลดหย่อนนะคะจะซื้อ SSF RMF ก็ได้จะซื้อประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันบำนาญก็ได้นะคะหรือว่าบริจาคก็ได้ใช้คุณพ่อคุณแม่นะคะหมายถึงถ้าท่านไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่มีรายได้เกิน 30,000 ต่อปีเนี่ยก็เอาท่านเนี่ยมาเป็นสิทธิ์ในการลดหย่อนให้กับเราได้มันมีหลายช่องทางทีเดียวที่ช่วยให้เราดึงเงินของเราที่เสียภาษีไปแล้วกลับคืนมาเข้ากระเป๋าเราได้อยู่ที่ว่าเราทำแล้วหรือเปล่านะคะอย่าละเลยเรื่องนี้ลองไปศึกษากันดูนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปถ้าใครอยากจะลงทุนแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มเสียภาษีเนี่ยถ้าเป็นคำแนะนำของเฟิร์นนะในเมื่อเราตั้งใจจะลงทุนเพื่อวางแผนเกษียณระยะยาวอยู่แล้วถ้ายาวได้จริงนะเช่น10 ปีสำหรับ S&F อายุ55 ปีถอนได้สำหรับ RMF เนี่ยก็ให้เอาเงินก้อนที่เราจะลงทุนเนี่ยไปใช้สิทธิ์ภาษีก่อนค่ะเพราะว่ามันจะได้3ต่อ1ก็คือได้ลงทุนแน่ๆถูกไหมเพราะว่าเราเอาเงินไปต่อเงินนะให้เงินไปทำงาน2คือเราได้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีก็คือได้นำเงินก้อนนี้ไปเป็นค่าลดหย่อนแล้วก็ได้เงินกลับคืนมาถ้าเราได้เงินคืนภาษีหรือไม่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เราเสียภาษีเพิ่มขึ้นในจำนวนที่น้อยลงถ้าเราต้องจ่ายเพิ่มเพราะมันมีค่าลดหย่อนเหล่านี้ทำให้ตัวเงินได้สุทธิมันต่ำลง3ก็คือมันเป็นการวางแผนเกษียณไปในตัวด้วยเพราะว่ามันยาวไงกว่าเราจะถอนได้ล็อกเงินเอาไว้เลยแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นศึกษาเรื่องภาษีไว้ด้วยนะคะอย่าละเลยแล้วก็อย่ามองข้ามคิดว่ามันไม่สำคัญมันยากมันไม่เกี่ยวกับเราถ้าคิดแบบนี้เราก็จะเสียผลประโยชน์ไปทุกปีนะคะยิ่งรายได้เพิ่มขึ้นทุกปีประโยชน์ที่เราควรจะได้จากการขอคืนภาษีมันลดลงเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ท้ายที่สุดเราก็เสียประโยชน์ที่เราควรจะได้ไปนะคะอันนี้คือเรื่องภาษีเนาะอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือสวัสดิการนะคะเช็คแล้วก็ใช้คลุมอันนี้ส่วนตัวเฟิร์นเองเนี่ยนะคะก็เป็นคนแบบชอบเช็คอยู่แล้วคือเราก็สายการเงินอยู่แล้วเนาะวิธีการของเฟิร์นเวลาเช็คเนี่ยเฟิร์นก็จะไปถาม HR ถ้าบริษัทมีถ้าไม่มีก็ถามพี่ๆเนี่ยแหละหรือไม่ก็ถามคนที่รับเราเข้ามาเนี่ยแหละเขารู้อยู่แล้วแหละมีสวัสดิการอะไรบ้างเช่นมีประกันสังคมไหมประกันสังคมเนี่ยดียังไงเราไปทำฟันได้นะคะ900 บาทต่อปีไปหาหมอได้นะคะตามโรงพยาบาลที่เราเลือกเอาไว้นะคะแล้วก็ใช้สิทธิประกันสังคมก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเสียเงินน้อยหน่อยหรือว่าแทบจะไม่เสียเงินเลยถ้าเราเจ็บป่วยนะคะแล้วก็มีถ้าใครวางแผนจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีค่าทำคลอดบุตรมีเงินเลี้ยงดูบุตรรายปีรายเดือนอะไรอย่างนี้ด้วยนะถ้าเราเปลี่ยนงานแล้วระหว่างนั้นมันยังไม่ได้งานทำอย่างเงี้ยก็มีเงินที่เราจะได้จากการว่างงานด้วยนะคะหรือถ้าใครถูกให้ออกจากงานก็จะได้เงินจากการให้ออกจากงานอีกต่างหากเห็นไหมประกันสังคมเนี่ยมัน cover เยอะมากนะจากเดือนละ750 บาทที่เสียไปเนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างทีเดียวและที่สำคัญในอนาคตอันไกลถ้าเราทำงานต่อเนื่องไปเนี่ยนะคะเราจะได้เงินบำนาญจากประกันสังคมหรือบำเหน็จด้วยถ้าทำไม่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดคือ180 เดือนหรือว่า15 ปีสิ่งที่สำคัญคือเรารู้หรือเปล่าว่าสิทธิ์เหล่านี้มันมีบำนาญจากประกันสังคมเนี่ยมันดีมากนะคะทราบหรือเปล่าว่าถ้าเราทำงานครบ15 ปีอยู่ในประกันสังคมครบ15 ปีหรือว่า180 เดือนเนี่ยเราจะได้เงินบำนาญเดือนละประมาณ 3,000 บาทไปจนสิ้นอายุขัยเฮ้ยมีเงินก้อนนี้มาด้วยนะอย่าตกใจแต่อย่าลืมไปเช็คสิทธิ์ใช้สิทธิ์ด้วยนะดังนั้นถ้าใครทำงานประจำแล้วก็บังเอิญว่าลาออกหรือบังเอิญเขาให้เราออกเนี่ยนะคะไม่ได้อยู่ในประกันสังคมแล้วจงไปต่อจากมาตรา33ไปเป็นมาตรา39ซะเพื่อรักษาสิทธิ์ตรงนี้เอาไว้เพราะว่ามาตราอื่นไม่ได้บำเหน็จบำนาญนะคะมีแต่3339เท่านั้นที่ได้นะคะอย่าลืมว่าเฮ้ยมันสำคัญมากจริงอันนี้คือส่วนแรกแต่ว่าถ้าใครทำงานได้นานกว่านั้นเฟิร์นจำปีไม่ได้นะคะแต่ว่าเฟิร์นเคยคำนวณมีสูตรคำนวณของประกันสังคมเนี่ยนะคะเคยไปศึกษาเนี่ย
ถ้าทำนานที่สุดเลยคือเอาง่ายๆตั้งแต่จบใหม่ทำงานแล้วอยู่ในระบบประกันสังคมยาวไปจนถึงเกษียณ60 ปีเลยคุณมีโอกาสได้เงินบำนาญเดือนละกว่า 7,000 บาทนะคะถ้าเกณฑ์ยังไม่เปลี่ยนโน้ตก่อนเพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเดือนละ 7,000 บาทนี่เฮ้ยไม่น้อยนะเราใช้ชีวิตได้แบบโอเคเลยยิ่งถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะเงินก้อนนี้ถือว่ามีความหมายมากๆเห็นไหมประกันสังคมมันมีค่ากับเราจริงๆแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เช็คแล้วก็อาจจะลืมใช้สิทธิ์ไปนะคะดังนั้นสำคัญที่สุดคือไปเช็คแล้วก็ใช้สิทธิ์ซะอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจริงๆหลายคนมีหลายคนกว่าไม่มีนะคะเพราะว่าบริษัทในประเทศไทยมีแค่ 2% เท่านั้นเองที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถ้าใครมีไปเลือกนโยบายให้ถูกหน่อยนะคะเพราะว่าเราลงทุนยาวๆเนาะเราก็เลือกนโยบายที่ลงทุนยาวแล้วได้โอกาสได้ผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงที่เรารับได้ด้วยและถ้าไหวก็ลงทุนได้เต็มสิทธิ์ไปเลย 15% ในสิทธิ์ของฝั่งคนที่ใส่เงินสะสมเข้าไปอย่างลูกจ้างเนี่ยใส่ได้เต็ม 15% แล้วแต่นโยบายของบริษัทนะคะมันก็จะช่วยให้เราเก็บเงินตรงนี้ไปได้นะคะกับอีกส่วนหนึ่งพวกประกันกลุ่มนะคะหลายบริษัทมีให้พนักงานอยู่แล้วไปเช็คนะว่าเรามีสิทธิ์อะไรบ้างเช่น OPD ก็คือคนไข้นอกเนอะสมมติเกิดอุบัติเหตุไปหาหมอแค่แบบเช้าไปเย็นกลับอย่างเงี้ยเบิกได้หรือเปล่านะคะหรือถ้านอนโรงพยาบาลเบิกได้เท่าไหร่และถ้ามีเหตุสุดวิสัยจริงนะคะเช่นเจ็บป่วยต้องรักษาใหญ่เนี่ยนะคะมันมีค่าใช้จ่าย cover แบบไหนแล้วก็คุ้มครองความเสี่ยงพวกโรคร้ายหรือเปล่าหรือถ้าเสียชีวิตเนี่ยได้อะไรอะไรเงี้ยซึ่งไอ้พวกนี้นะคะข้อดีของมันก็คือมันทำให้เรารู้ว่าสิทธิ์ที่มีพอแล้วหรือไม่ถ้าไม่พอเราจะได้ซื้อประกันอื่นๆเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตให้กับคนข้างหลังประกันสุขภาพเพื่อ cover ค่าใช้จ่ายที่มากกว่าที่เราได้จากประกันกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะยิ่งอายุน้อยๆเนี่ยเบี้ยจะถูกดังนั้นเนี่ยลองศึกษาสิทธิให้คุ้มๆหรือบางคนมีสหกรณ์ก็น่าสนใจคือสหกรณ์เนี่ยหลายคนเนี่ยจะคิดถึงการกู้เงินนะคะแต่เฟิร์นชอบมิติของการออมเงินคือการซื้อหุ้นสหกรณ์มากเลยเฟิร์นเคยอยู่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยสหกรณ์ให้ผลตอบแทน 4-5% ต่อปีซึ่งมันไม่ได้น้อยเลยนะบางที่เนี่ยเฟิร์นไปบรรยายเรื่องการเงินนะคะบางสหกรณ์ให้ 6% 7% ก็มีอ่ะเฟิร์นเลยบอกว่าเฮ้ยอยู่ได้สิทธิ์แบบเนี้ยแล้วภาษีมันก็แบบไม่ได้เสียด้วยใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่ดีมากสำหรับองค์กรที่เขาให้กับคุณดังนั้นคุณก็จงซื้อหุ้นสหกรณ์ไปซะได้ return 6-7% สบายๆทำไมจะไม่เอาแต่ก็ไปเช็คหน่อยนะว่ามีความมั่นคงหรือเปล่านะคะแล้วก็สภาพคล่องเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งสวัสดิการเนี่ยเช็คแล้วก็ใช้คุ้มซะเพราะว่ามันไม่ใช่ใครก็จะมีนะคะการเป็นมนุษย์เงินเดือนมันก็มีข้อดีเยอะมากที่จริงๆแล้วมันน่าฉานะแต่ว่าเราอาจจะมองข้ามไปแล้วก็ใช้สิทธิ์ไม่คุ้มนะคะอ่ะมาดูอีก2ข้อนะคะข้อที่9ก็จะเป็นเรื่องทำตารางรวยอันนี้คล้ายกับที่เราคุยกันไปครั้งก่อนเลยนะคะคือ2ตารางการเงินที่มีผลกับการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะเฟิร์นยกตัวอย่างเลยละกันทำไมต้องทำด้วยนะคะเพราะว่าตารางรวยนี้นะคะฝั่งขวามือก็จะเป็นฝั่งสินทรัพย์นะคะให้เราเห็นเลยว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างประเภทไหนมูลค่าเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะรวมถึงต้นทุนของเรากำไรของเรามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็นฝั่งหนี้สินตารางสินทรัพย์เนี่ยมันช่วยอะไรช่วยเรารู้ว่าแต่ละปีที่เราทำงานไปเนี่ยลองถามตัวเองก็ได้นะใครทำงานมา2 3 4 5 6หรือ10ปีแล้วเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าแต่ละปีเรารวยขึ้นหรือว่าเราจนลงเชื่อไหมว่าก่อนทำตารางเนี้ยเฟิร์นเชื่อว่าไม่มีคนรู้เราจะกะเอาคร่าวๆนะเราทุกคนก็จะพูดแบบนี้ว่าพอรู้คร่าวๆก็มีบ้านหลังหนึ่งมีรถคันหนึ่งมีกองทุนอยู่ที่หนึ่งมีหุ้นอีกหน่อยหนึ่งมี ETF อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีเงินสดมีทองคำแต่เชื่อหรือเปล่ามันบอกเป็นตัวเลขเป็นamountไม่ได้แล้วสุดท้ายเราไม่รู้ว่าตกลงฉันมีเท่าไหร่นะซึ่งปัญหามันจะเกิดค่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันพอหรือยังหรือมันยังห่างกับเป้าหมายอีกมากแค่ไหนสมมติเราตีเป้าหมาย5 ล้านบาทแบบที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยจะได้รู้ว่าเฮ้ยแล้วพอเวลามันผ่านไปอะค่ะเราก็เช็คตัวไทม์ไลน์นะว่า1 ปีแล้วได้ 10,000 บาท2 ปีได้ 30,000 บาท
เฮ้ยมันสปีดมันช้าไปแล้วเราต้องเร่งหน่อยออมเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้รู้แล้วก็จะได้เห็นสุขภาพการเงินของตัวเองให้ชัดๆนะคะเพราะว่าถ้าเราทุกอย่างมันอยู่ในหัวมันจะไม่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ clarify คือมันไม่ชัดเจนจนทำให้เราเนี่ยบางทีก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตอนนี้สถานะเราเป็นยังไงนะจะใช้จ่ายก็ไม่มั่นใจหรือบางทีก็ใช้จ่ายเกินกว่าสถานะเป็นจริงของเราเพราะว่าเราไม่รู้ตัวเลขจริงๆแค่กะเอาคร่าวๆนะคะตารางนี้แคปเจอร์ไว้นะคะแล้วก็ไปทำเองที่บ้านได้เลยเสาร์อาทิตย์นี้ก็ได้วันหยุดที่หยุดยาวอาทิตย์หน้าก็ดีนะคะใช้วันหยุดเพราะว่ามันจะค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรทำไปแล้วนิดมันจะท้อนิดนึงมันจะรู้สึกแบบโอ๊ยไม่เสร็จสักทีแต่ว่าอยากให้เริ่มตั้งแต่ต้นเนื่องจากว่าน้องๆที่เพิ่งจบใหม่ข้อดีคือตารางมันจะไม่ยาวมากนะคะตอนนี้ตารางเป็นยาวมากเพราะว่าแอสเซทเรามีหลายประเภทเนาะพอมันไม่ยาวมันก็จะมีกำลังใจเวลามันมีอะไรใหม่มันเติมเข้ามามันจะได้เห็นแล้วก็ทำเป็น Excel นะคะแล้วเราก็อัปเดตเป็นชีตไปชีต1ก็เดือนเมษายนปี2023ชีต2สมมุติเราขยันหน่อยนะคะสัก3เดือนมาทำทีอย่างเงี้ยก็มาอัปเดตหรือถ้าใครไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยขนาดนั้นปีนึงมาทำสักทีก็ได้นะคะมันก็จะเห็นเยอะเลยมันรวบรวมสินทรัพย์หนี้สินทั้งหมดเอาสินทรัพย์ลบหนี้สินเห็น net wealth เลยว่าเราตกลงมั่งคั่งสุทธิเท่าไหร่ถ้าฉันจำเป็นต้องใช้เนี่ยฉันมีเท่าไหร่ให้ใช้กันแน่นะคะรู้ว่าแต่ละปีเรารวยขึ้นหรือว่าจนลงรู้ว่าเราใกล้ถึงเป้าหมายหรือยังรู้ว่าเราต้องปรับพอร์ตไหมแล้วก็ที่สำคัญรู้ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่านะคะตารางนี้สำคัญมากๆไม่ว่าคุณจะเพิ่งจบมานานแล้วหรือว่าวางแผนเกษียณเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นว่าเกษียณได้จริงหรือเปล่าด้วยนะคะอันนี้คือส่วนของตารางสินทรัพย์นะคะแล้วก็สุดท้ายไม่ใช่เรื่องลงทุนแต่ว่าเป็นเรื่องการทำงานอันนี้สำคัญมากนะคะคือเฟิร์นส่วนตัวนะประสบการณ์ของเฟิร์นนะคะเฟิร์นจะบอกว่าใครอายุ 20-30 ปีอาจจะเลขเซ25เนาะแต่ว่าบางคนเขาทำงานตั้งแต่ยังเรียนอยู่เนาะจะบอกว่าคุณทำงานให้เต็มที่ไปเลยนะเต็มแบบเต็มแม็กไปเลยไม่ต้องกลัวใครเอาเปรียบค่ะเพราะว่าประสบการณ์ทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวคุณยิ่งคุณทำงานหนักยิ่งคุณทำงานที่มีความท้าทายแล้วก็ยิ่งคุณทำงานที่มันยากเท่าไหร่เนี่ยจำไว้เถอะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการเก็บเกี่ยวเพราะอะไรรู้ไหมคะ1คือเรามีแรงเยอะมากนะคะในการทำแบบนั้นได้เฟิร์นเคยทำงานตอนนั้นเนี่ยโอ้รายการแรกของเฟิร์นคล้ายๆตอนนี้เลยคือรายการแรกตอนเฟิร์นอยู่ Money Channel ก็คือ7 โมงเช้าคือแน่นอนมันตื่นตี 5นะคะแล้วก็ออกจากบ้านไปหรืออาจจะตี 4กว่าจำได้ครั้งแรกเฟิร์นตื่นตี 3เลยตอนแรกที่เฟิร์นได้จัดรายการ7 โมงเช้าที่ Money Channel นะคะเพราะว่าเราก็ตื่นเต้นเนาะเราก็เป็นน้องใหม่เราก็แบบประสบการณ์ของการอ่านข่าวเร็วๆไม่มีอ่ะก็เลยต้องตื่นเร็วรีบไปแต่เช้าไปถึงตี 4ไปเปิดออฟฟิศนะคะเปิดไฟอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งอ่านแบบบ้าคลั่งนะคะเพราะว่ามันมีข่าวทั้งในประเทศต่างประเทศเนาะแล้วก็บางทีมันมีข่าวแบบด่วนที่เราแบบตอนนั้นจำได้เป็นช่วงซับไพรม์2008ด้วยมันก็จะมีเรื่องอเมริกาเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยนะคะโอ้โหก็ถือว่าทำงานตั้งแต่ยังไม่ฟ้าสางเลยมันยังไม่สว่างเลยนะคะจนไปเรียนโทตอนเย็นมันมีบางวันเนี่ยเฟิร์นไปเรียนโทแบบในระหว่างวันทำงานด้วยนะคะก็แบบบางวันก็น็อกๆเหมือนกันแต่เราไหวเพราะเรายังอายุน้อยไงเรายังไม่30ซึ่งเฟิร์นถามว่ากลับไปจะทำแบบนั้นจะทำแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะพอมันเลย30มาเลย35มามันไม่ไหวแล้วแรงมันน้อยลงแม้ว่าเราอยากทำนะแต่ร่างกายเรามันไม่สู้แล้วอะอย่างวันเนี้ยทุกวันเนี้ยนะคะจันทร์ถึงศุกร์เฟิร์นก็ตื่นตี 4ใช่ไหมอย่างไลฟ์เนี่ยจันทร์พุธศุกร์เนี่ยไลฟ์ทุ่มหนึ่งเนี่ยก็เบลอบางวันก็จะเบลอหน่อยเพราะคือมันไม่ค่อยไหวแล้วแม้ว่าระหว่างทางเฟิร์นนอนนะคะต้องนอนเพราะไม่งั้นเฟิร์นไม่ไหวมันน็อกแน่นอนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็แบบพักผ่อนเต็มที่นะคะแต่ว่าต้องยอมรับว่าแรงเรามันไม่เหมือนเดิมแม้ว่าเราอยากทำมากเลยมีเรื่องในสมองเยอะเลยมีลิสต์จดไว้เนี่ยโอ้โหเป็น10อย่างเลยแต่ละวันแต่ว่ามันไม่ไหวนะคะดังนั้นใครอายุน้อยๆทำให้เยอะทำให้เต็มที่ไม่ต้องหวงแรงไม่ต้องหวงความท้าทายไม่ต้องห่วงเวลาเลยใส่กับงานไปเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วก็มันจะสะสมเป็น value ในตัวเราในอนาคตข้อดีที่2นะคะคือมันมีคนพร้อมให้อภัยอะค่ะเพราะว่าอายุยังน้อยไงเพิ่งเริ่มทำงานเองยังได้อยู่ไม่เป็นไรผิดพลาดมีคนคอยไกด์ให้เป็นโค้ชให้เป็นเมนทอร์ให้แนะนำให้ผิดพลาดให้อภัยแต่ยู30แล้วเขาไม่ให้อภัยคุณแล้วนะยูมีประสบการณ์ทำงานมา5 6 7 8 ปีแล้วยูจะผิดอีกเรื่องเดิมๆหรือ
ไม่ได้มี lesson learn เลยอย่างเงี้ยคนเขาจะหนึ่งก็คือเขาไม่ trust แน่นอนคือคุณจะโตไปต่อยากแหละสองก็คือเขาไม่น่าให้อภัยได้ง่ายนักนะคะเพราะว่าถ้าทำงานสกิลเดิมๆถูกไหมเพราะว่าคุณสะสมประสบการณ์มาขนาดนั้นแล้วอ่ะคือความผิดพลาดมันก็จะกลายเป็นแผลและมันจะไม่ได้กลายเป็นประสบการณ์แหละนะคะสำหรับคนที่อายุเยอะดังนั้นอายุน้อยๆทำไปเถอะลองไปให้เยอะเลยนะคะพอพลาดแล้วยังมีคนพร้อมโอบรับคุณอยู่นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะมันยังทำให้สร้างประสบการณ์แล้วก็เป็น value ที่อยู่ในตัวเราและสุดท้ายเนี่ยพยายามเลือกงานที่ยากนะอย่าไปเลือกงานง่ายๆอะไรที่มันง่ายๆใครก็ทำได้รับรองว่าคุณก็จะได้เงินแบบน้อยๆอ่ะอันนี้พูดแบบตามตรงนะคะคือยิ่งงานง่ายคนทำได้เยอะรายได้ก็จะน้อยยิ่งงานยากแต่คนทำได้เยอะอ่ะรายได้ก็จะอยู่ปานกลางถูกไหมกลางๆแต่ถ้างานมันยากด้วยคนทำได้น้อยๆและถ้าเป็นงานไหนที่ต้องเป็นคุณเท่านั้น only you จริงๆอ่ะยากบวกไม่มีคนทำได้ยกเว้นคุณรายได้มันจะสูงขึ้นทันทีกลับมาดูตัวเองเรากำลังสั่งสมประสบการณ์ที่ทำให้ตัวเองทำงานยากและคนทำได้ไม่เยอะหรือเปล่าถ้าคุณอยากได้รายได้ให้สูงต้องทำแบบนั้นให้ได้ซึ่งมันไม่ได้เลยมันต้องใช้ประสบการณ์ต้องใช้เวลาต้องใช้การสังสมต้องใช้การลงมือทำต้องใช้การพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดนิ่งนะคะ10 ปีนี่แหละเป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยเต็มที่กับมันนะคะแล้วรับรองว่ายังไงเนี่ยนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะก็เป็น10เรื่องเงินนะคะของคนทำงานนะคะทวนอีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่เดี๋ยวเฟิร์นจะไปแบบเร็วๆนะคะกับสไลด์ที่ค่อยๆไล่ไปทีละข้อนะคะอย่างแรกก็คือรับจ่ายเท่าไหร่นะคะเราต้องรู้อย่าลืมทำตารางรายรับรายจ่ายแบบนี้ inflow outflow แบบนี้นะคะ2ก็คือคิดให้ดีก่อนเป็นหนี้นะคะหนี้ดีหรือหนี้ไม่ดีหนี้ดีคือมันสร้างรายได้ให้เรามันมีมูลค่าเพิ่มในตัวมันเองเช่นหนี้บ้านชัดเจนที่สุดนะคะ3คือออมก่อนใช้นะคะอย่างน้อย 10% 20% 30% ได้ยิ่งดีหรือใช้กฎ80-20ก็ได้นะคะรายได้ปกติใช้80เก็บ20รายได้พิเศษเช่นโบนัสใช้20เก็บ80อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จะทำให้เก็บเงินได้เร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเวลาเราเก็บเงินอย่าลืมไป e-saving นะคะแล้วก็เริ่มเก็บจากเงินฉุกเฉินนี่คือข้อที่4เงินฉุกเฉิน 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายเก็บไว้ใน e-saving เลยนะคะเริ่มลงทุนให้เร็วเพราะว่าเวลาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของการลงทุนเป็นสิ่งที่น่าอิจฉาที่สุดของคนอายุน้อยๆแล้วก็อย่าประมาทเรื่องเกษียณค่ะข้อที่6กำลังบอกเราว่าเกษียณไม่ได้ไกลอย่างที่คิดแล้วมันไม่ได้ใช้เงินน้อยอย่างที่คิดเริ่มให้เร็วจะดีกว่าอยากจะเริ่มด้วยเดือนละ 3,000 หรืออยากจะรอเพื่อไปเริ่มเดือนละ 72,000 คุณเป็นคนเลือกได้นะคะข้อที่7ศึกษาเรื่องภาษีไว้ด้วยนะคะเพราะว่าภาษีเองก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราจัดการเงินได้ดีขึ้นนะคะสวัสดิการนะคะเช็คกับใช้ให้คุ้มแล้วก็ลงมือทำตารางรวยแบบนี้ด้วยสุดท้ายก็คือทำงานให้เต็มที่ในช่วงวัย 20-30 ปีนั่นเองนะคะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันศุกร์นะคะแล้วก็เฟิร์นเองอาจจะใช้พลังมาเยอะวันนี้ขออนุญาตไม่ได้ตอบคำถามเห็นทุกคำถามเห็นทุกประเด็นนะคะแต่ว่าอาจจะเดี๋ยวขอเก็บเอาไว้ก่อนเนื่องจากว่าต้องเก็บแรงเอาไว้เซฟแรงเอาไว้นะคะไม่ได้เฟรชเหมือนคนวัย30นะคะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์หน้านะคะแต่ว่าวันจันทร์เราหยุดเนาะเดี๋ยวเฟิร์นอาจจะมาไลฟ์ทีวันพุธละกันนะคะแล้วก็ขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีความสุขสำหรับทุกคนนะคะถ้าใครพอมีเวลาอย่าลืม2ตารางที่ทำแล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวคนเองแล้วก็อย่าลืมแชร์สิ่งที่เราเห็นเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยนะคะกด subscribe แล้วมีอัพไว้ด้วยจะได้เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะวันนี้เฟิร์นลาไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่พักผ่อนกันด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ลงทุนนิยมไลฟ์นะคะวันนี้อยู่กับเฟิร์นค่ะศิรัทยาอิสระภักดีนะคะวันนี้วันจันทร์หลังจากเปิดปีใหม่ไทยมานะคะ17เมษายน2566ค่ะวันนี้อยากชวนมารวยกันเลยนะคะตั้งแต่ต้นปีใหม่นี้นะคะเพราะว่าเราเองส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีอาชีพการงานที่แตกต่างกันไปแต่ว่าที่เฟิร์นรู้จักเนี่ยจำนวนมากเลยก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะวันนี้ก็เลยเอาใจคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนกันสักหน่อยนะคะว่าเขาจะใช้ข้อดีของความเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมา
ต่อยอดความมั่งคั่งได้อย่างไรนะคะแต่ก่อนอื่นถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลที่น่าสนใจก็อย่าลืมกด subscribe แล้วมีอัพรอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานมาฝากกันเสมอค่ะวันนี้เอาใจคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างที่บอกไปนะคะฟันมี3วิธีที่ทำให้เราสามารถรวยได้จากการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะฟันเองเนี่ยจริงๆทำมาทุกรูปแบบแล้วค่ะเริ่มต้นจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์แล้วก็มาเป็นเจ้าของกิจการพร้อมๆไปกับการเป็นฟรีแลนซ์ไปด้วยแต่จริงๆขาหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันเพราะว่าการที่เฟิร์นเนี่ยนั่งผู้บริหารของบริษัทเนี่ยนะคะก็ถือว่ารับเป็นเงินเดือนด้วยนะคะดังนั้นก็ถือว่ามีหลายขาพอสมควรเลยอยากจะแบ่งปันให้ฟังแล้วกันว่าวิธีที่เราจะรวยได้จากการเป็นมนุษย์เงินเดือนมีอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วมนุษย์เงินเดือนมีข้อดีหลายอย่างทีเดียวค่ะซึ่งข้อดีในแต่ละข้อก็เอามาต่อยอดความมั่งคั่งได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครเป็นมนุษย์เงินเดือนส่งเสียงกันมาหน่อยละกันนะคะไปดูข้อแรกกันก่อนเลยนะคะวิธีรวยในแบบของมนุษย์เงินเดือนควรทำอย่างไรอย่างแรกเลยนะคะก็คือรวยจากรายได้ที่แน่นอนค่ะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งที่เฟิร์นรู้สึกว่าน่าอิจฉาที่สุดนะคะเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นก็คือรายได้แน่นอนคือรู้เลยนะคะว่าเงินจะเข้าบัญชีกี่บาทกี่สตางค์นะคะยิ่งใครเนี่ยมีรายได้ที่แน่นอนไม่ได้มีค่าใช้จ่ายหรือว่าส่วนของค่าคอมมิชชั่นอะไรที่ต่างไปในแต่ละเดือนเนี่ยนะคะเขาก็จะได้เงินเดือนเท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะทีนี้เวลาได้รายได้ที่เป็นตัวเลขแน่นอนเนี่ยนะคะมันไม่ได้แค่นั้นเพราะว่าเรารู้วันที่เราเนี่ยเงินจะเข้าแล้วก็รู้กระทั่งเวลาที่เงินจะเข้าด้วยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตั้งเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วก็จะเข้าวันแล้วก็เวลาเนี่ยนะคะที่เราสามารถกำหนดได้อยู่แล้วด้วยเช่นเดียวกันซึ่งข้อดีเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะเราควรนำมาเป็นประโยชน์แต่การที่เรารู้ว่าเรามีเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่รู้วันที่เงินจะเข้ามากเท่าไหร่เนี่ยนะคะบางทีมันก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะเฟิร์นก็ลองคิดดูว่าจริงๆมันมีหลายคนทีเดียวคุณผู้ชมลองดูว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็คือเงินเข้าปุ๊บออกปั๊บนะคะหรือบางคนเนี่ยเงินเตรียมจะออกตั้งแต่ยังไม่เข้ามาในบัญชีด้วยซ้ำคือรู้แล้วว่ารายได้เดี๋ยวจะเข้ามาวันพรุ่งนี้เราก็เตรียมเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าบัตรเครดิตเท่านู้นค่าบ้านเท่านั้นค่าน้ำเท่านี้ค่ารถเท่านู้นให้พ่อให้แม่เท่าไหนเก็บออมเท่าไหร่คือรู้หมดเลยว่าเราจะจ่ายอะไรทั้งที่เงินยังไม่ได้เข้าบัญชีด้วยซ้ำนะคะแต่มันก็เป็นข้อดีไงว่ายังไงถ้าคุณทำงานครบเดือนเนี่ยเงินก็จะเข้าบัญชีแน่ๆถ้าบริษัทไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะซึ่งอาจจะต่างจากอาชีพอื่นเช่นการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับตัวเองเลยก็คือใช้แรงทำเงินล้วนๆเลยยิ่งทำเยอะได้เยอะป่วยก็ไม่ได้เพราะว่าทำงานไม่ได้ถูกไหมคะแล้วก็ถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเจ้าของกิจการเขาก็จะมีเครดิตเทอมด้วยซึ่งแล้วแต่นะคะบางที่ก็30วัน60วันเวลาไปขายงานลูกค้างานเสร็จแล้วใช่ว่าจะได้ตังค์เลยก็ต้องรอแล้วรออีกเฟิร์นเคยดีลกับองค์กรใหญ่บางเจ้าเนี่ยนะคะเครดิตเทอมนานมากนานจนตกใจเหมือนกันนะคะ6เดือนก็เคย9เดือนก็เคย1ปียังเคยเลยนะคะต้องบอกว่าการเป็นเจ้าของกิจการไม่ง่ายเลยดังนั้นมนุษย์เงินเดือนน่าอิจฉาตรงนี้แหละค่ะคือเรารู้แน่นอนนะคะว่ารายได้จะเข้ามาเท่าไหร่และวันที่เท่าไหร่ทีนี้ฝั่งขวานะคะก็เลยอยากชวนคิดค่ะว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะนำข้อดีตรงนี้มาปรับใช้ในแง่ของการเงินได้ด้วยเหมือนกันอย่างแรกเลยนะคะในเมื่อเรารู้แล้วว่ารายรับเท่าไหร่เราก็ควรจะนำมาจัดสรรการเงินให้แน่นอนค่ะเช่นเราสามารถกำหนดได้ไหมว่าเราจะใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณกี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้นะคะบ้านก็ใช้กฎ80-20นะคะใช้จ่าย80เก็บออม20ถ้าทำได้ยิ่งถ้าทำได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นนะคะหรือถ้าเป็นไปได้ออมก่อนใช้อันนี้จะดีที่สุดเลยนะคะเฟิร์นถึงเรียงตั้งแต่รายรับพอเงินเข้าบัญชีมาปุ๊บให้หักเงินออมก่อนนะคะอย่างน้อยเนี่ยขอละกัน 10% ของรายได้ทำได้ไหมเช่นรายได้ 30,000 นะคะเข้าบัญชีมาอาจจะเป็น 28,000 นิดๆแล้วแต่หักประกันสังคมหักภาษีนู่นนั่นนี่นะคะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงแล้วก็เก็บจากยอด 30,000 ก็ดีนะคะหรือว่ายอดจาก 28,000 ที่เข้าบัญชีก็ได้ 10% ก็เช่น 3,000 บาทหรือว่า 2,800 บาทต่อเดือนเก็บไปก่อนเลยหักไปลงทุนแบบ DCA เลยได้ยิ่งดีนะคะหลังจากนั้นเหลือเท่าไหร่เอาเงินก้อนนั้นมาจัดสรรซึ่งข้อดี
ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยเหลือจากรายรับแล้วก็หักจากส่วนของเงินออมเท่าไหร่ในแต่ละเดือนทีเนี้ยวิธีการของเราก็คือเราต้องมาจัดการให้ได้นะคะว่าเราควรจะใช้จ่ายมากน้อยแค่ไหนในแต่ละเดือนถ้าใครเคี่ยวๆหน่อยแต่ก่อนเนี่ยเฟิร์นใช้วิธีนี้เลยนะถ้าอยากจะเก็บเงินให้ได้แบบอยู่หมัดนะคะวิธีการเฟิร์นคือเอามาหารเลยค่ะมีกี่วันเอามาหารจำนวนวันเลยง่ายๆคือหาร30แล้วก็จำไว้เลยว่าวันหนึ่งเราใช้ได้กี่บาทหรือถ้ามันรู้สึกแบบทรมานเกินไปคิดเป็นรายอาทิตย์ก็ได้นะคะสมมติตีกลมๆแล้วกันนะคะสมมติเรามีเงินเข้าบัญชีมา 30,000 บาทเป๊ะ 30,000 บาทเป๊ะหาร30ก็เท่ากับวันละ 1,000 บาทหรือคิดเป็นสัปดาห์คือสัปดาห์ละ7,000 บาท 7,000 บาทเนี่ยนะคะในแต่ก่อนเนาะที่มันไม่สามารถทำธุรกรรมออนไลน์ได้วิธีการเฟิร์นคือเฟิร์นจะถอนเงินทุกวันจันทร์ 7,000 บาทออกมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์สัปดาห์นั้นเฟิร์นจะใช้ตังค์จากกระเป๋าสตางค์ใบนั้นให้หมดเลยนะคะหมายความว่าหลังจากเราออมไปแล้วด้วยนะคะคือหลังจากเราได้เงินมาและหักออมและเรารู้แล้วว่าใช้ได้ 30,000 บาทนะคะออมให้พอแล้วใช้ให้เกลี้ยงคนหนึ่งชอบใช้คำนี้นะคะคือออมก่อนที่เหลือใช้เลยเพราะความสุขของคนเราอยู่ที่การใช้เงินทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะดูเลยวันจันทร์เราเหลือ 7,000 ใช่ไหมเราจะใช้500ก็ได้ใช้200ก็ได้ใช้ 1,200 ก็ได้ไม่ว่ากันนะแต่เราต้องรู้ว่าวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ยเราจะใช้ได้ไม่ถึงวันละ 1,000 บาทแล้วเพราะมันถูกทอนไปในวันจันทร์แล้วแต่ข้อดีคือถ้าเราประหยัดในช่วงต้นวันศุกร์เราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเหลือตั้ง 3,000 บาทแน่แปลว่าเราไปปาร์ตี้ได้เราไปสังสรรค์ได้เราซื้อของที่เราอยากซื้อได้เราให้รางวัลกับตัวเองไปดูหนังไปนวดหน้าไปสปาก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันจะทำให้เราจัดการเงินได้ค่อนข้างดีวิธีการนี้เฟิร์นใช้มาก่อนที่จะเป็นการทำธุรกรรมการเงินแบบออนไลน์ 100% แบบนี้นะคะแต่ถ้าใครอยากจะอัดแอปมาใช้ก็เอาเงินก้อนนี้ใส่ในบัญชีหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เดินก็ได้แล้วก็ทำ transaction จากบัญชีนั้นเป็นหลักให้ครบทั้งอาทิตย์นะคะทีนี้เราก็จะรู้เลยว่าโอเคอาทิตย์นี้ผ่านไปแล้วอาทิตย์ที่2ก็มาดูว่าใช้ 7,000 บาทได้ไหมอาทิตย์ที่3เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้น้อยกว่านั้นได้นี่เพราะว่า2อาทิตย์แรกเราใช้แค่ 5,000 บาทเองเราก็เอาอีกสักสัปดาห์ละ 1,000-2,000 เนี่ยไปเก็บออมเพิ่มได้หรือเปล่าเห็นไหมคะถ้าเราจัดสรรเงินได้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเราสามารถเก็บได้แค่ไหนแล้วก็เราสามารถมีภาระอะไรได้เพิ่มเติมบ้างเช่นบางคนบอกว่าอยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนพอเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราใช้แค่สัปดาห์ละ 5,000 บาทเหลือสัปดาห์ละ 2,000 บาทแปลว่าในแต่ละเดือนเราน่าจะเหลือประมาณสัก 8,000 บาทแปลว่าเราอาจจะกู้บ้านในราคาล้านต้นๆได้หรือเปล่าเพราะเรามีกำลังผ่อนไหวอย่างเงี้ยนะคะการกู้บ้านแล้วก็เราผ่อนบ้านเนี่ยเผลอๆนะคะถ้าไม่ได้อยู่เองเราอาจจะปล่อยเช่าได้รายได้กลับมาอีกก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเพิ่มรายรับเนี่ยถ้าเราไม่ได้จัดการเงินเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะคะลองดูนะคะว่ารายรับเข้ามาปุ๊บหักออมปั๊บนะคะจัดสรรค่าใช้จ่ายหารไปเลย30วันต่อวันใช้ได้เท่าไหร่ต่อสัปดาห์ใช้ได้แค่ไหนแล้วก็ manage ให้อยู่ในบัดเจ็ตนะคะทีนี้บางคนมีหนี้สินทำยังไงมีหนี้สินก็ต้องจ่ายนะคะซึ่งวิธีการคือก็ต้องไปเคลียร์หนี้ดอกเบี้ยสูงก่อนนะคะเช่นหนี้พวกไม่มีหลักประกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหนี้บัตรเครดิตนะคะแบบนี้ส่วนใหญ่ดอกเบี้ยจะสูงเช่น 16% นะคะหรือว่า2หลักเนี่ยก็ควรจะเคลียร์ก่อนนะคะยิ่งถ้าเราเคลียร์หนี้ได้แล้วก็ค่อยที่เหลือมาใช้จ่ายถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็จะยิ่งดีนะคะเราจะได้ไม่เป็นบ่วงหนี้เพราะว่าหนี้เนี่ยก็เป็นดอกเบี้ยทบต้นเหมือนกันแต่ว่ากลายเป็นหนี้ทบต้นนะคะเป็นทบต้นในเชิงที่เป็นลบก็ไม่อยากจะให้หลายคนติดบ่วงหนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะสิ่งที่มนุษย์เงินเดือนหลายคนมักไม่ค่อยสนใจจะสนใจเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะหรือไม่ก็ช่วง3เดือนแรกของปีใหม่ก็คือภาษีค่ะเนื่องจากว่าภาษีเป็นเรื่องที่ดูเหมือนว่าไกลตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้ข้องเกี่ยวในทุกวันอยู่ไม่เหมือนค่าใช้จ่ายไม่เหมือนเรื่องของการลงทุนไม่เหมือนเรื่องของบัตรเครดิตต่างๆนะคะแต่จริงๆภาษีเนี่ยเราเสียตลอดเวลานะคะทุกเดือนใครเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยทาง HR นะคะทางบัญชีเนี่ยเขาจะตัดเงินของเราไปจัดการเรื่องภาษีอยู่แล้วเราถึงได้เงินเดือนไม่เต็มนะคะเพราะว่าเงินเดือนเนี่ยสมมติ 30,000 บาทมันมีหักประกันสังคม750 บาทใช่ไหมใครมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ถูกหักไปอีกว่าไปว่ากี่เปอร์เซ็นต์ 5% 10% 15% แล้วก็จะมีหักภาษีด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้เราไม่หนักจนเกินไปในช่วงปลายปีนะคะซึ่งปกติแล้วก็จะถูกหักไปตามฐานเงินเดือนแต่ละคนซึ่งถ้าเราไม่จัดการภาษีตั้งแต่เนิ่นๆนะคะพอสิ้นปีเราจะไปใช้สิทธิ์
ประโยชน์ทางภาษีไม่ว่าจะซื้อ SSF RMF หรือว่าตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเนื่องจากไม่มีเงินรอเอาไว้นะคะเราก็อาจจะค่อยๆสะสมก็ได้เพราะว่าผ่านมาเพิ่งจะยื่นภาษีไปรู้อยู่แล้วว่าเรามีสิทธิ์นะคะในการซื้อผลิตภัณฑ์ทางภาษีได้มากน้อยแค่ไหนนะคะดังนั้นก็วางแผนตั้งแต่เนิ่นๆเช่นปีนี้ซื้อ SSF RMF ได้รวมกันเนี่ย120,000 บาทก็แปลว่าเดือนละ 10,000 บาทก็หาร12ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะใช้เงินเนี่ยนะคะ 10,000 บาทไปจัดการภาษีได้เลยแถมเป็นการลงทุนด้วยดีไปอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะใช้ความแน่นอนของรายได้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุดนะคะอยากกลายเป็นว่าพอรายได้แน่นอนปุ๊บเราก็เลยรู้เลยว่าเงินยังไม่เข้าเลยเอาไปจ่ายอะไรดีอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะควรจะวางแผนไปเลยว่าเราจะใช้จ่ายอย่างไรไม่ใช่ให้มันไหลไปตามความต้องการไปตามกิเลสไปตาม1เดือน1 2เดือน2 3เดือน3 4เดือน4นะคะถ้าเป็นแบบนั้นเราก็จะไม่มีวันรวยได้ง่ายนะคะเพราะว่าเราก็จะไปติดกับการใช้จ่ายกับการช้อปปิ้งกับการเป็นหนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คืออย่างแรกมาดูข้อที่2กันดีกว่านะคะว่าเราจะรวยในแบบมนุษย์เงินเดือนได้อย่างไรหลังจากเรามีข้อดีเรื่องรายได้ที่แน่นอนแล้วนะคะ2ก็คือเราควรจะรวยจากการบริหารจัดการเวลาให้ดีค่ะคือข้อดีของมนุษย์เงินเดือนอย่างหนึ่งคือเวลาแน่นอนนะคะอย่างน้อยเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ทำงานวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ได้หยุดนะคะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยหยุดแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้เวลาในการที่เราจะทำงานเพราะว่าแต่ละออฟฟิศก็จะมีเวลาเข้างานออกงานเช่น9 โมงเช้า6 โมงเย็นแล้วแต่นะคะบางก็8 โมงเช้า5 โมงเย็นหรือไม่ก็9 โมงเช้าออกทุ่ม1 2 ทุ่มว่ากันไปซึ่งอย่างน้อยเรารู้เวลาที่แน่นอนนะคะแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคือถ้าบางคนไม่ใช้ประโยชน์จากการบริหารจัดการเวลาให้ดีเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเวลาที่เหลือจากการไม่ได้ทำงานคือเวลาที่เราใช้อิสระได้เต็มที่เลยเที่ยวเล่นได้ช้อปปิ้งได้ดูหนังฟังเพลงเพลิดเพลินกับชีวิตได้เต็มที่นะคะคือแบบนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะฟันบอกได้เลยว่าแต่ละคนมีเป้าหมายไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป้าหมายคือความมั่งคั่งเป้าหมายคืออิสรภาพทางการเงินเป้าหมายคือรวยแบบนั้นจะทำให้คุณยังไม่ไปถึงเป้าหมายได้เร็วเท่านั้นเองนะคะกลับมาถามตัวเองว่าเราอยากจะ enjoy ปัจจุบันแล้วไปเหนื่อยหน่อยในอนาคตหรือเหนื่อยในวันเนี้ยแล้วอนาคตสบายนะคะซึ่งถ้าอยากเป็นอย่างหลังวิธีการที่ฟันอยากแนะนำแล้วกันนะคะคือใช้เวลาที่เราเหลือจากการทำงานเนี่ยไปหาประโยชน์เพิ่มอะไรบ้างไปดูฝั่งขวามือนะคะอย่างแรกก่อนทำงานประจำให้เต็มที่นะคะอย่าเพิ่งเอางานประจำเอาเวลาของงานประจำไปทำสิ่งที่เป็นงานส่วนตัวแบบนี้ไม่เวิร์กแน่นะคะหลังจากนั้นค่ะก็ให้พัฒนาทักษะที่จำเป็นทักษะที่จำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยนะคะเขามีความเชี่ยวชาญด้านหนึ่งอยู่แล้วการที่เขาจะเสริมให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นหรือนำความเชี่ยวชาญนั้นเนี่ยนะคะไปหาอาชีพเสริมเป็นรายได้แหล่งที่2ที่3แต่เพิ่มสกิลบางอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองได้เช่นอะไรเช่นสมมติบางคนชอบถ่ายภาพอยู่แหละถ่ายภาพแฟนถ่ายภาพครอบครัวถ่ายภาพวิวอย่างเงี้ยนะคะสวยแล้วก็มีแต่คนชื่นชมทีเนี้ยมันก็มีวิธีการที่เราจะพรีเซนต์นะคะสำหรับตัวผลงานของเราผ่านโซเชียลมีเดียมากมายแล้วก็ค่อยๆถ่ายภาพใส่แฮชแท็กอะไรบางอย่างไปนะคะแล้วก็บ่งบอกสไตล์ของตัวเองไปหรือตอนนี้เองก็มีหลายแพลตฟอร์มนะคะที่เราสามารถนำภาพถ่ายเนี่ยไปขายได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Stock Shutter หรือว่าอีกหลายช่องทางทีเดียวซึ่งก็เป็นแหล่งรายได้ที่2ที่3ให้กับเราได้เอาเวลาวันหยุดเนี่ยไปลองหาประสบการณ์ในการเพิ่มทักษะนะคะปกติถ่ายจากมือถือเราลองไปซื้อกล้องดิจิตอลที่ราคายังไม่ต้องแรงก่อนนะคะเพื่อไปฝึกกับคนที่เขามีความเชี่ยวชาญไปรวมกลุ่มรวมกวนไปขอคำแนะนำนะคะจากพี่ๆแล้วก็เราก็จะเริ่มเห็นแล้วก็จะมองเห็นโอกาสมากขึ้นว่าเราทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ยเป็นต้นหรือบางคนนะคะเขาก็เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะคะใช้ในที่ทำงานอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ความเชี่ยวชาญด้านภาษาของเขาเนี่ยก็ทำให้ใครหลายคนมาขอให้เขาเนี่ยมาช่วยสอนภาษาอังกฤษให้ลูกหลานหน่อยเพราะว่าอยากให้ลูกหลานเก่งภาษาอังกฤษด้วยหรืออีเวนต์ภาษาจีนภาษาที่3ก็ว่าไปทีนี้แต่เขาก็ใช้ในชีวิตประจำวันกับการใช้ในทักษะของความเป็นครูก็อาจจะไม่เหมือนกันอาจจะไปเสริมเติมทักษะเหล่านี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะยังไงก็ตามการเพิ่มทักษะหมายเฟิร์นเองเนี่ยนะคะเพิ่งเขียนตัว300 ways to wealth ไปบอกว่า
อย่างน้อยเนี่ยเฟิร์นขอได้ไหมขอให้เพิ่มทักษะใหม่ปีละ1เรื่องนะคะปีละเรื่องเองไม่ต้องเยอะไม่ต้องเดือนละเรื่องนะคะเราไม่ต้องใช้ชีวิตโหดเกินไปนะคะชีวิตเรามีไว้ใช้นะคะคือมีความสุขได้นะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ในขณะเดียวกันแล้วก็ทำงานหนักได้นะคะแต่ว่าต้องบาลานซ์นะคะคือมีความยืดหยุ่นในชีวิตบ้างปีละเรื่องเช่นไรบางปีเนี่ยรู้สึกว่าเราอยากจะฝึกทักษะด้านสุขภาพก็ได้นะคือเราไม่ได้หมายว่าจะต้องเป็นทักษะที่เป็นอาชีพเพียงอย่างเดียวบางอย่างเนี่ยนะคะเฟิร์นเห็นน้องบางคนที่รู้จักเขาชอบออกกำลังกายมากตอนแรกไปเพื่อออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายตัวเองดูดีออกไปออกมานะคะกลายเป็นคนแนะนำให้กับเพื่อนๆว่าเฮ้ยออกท่านี้ทำให้หลังแขนมันดีแบบนี้หน้าท้องแบนราบอย่างนั้นมีซิกแพคอย่างงู้นนะคะกลายเป็นโค้ชนะคะหรือว่าเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวก็มีด้วยเหมือนกันดังนั้นเห็นแม้ว่าจริงๆเริ่มจากความชอบก่อนแล้วชอบอะไรก็ไปเสริมทักษะนั้นนะคะอาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะเฟิร์นเองก็ชอบออกกำลังกายกับ YouTube นะคะเพราะว่าบางทีเฟิร์นออกตอนเช้าเนอะคือตอนตีห้าอะไรเงี้ยมันเช้ามากจนยังไม่มีฟิตเนสที่ไหนน่าจะเปิดให้แล้วก็เราเดินทางไม่ได้เพราะว่าเราเตรียมเข้ารายการตอนเช้านะคะมีเวลาสัก20-25 นาทีเงี้ยก็เปิด YouTube เลยซึ่งมีหมด YouTube มีหมดจริงๆนะคะวันนี้ทุกคนก็ติดตามเฟิร์นผ่าน YouTube นะคะเรื่องเงินก็มีเรื่อง business ก็มีนะคะเรื่องของออกกำลังกายก็มีหมดเลยโยคะนะคะจะพิลาทิสก็ได้นะคะจะคาร์ดิโอก็ดีนะคะหรือบางคนอาจจะง่ายๆหน่อยนะคะเป็นการออกแบบเขาเรียกอะไรเวทเทรนนิ่งอะไรเงี้ยก็ได้ด้วยเหมือนกันทีเนี้ยเราก็เพิ่มทักษะสักปีละเรื่องลองดูนะคะว่าปีนี้คุณอยากเพิ่มทักษะอะไรให้กับตัวคุณเองนะคะซึ่งทักษะนั้นเฟิร์นเชื่อค่ะว่าเราค่อยๆสะสมไปวันละนิดเนี่ยมันจะกลายเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อที่เราจะนำทักษะเหล่านี้ในอนาคตมันอาจจะกลายเป็นรายได้แหล่งที่2ที่3ให้กับเราก็ได้เช่นบางคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของบอดี้นะคะจากที่เคยอ้วนนะคะจากที่เคยหุ่นไม่ดีแต่พอออกกำลังกายปุ๊บนะคะเราก็ถ่ายรูปนะคะแล้วก็เห็น before after คนเห็นก็อยากจะรู้ว่าเราทำอย่างไรเราก็ inspire นะคะเป็นกำลังใจให้กับเขาแล้วก็ทำให้เขาสามารถที่จะสุขภาพดีด้วยหุ่นดีด้วยนะคะหลังจากนั้นมันอาจจะกลายเป็นแหล่งรายได้โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าจริงๆทุกทักษะอย่างน้อยเนี่ยเฟิร์นอยากให้ทักษะนั้นมีประโยชน์กับตัวคุณเองก่อนนะคะแล้วก็พอมีประโยชน์กับตัวคุณและคุณอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นท้ายที่สุดมันจะนำมาซึ่งรายได้เองจริงๆนะคะอันนี้คือข้อที่2นะคะเอาเวลาที่เราบริหารจัดการได้ดีไปหาประโยชน์เพิ่มนะคะอย่างที่3ก็คือรวยจากความอดทนสูงค่ะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยจริงๆก็มีข้อน่าอิจฉาหลายอย่างนะอย่างที่บอกไปคือรายได้ก็แน่นอนนะคะว่าจะเข้าวันไหนเข้าเท่าไหร่ตัวของเวลาในการทำงานก็แน่นอนนะคะฟรีแลนซ์เนี่ยไม่แน่นอนนะคะเจ้าของธุรกิจยิ่งไม่แน่นอนใหญ่นะคะ7วันต่อสัปดาห์14 15 16 17 18ชั่วโมงต่อวันในการทำงานเกิดขึ้นได้เสมอถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะไม่มีคำว่าสบายฝนว่ามนุษย์เงินเดือนก็ไม่ได้สบายนะคะแต่ว่ามีความอดทนในอีกรูปแบบหนึ่งคือฝนว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยมีความอดทนกับแรงกดดันค่อนข้างสูงเพราะว่าอย่างฟรีแลนซ์เนี่ยเขายังได้ทำงานที่ตัวเองถนัดเนาะเจ้าของธุรกิจก็จะมี drive บางอย่างที่ทำให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบที่จะทำแต่ว่ามนุษย์เงินเดือนบางคนอาจจะไม่ได้มี choice มากในการเลือกนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรหรือไม่อยากจะทำอะไรจะปฏิเสธอะไรก็ไม่ค่อยได้นะคะดังนั้นมันจึงเผชิญกับแรงกดดันค่อนข้างสูงซึ่งกลายเป็นข้อดีแปลว่าคุณมีความอดทนสูงนอกเหนือจากนี้อีกอย่างหนึ่งที่เฟิร์นสัมผัสได้ตอนเป็นมนุษย์เงินเดือนก็คือเป็นเรื่องคนน่ะคือคนก็จะนานาจิตตังเนาะแล้วก็มันจะทำให้บางทีเนี่ยงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยแต่จัดการคนได้ยากที่สุดนะคะทุกงานทุกอาชีพนะคะแล้วก็ทุกอุตสาหกรรมเป็นเชื่อว่าปัญหาเรื่องคนเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆนะคะทีนี้ข้อดีคืออะไรข้อดีคือมนุษย์เงินเดือนเราได้เจอคนหลายรูปแบบเลยนะคะตั้งแต่ดีสุดขั้วนะคะยันแบบโอ้โหคิดไม่ถึงว่าจะมีคนแบบนี้อยู่ด้วยในองค์กรแบบนี้และทำงานกับเราด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นความอดทนที่เรามีการเรียนรู้แล้วก็ทักษะในการจัดการกับคนจัดการกับอารมณ์เหล่านี้นะคะมันอาจจะกลายเป็นข้อดีที่ทำให้เรารู้จักอดทนแต่มันก็อาจจะกลายเป็นข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือพอออกจากเรื่องงานเนี่ย
ก็เลยไม่ทนกับอะไรเลยนะคะเช่นเฟิร์นก็เห็นนะคะว่ามีประเด็นนะคะที่อาจจะมีหลายครอบครัวเนาะที่อยู่ในองค์กรเป็นแบบหนึ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยกลายเป็นอีกคนละคนเลยก็คือไม่ทนเลยนะคะกับคนในครอบครัวเนื่องจากว่ารับแรงกดดันจากข้างนอกมาเยอะแล้วนะคะกลายเป็นใส่ทั้งอารมณ์นะคะใส่ทั้งความรุนแรงแบบนี้ก็ไม่เวิร์กนะคะทีนี้วิธีการคือในเมื่อเราฝึกทักษะความอดทนมาแล้วเนี่ยเราก็ควรใช้มันกับทุกเรื่องด้วยนะคะแล้วก็เช่นเดียวกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้คือเรื่องของเงินค่ะจริงๆเรื่องเงินเนี่ยฝนว่าถ้ามีคนถามฝนนะว่ามันมีทักษะอะไรอ่ะที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงินเขาต่างจากคนอื่นฝนว่าหนึ่งในนั้นที่ฝนวันนี้นั่งไล่คิดก็คือเขาไม่อ่อนไหวหรือไม่อารมณ์แปรปรวนนะคะเช่นเดียวกับผู้บริหารระดับสูงนะคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยนะคะเราเห็นความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของเขาได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับคนทั่วๆไปนะคะเช่นเดียวกันนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จหลายคนเขานิ่งมากเขาเย็นมากแล้วเขาก็ไม่ได้หวั่นไหวไปกับประเด็นที่เข้ามาแบบรายวันรายวินาทีนะคะไม่ได้มีเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยพอมีเรื่องนี้ปุ๊บเขาต้องปรับพอร์ตทันทีพอมีประเด็นนั้นปั๊บเขาต้องจัดการกับหุ้นหรือว่าสินทรัพย์ที่เขาถืออยู่ทันทีไม่ใช่นะคะตรงกันข้ามด้วยประสบการณ์ด้วยนะคะแล้วก็ด้วยความนิ่งความเย็นของเขาด้วยเนี่ยทำให้เขาค่อยๆมองแล้วก็มองเห็นโอกาสในแต่ละความแพนิคแต่ละความตื่นตระหนกได้มากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำคนอื่นอาจจะตื่นตระหนกอยู่นะคะกับข่าวด่วนข่าวที่เป็นข่าวร้ายที่เข้ามาเรื่อยๆแต่คนกลุ่มนี้กลับมองว่าเฮ้ยโอเคนั่งนิ่งๆหาหุ้นหากิจการที่ยังไปได้แล้วก็สามารถทานกับวิกฤตเหล่านั้นได้ด้วยซ้ำนะคะทีนี้เราสามารถอดทนได้หรือเปล่าคำตอบเดียวที่จะเป็นคนตอบให้คุณได้คือตัวคุณเองนะคะเฟิร์นก็เลยมีตัวอย่างของการอดทนรวยมาฝากกันนะคะสมมุติเราลงทุนต่อเนื่อง20ปีผลตอบแทนเฉลี่ย8% ต่อปีย้อนกลับไปสไลด์เมื่อสักครู่ก่อนนะคะถ้าเราใช้เงินวันละ100 บาทนะคะหรือว่าเดือนละ 3,000 บาทเนี่ยนะคะเชื่อหรือเปล่าว่าเงินต้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เราสัก 720,000 บาทต่อ20ปีแต่ถ้าเราใช้เงินก้อนนี้ไปลงทุนนะคะมันจะทำให้เกิด compound interest หรือว่าดอกเบี้ยทบต้นนะคะซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่8ของโลกนะคะก็กลายเป็นจาก700,000เป็น1.7 ล้านขึ้นมาตั้ง1 ล้านเนี่ยคือ1 ล้านคือผลตอบแทนซึ่งมากกว่าเงินต้นซะอีกยิ่งถ้าเราใส่เงินเยอะใช้เวลาเยอะเท่าไหร่นะคะหากผลตอบแทนได้ดีเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเป็นตัวแปรสำคัญเพราะเราคุยกันเสมอนะคะว่า3ตัวแปรที่จะทำให้รวยคือเงินต้นผลตอบแทนและเวลาแต่เวลาเนี่ยแหละเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะเวลาผ่านแล้วผ่านเลยเงินต้นเนี่ยนะคะเรายังเพิ่มได้ถ้ารายได้เราสูงขึ้นภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินเราลดลงเราก็เอาเงินต้นไปถมในการลงทุนได้มากขึ้นผลตอบแทนเพิ่มได้ไหมได้นะถ้าคุณมีประสบการณ์คุณเลือกหุ้นเป็นคุณใช้เวลากับมันทำการบ้านอย่างหนักนะคะคุณก็อาจจะได้ผลตอบแทนมากกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดเหมือนอาจารย์นิเวศน์เหมือนคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์อย่างเงี้ยได้ผลตอบแทน2 หลักต่อปีเป็นต้นนะคะแต่เวลาเป็นสิ่งเดียวเลยที่ไม่โกงใครนะคะไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์หรือไม่จะลงทุนมานานหรือเปล่าหรือว่าคุณมีเงินลงทุนมากน้อยแค่ไหนเวลาไม่สามารถเพิ่มและลดได้เลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะคะเช่นเราเห็นราคาหุ้นตกลงไป 20% ในช่วงเสี้ยววินาทีจะไปซื้อแต่ไม่ได้ซื้อผ่านไปอีก1 วินาทีราคาดีขึ้นมาคุณก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลาเนี่ยแหละค่ะทีนี้ถ้าเราใช้เงินเดือนละ 6,000 บาทนะคะหรือว่าวันละ200 บาทนะจะเกิดอะไรขึ้นลงทุนต่อเนื่อง20ปีนะคะก็จะมีเงินต้น1,400,000 บาทแต่ compound interest มันจะทำให้1.4 ล้านกลายเป็น3.6 ล้านหรือถ้าสามารถลงทุนได้เดือนละ 10,000 บาทนะคะลงทุนกับคนในครอบครัวก็ได้นะเฟิร์นชอบชวนว่าใครเป็นสามีภรรยากันอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้ามีการวางแผนว่าจะสร้างครอบครัวอยู่แล้วหรือว่ามีลูกที่เราอยากจะมีมรดกก้อนนึงไว้ให้เขาเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการลงทุนนะคะเป็น1ในตัวเลือกก็ได้คนละ 5,000 บาทเดือนนึงก็ 10,000 บาทแหละนะคะ 10,000 บาท20ปีเนี่ยก็จะเท่ากับ2,400,000 บาทแต่เงินก้อนนี้มันจะงอกเป็น6 ล้านบาทได้ถ้าผลตอบแทนอยู่ที่ 8% ต่อปีนะคะคนก็ถามต่ออีกนั่นแหละเสมอนะคะซึ่งเฟิร์นก็จะพูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อนะคะว่า 8% ต่อปีมีหรือมีอยู่จริงค่ะแต่ว่าคุณรอได้แค่ไหนและคุณเลือก
ถูกสินทรัพย์หรือเปล่านะคะเฟิร์นให้ดูอีกภาพหนึ่งภาพนี้นะคะเป็นผลของการอดทนรวยที่นำข้อมูลมาจาก S&P 500นะคะคือหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละอุตสาหกรรมของทางตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ500ตัวเชื่อหรือเปล่าว่าตลอดเวลาตั้งแต่ S&P 500เนี่ยเขาเปิดตลาดมาเนี่ยนะคะก็มีส่วนของตัวทำสันรอยเตอร์สเนี่ยนะคะกับ Capital Group เขาไปทำการ research มาแล้วเขาก็ไปเอาข้อมูลเนี่ยแหละที่เป็น data จริงเนี่ยนะคะมาดูว่าเอ๊ะถ้าลงทุน S&P 500เนี่ยแล้วถือในแต่ละช่วงเวลาที่ต่างกันเช่นซื้อแล้วถือ1ปีซื้อแล้วถือ3ปีซื้อแล้วถือ5ปีซื้อแล้วถือ10ปีไล่จากซ้ายไปขวาเนี่ยนะคะโอกาสที่จะมีผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์มีผลตอบแทนเป็นลบกี่เปอร์เซ็นต์นะคะที่เป็นบวกคือสีฟ้าที่เป็นลบคือสีเทาถ้าถือ1ปีไม่ว่าคุณจะซื้อช่วงเวลาไหนก็ตามโอกาสเป็นบวกนะคะ73%ติดลบมีไหมมี 27% ถ้าถือ3ปีโอกาสเป็นบวกเนี่ย83% เลยนะคะเพิ่มมาถึง 10% แล้วก็โอกาสติดลบก็จะลดลงเหลือ 17% ยิ่งนานคือถือ5ปีโอกาสเป็นบวกจะเป็น 87% เป็นลบจะเหลือแค่ 13%และถ้าคุณลงทุนได้นานกว่านั้นคือ10ปีนะคะโอกาสเป็นบวกเนี่ยจะถึง 94% ด้วยกันแล้วก็โอกาสติดลบมีแค่ 6% เองดังนั้นวันนี้เวลามีคนถามว่าโหยก็บอกให้ลงทุนเนี่ยพอลงทุนปุ๊บเนี่ยทำไมพอร์ตมันยังแดงอยู่เลยคำถามคือคุณอยู่ในช่วงไหนคุณอยู่ในช่วง1ปีอยู่ในช่วง3ปีหรืออยู่ในช่วง5ปีหรือเปล่าคุณเป็น 27% 17% หรือ 13% นั้นหรือไม่นะคะและที่สำคัญคุณซื้อแล้วถือจริงไหมหรือซื้อขายซื้อขายตลอดนะคะซึ่งเราก็ต้องกลับมาดูพฤติกรรมของตัวเราเองเฟิร์นเองนะคะเฟิร์นแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวก็ได้นะคะคือเฟิร์นลงทุนมา15ปีกว่าๆแล้วนะคะจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ทีนี้เฟิร์นก็เข้าไปดูพอร์ตจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเฟิร์นก็ติดลบหนักมากนะคือเฟิร์นมีหมดนะคะที่ทุกคนมีหุ้นจีนนะคะหุ้นเวียดนามคริปโตนะคะคือหุ้นเทคหุ้นโกลด์เนี่ยก็สายดีชอบอยู่แล้วนะคะสายซิ่งอยู่แล้วเหมือนกันมีหมดเลยแล้วพอร์ตพวกนี้ติดลบหนักมากนะคะบางพอร์ตเนี่ยลงไป 5-60% ก็มีนะคะแล้วก็เป็นเงินก้อนที่ไม่น้อยด้วยเพราะว่าหลังๆเราก็มีรายได้แล้วก็เติมหมดนะคะทีนี้ถามว่ามันทำให้พอร์ตโดยรวมมันเสียไหมไม่เสียนะเพราะว่าอะไรคะเพราะเฟิร์นลงทุนมานานมากมันทำให้เงินก้อนเดิมๆเนี่ยนะคะที่มันยังมีกำไรเนี่ยมันยังช่วย cover ตัวส่วน loss ไปบ้างนะคะแล้วก็มันทำให้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผลตอบแทนสุทธิเรายังเป็นบวกแม้ว่าจะไม่ได้บวกดีเหมือนช่วงปีโควิดอย่างเงี้ยนะคะที่ลงตัวไหนตัวนั้นก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าไอ้2ปีที่ผ่านมาหรือปี2021บางช่วงจังหวะก็ยังดีอยู่นะคะมี2022เนี่ยแหละที่ตลาดแย่หนักทั่วโลกยกเว้นตลาดหุ้นไทยนะคะที่อาจจะแย่นิดหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นดังนั้นยิ่งถ้าเราลงทุนนานเฟิร์นก็จะคาบเกี่ยวส่วนหลังเนี่ยนะคะก็คือ10ปีขึ้นไปยิ่งจริงๆเฟิร์นมีข้อมูลหนึ่งไม่ได้เอามานะคะคือถ้าลงทุน20ปีต่อเนื่องโอกาสขาดทุนคือ 0.01% เรียกว่าเป็นศูนย์ก็อาจจะไม่ได้ผิดนักนะคะดังนั้นกลับมาถามตัวเองค่ะว่าเราซื้อแล้วถือยาวหรือเปล่านะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งนะส่วนตัวเฟิร์นเองนะคะคือด้วยตลาดที่มันผันผวนหนักมากเนี่ยหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าเราควรจับจังหวะไหมเช่นธีมนี้มางั้นเราก็ซื้อธีมนี้แล้วรีบขายตอนมันขยับขึ้นไปได้กำไรมา 10-20-30% ส่วนตัวถ้าใครมีความเชี่ยวชาญใครอยู่กับข้อมูลใครตามตลาดทันและใครมีวินัยพอและมีหน้าตักพอทำแบบนั้นเฟิร์นว่าเวิร์กนะเพราะมันเป็นการแคปเจอร์สั้นๆแต่ได้ทีๆเช่น 10% ขาย 20% ขาย 15% ขายแล้วก็เก็บเงินสดรอเข้าธีมใหม่เข้าจังหวะใหม่แต่ถ้าใครไม่มีเวลาแบบนั้นไม่มีประสบการณ์แบบนั้นไม่ได้รู้ลึกรู้จริงแบบนั้นนะคะหน้าตักไม่ได้เยอะแบบนั้นส่วนตัวเฟิร์นก็ยังเชื่อนะว่า DCA มันยังให้ผลที่ดีอยู่เหมือนที่เฟิร์นทำมาตลอด10กว่าปีเกือบ20ปีนะคะเพราะอะไรเพราะว่ามันตัดอารมณ์ไงพอมันตัดอารมณ์ปุ๊บนะคะยิ่งตลาดรุ่งมาหนักๆไม่มีใครกล้าซื้อหรอกช่วงเนี้ยมีใครกล้าออกกองทุนไหมไม่ค่อยมีนะคะมีใครกล้าพูดถึงการเชียร์ให้ลงทุนในสินทรัพย์นี้หุ้นตัวนั้นไหมไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าตลาดมันซึมมากแถมมันมีความเสี่ยง recession เพิ่มเข้ามาอีกแบงก์ก็ล้มอีกแต่ถามว่ามันเป็นจังหวะที่ดีหรือเปล่าที่ราคามันร่วงลงมาแบบนี้นะคะต้องบอกว่าในความเป็นจริงถ้าคุณซื้อแล้วถือได้ยาว10ปีนี่อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยก็ได้โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่โควิด
ที่หุ้นร่วงลงไปหนักๆก็ไม่มีหุ้นร่วงหนักเท่ากับช่วงเวลานี้อีกเลยแต่ว่าถ้าสังเกตนะคะตลาดก็จะมีแต่ข่าวร้ายแต่ถ้าเรา DCA ยังไงเราก็ยังได้ทยอยลงทุนต่อเนื่องนะคะเป็นต้นอันนี้คือผลของการอดทนรวยเลยอยากชวนมาอดทนรวยกันมันต้องใช้เวลานะใครมาฟังเฟิร์นวัน2วันเนี่ยก็จะแบบเฮ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือฟังมาปี2ปีก็บอกไหนบอกว่าลงทุนแล้วได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปนะคะสัก10ปีที่แล้วถ้ายังเจอกันเนี่ยนะคะเฟิร์นเคยทำ Money Channel เนาะตั้งแต่ Smart Money เชื่อไหมว่าตอนที่เฟิร์นทำ Money Channel ปี2008นะคะหุ้นไทยดัชนีบังเอิญเจอคลิปเก่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวันนี้ปิดทำการที่345จุดคือหุ้นไทยในวันที่ฟันเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ย300กว่าจุดเองนะคะคือยังไงเนี่ยซื้อตัวไหนวันนั้นวันนี้มันก็ขึ้นน่ะอันนี้พูดตรงๆนะคะแม้ว่าหลายคนบอกโอ้ยมันไม่เคยกลับไป1,800อีกเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่อย่างน้อยถ้าคุณทนได้นานพอนะคะผลของความอดทนมีค่าเสมอค่ะเนี่ยแล้วมันก็จะวัดกันตรงนี้แล้วว่าอดทนได้หรือเปล่าซึ่งหลายคนอาจจะทำไม่ได้นะคะทีนี้มาดูข้อที่3กันละกันนะคะอันนี้คือข้อที่3เนาะสำหรับการรวยจากความอดทนสูงสรุปแล้วกันนะคะมี3ข้อที่เป็นวิธีรวยของมนุษย์เงินเดือนนะคะอย่างแรกคือรวยจากรายได้ที่แน่นอนนะคะเอารายได้ที่แน่นอนนี่แหละมาจัดสรรค่าใช้จ่ายให้แน่นอนรายได้มาเท่าไหร่เอามาหักออมก่อน 10-20% ถ้าทำได้จัดการหนี้สินก่อนนะคะหลังจากนั้นก็เอามาหารเลยนะคะว่าเงินเหลือเท่าไหร่หาร30ใช้ได้วันละกี่บาทแล้วก็คิดไว้เลยว่าแต่ละสัปดาห์เราจะใช้กี่บาทเหลือปลายสัปดาห์ไปใช้ได้เปย์ความสุขให้ตัวเองได้ไม่เหลือก็ประหยัดหน่อยนะคะกินข้าวน้อยหน่อยทำฟาสติ้งหน่อยเป็นต้นนะคะมันก็ช่วยเราประหยัดเงินได้นะคะ2ก็คือรวยจากการบริหารจัดการเวลาได้ดีนะคะซึ่งเอาเวลาที่เหลือจากการที่เราทำงานเนี่ยไปเพิ่มทักษะปีละ1เรื่องทำได้ไหมถ้าทำได้ก็จะทำให้เราสามารถมีโอกาสสร้างรายได้แหล่งที่2ที่3ในอนาคตได้นะคะส่วนที่3รวยจากความอดทนสูงนะคะอดทนสูงแล้วจากการทำงานที่มีแรงกดดันเยอะอดทนสูงแล้วจากการฝ่าฟันรถติดนะคะอดทนสูงแล้วจากคนที่มากมายหลายรูปแบบนะคะเราก็เอาความอดทนเนี่ยนะคะมาใช้เกิดประโยชน์กับการลงทุนด้วยอดทนรวยนะคะ10ปี20ปีเดี๋ยวมาว่ากันนะคะได้ดีแล้วก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะมาต่อกันที่ข้อผิดพลาดละกันคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างแหละที่มนุษย์เงินเดือนอาจจะพลาดโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะวันนี้เฟิร์นก็เลยชวนมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเฟิร์นรวมมาให้ประมาณสัก3ข้อที่เฟิร์นมองว่าน่าจะเป็นข้อผิดพลาดเรื่องเงินนะคะที่มนุษย์เงินเดือนมักเจอแต่ถ้าใครบอกว่ามันมากกว่านี้อีกเราเคยพลาดอะไรมาบ้างหรือรู้จักใครที่พลาดเรื่องอะไรมาก็แชร์กันได้นะคะข้อแรกก่อนละกันนะคะข้อผิดพลาดที่มักเจอก็คือคิดน้อยไปหน่อยเรื่องหนี้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะองค์กรไหนเนี่ยที่เขาอาจจะมีสวัสดิการจริงดีนะคือสหกรณ์พอมีสหกรณ์ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกู้สหกรณ์ได้ดอกเบี้ยก็ไม่สูงถูกไหมเพราะว่าไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วยเพราะว่าเราเอาหน้าที่การงานของเราค้ำประกันไปอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งถ้าใครเนี่ยนะคะติดกับสังคมคือเฟิร์นต้องยอมรับเหมือนกันนะตอนเฟิร์นทำงานในบริษัทคือเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราก็มีสังคมเนาะเนื่องจากว่าเราก็มีเพื่อนร่วมงานเพื่อนผู้ประกาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เราใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งแต่พอเรามาทำของเราเองเราทำฟรีแลนซ์นะคะเราเป็นผู้ประกอบการที่เราอาจจะไม่ต้องเข้าสังคมเยอะมากเชื่อไหมว่าพฤติกรรมการใช้เงินมันก็เปลี่ยนไปพอสมควรเฟิร์นเข้าใจแล้วก็เห็นใจด้วยนะถ้าเราจำเป็นต้องเข้าสังคมแต่เฟิร์นอยากให้กลับมามองตัวเองก่อนนะคะว่าบางอย่างมันเป็นหนี้เพื่อทำให้คนอื่นยอมรับแต่ท้ายที่สุดเราทรมานเองหรือเปล่านะคะหนี้ที่ทำให้คนอื่นยอมรับแต่เรายังไม่สามารถรับมันได้อะเพราะว่ามันไม่ใช่เงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋าจริงๆนะวันนั้นน่ะก็เป็นหนี้ที่ไม่ควรก่ออย่างยิ่งนะคะทีนี้วิธีการดูหนี้คืออะไรเฟิร์นมีหลักมาให้นะคะก็คือให้ดูหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีเดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปหนี้ดีหนี้ไม่ดีเนี่ยนะคะวิธีการของเฟิร์นนะคือแต่ละคนอาจจะมีวิธีคิดไม่เหมือนกันนะคะแต่เฟิร์นคิดแบบนี้เฟิร์นบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมี return ก็คือผลตอบแทนกับมี cost ก็คือต้นทุนเสมอนะคะคือเฟิร์นชอบคิดให้มันเป็น2ด้านอ่ะเช่นเงินในกระเป๋าเรามันก็มีแค่2ด้านคือ inflow กับ outflow นะคะก็คือเงินเข้าเงินออกถ้าเราทำให้เงินเข้ามากกว่าเงินออกเราก็รวยได้อย่างเงี้ยสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินเราก็มั่งคั่งได้เช่นเดียวกันหนี้ก็คิด2ด้านคือมันมีเรื่องของ return คือผลตอบแทนจากการเป็นหนี้กับต้นทุนที่เกิดจากการก่อหนี้นะคะหนี้ดีคืออะไรหนี้ดีคือพูดง่ายมากเลยก็เทียบเลยว่าผลตอบแทนมันดีกว่าต้นทุนน่ะเช่นอะไรเช่นหนี้บ้านเนี่ยผลตอบแทนจากบ้านคืออะไรคะถ้าพูด
ทั้งแบบ tangible แล้วก็ intangible นะคือเป็นอะไรที่จับต้องได้ที่เป็นตัวเงินกับอะไรที่จับต้องไม่ได้ที่ไม่ใช่ตัวเงินนะคะเอามาบวกกันเลยว่า return แบบนั้นมีอะไรบ้างบ้านเนี่ยมันก็จะมี2แบบนะคะหนึ่งก็คือเป็นตัวเงินเช่นสมมติเราซื้อบ้านมาล้านหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะมีดอกเบี้ยนะคะจ่าย30ปีต่อเนื่องรวมกันแล้วนะคะดอกเบี้ย 3% ถ้าเรา refinance ด้วยก็อาจจะกลายเป็นสมมติบ้านรวมดอกเบี้ยนะคะอาจจะกลายเป็น2ล้านบาทนี้เป็นต้น2ล้านคือต้นทุนของเราถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันอาจจะขายได้ในราคาที่ดีขึ้นก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วราคาอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่มันขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะคะยิ่งถ้าเป็นทำเลที่โอเคนะคะหรือว่าไม่ได้เป็นที่ตาบอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะยังไงทำเลไหนๆราคาก็ขยับขึ้นเพราะเมืองมันต้องขยายแล้วก็อีกในหนึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อเพื่ออยู่อาศัยด้วยซ้ำซื้อปล่อยเช่าก็มี return จากค่าเช่ากลับมาอีกเนี่ยก็เป็น return ในแง่ของตัวเงินแหละนะคะก็ลองคิดดูเช่นได้ค่าเช่าปีนึง 5-6% ก็กลายเป็นว่าเราได้ 5-6% ต่อปีจากการซื้อบ้านจากการเป็นหนี้บ้านต้นทุนมีแล้วนะคะมันอาจจะมีขออภัยผลตอบแทนมีแล้วนะคะมันอาจจะมีผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินด้วยเช่นมันให้ peace of mind คือบางคนอยู่บ้านเช่าเนี่ยก็จะรู้สึกไม่อุ่นใจนะคะไม่รู้ว่าวันหนึ่งเจ๊เจ้าของที่เนี่ยเจ้าของบ้านจะมาให้เราออกเมื่อไหร่นะคะหรือว่าบางทีเนี่ยมีผู้เช่าใหม่ให้เงินมากกว่าเขาจะไม่ให้เราอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีความไม่มั่นใจไม่มั่นคงทางจิตใจพอสมควรเมื่อเทียบกับคนที่เขามีบ้านเป็นของตัวเองที่ของเราเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินแน่นอนกับผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินผสมกันด้วยอันนี้คือส่วนของผลตอบแทนของการเป็นหนี้บ้านทีนี้ส่วนของต้นทุนมีอะไรล่ะมันก็มีเหมือนกันนะเพราะว่าเรามีต้นทุนดอกเบี้ยถูกไหมที่เราต้องจ่ายจากการที่เราผ่อนบ้านนะคะซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่แบงก์แล้วแต่เงื่อนไข 3-5% ต่อปีโดยเฉลี่ยน่าจะประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็เอามาเทียบกันเลย 5-6% ถ้าสมมติเราซื้อบ้านปล่อยเช่าบวกกับอุ่นใจอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราเจ้เขาไล่เราออกจากบ้านเช่าเราก็กลับมาอยู่บ้านเราก็ได้นะคะแล้วก็ให้คนที่เช่าอยู่ออกไปแทนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งโอเคมันก็เป็นแฟกต์เนาะว่ามันก็ต้องอยู่ในที่ของเราหลังจากนั้นมาเทียบกันทั้งตัวเงินไม่ใช่ตัวเงินมันมากกว่าเมื่อเทียบกับต้นทุนที่เป็นดอกเบี้ยถ้าเป็นแบบนั้นจริงแปลว่าเป็นหนี้ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เฟิร์นให้ตัวอย่างในการเปรียบเทียบแล้วกันนะคะหนี้อะไรไม่ดีแน่ๆหนี้ที่ยังไงสินทรัพย์หรือว่าสินค้าที่คุณไปก่อหนี้หรือบริการที่คุณไปก่อหนี้นั้นเนี่ยไม่มีทางให้ผลตอบแทนได้เท่ากับดอกเบี้ยที่เสียพูดอย่างนี้หลายคนน่าจะพอคิดออกก็คือพวกหนี้บัตรเครดิตนะคะหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่ามันมีต้นทุนเป็น2หลักเลยนะคะคืออย่างบัตรเครดิตก็ 16% ต่อปีถูกไหมเราจะไปซื้ออะไรลงทุนอะไรหรือว่าไปหาโอกาสจากอะไรในการรูดบัตรเครดิตแล้วเป็นหนี้เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเกิน 16% ต่อปีไม่น่ามีนะคะถ้ามีก็โอ้โหฟลุกมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้ไม่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตัวผลตอบแทนมันน้อยกว่าตัวต้นทุนเห็นนะคะแต่มันมีหนี้บางประเภทนะที่แบบก้ำกึ่งคือมันอาจจะเป็นทั้งหนี้ดีก็ได้หนี้ไม่ดีก็ได้เช่นอะไรเช่นหนี้รถหนี้รถเนี่ยหลายคนก็คือมันไม่มีใครฟันธงได้นะคะว่าหนี้รถดีหรือไม่ดีให้เราไปเปรียบเทียบตัวเราเองว่าreturn คือผลตอบแทนกับต้นทุนเนี่ยที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยมันคุ้มกันหรือเปล่าบางคนไปซื้อมอเตอร์ไซค์มาบางคนไปซื้อรถเก๋งมาแล้วเขาเนี่ยไม่ได้ขับเพื่อไปทำงานอย่างเดียวแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าในช่วงเย็นหลังจากเลิกงานเขาเอาไปหารายได้ด้วยเอาไปขับ Grab ขับ Robinhood นะคะหรือว่าไปขับ Lala Move อย่างเงี้ยไปหารายได้เสริมด้วยถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ return ที่เขาได้รับจากรถคันนั้นเนี่ยมันน่าจะมากกว่าดอกเบี้ยที่เขาเสียไปใช่ไหมซึ่งดอกเบี้ยรถก็อาจจะ 5-6% หรือมากกว่านั้นแล้วก็เขาอาจจะมีต้นทุนบางอย่างที่ประหยัดไปได้นะคะเช่นเขาก็ไม่ต้องนั่งรถหรือว่าอาจจะปลอดภัยกับสุขภาพของเขานะคะถ้าขับรถเองมากกว่าไปนั่งรถสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทีเนี้ยมันก็เลยขึ้นอยู่กับว่าเราเปรียบเทียบตัว return กับตัวต้นทุนเนี่ยอย่างไรแต่นี่รถบางอย่างก็อาจจะไม่ใช่หนี้ที่ดีนะคะเช่นสมมติเรามีรถคันแรกอยู่แล้วนะคะแต่เราแค่อยากมีรถเก่งนะคะไปขับแบบรับส่งสาวอะไรอย่างเงี้ยต้นทุนของการรับส่งสาวเนี่ยมันสูงนะแต่ return ที่ได้เนี่ยบางคนบอกว่ามันเป็น
intangible อ่ะคือมันจับต้องไม่ได้แต่มันให้ความสุขทางจิตใจอันนี้ก็เข้าใจได้นะคะถ้าคุณมองว่ามันสูงกว่าต้นทุนที่คุณเสียไปในระยะยาว4ปี6ปี8ปีเนี่ยโอเคเข้าใจได้ไม่มีใครตอบได้ว่าดีหรือไม่ดีนอกจากตัวเราเองนะคะลองใช้หลักการนี้ไปเปรียบเทียบดูก็ได้นะคะนี่คือเรื่องของหนี้ทีนี้ฟันก็มีตัวเลขมาให้นะคะเป็นตัวเลขที่เอาไว้คิดดูว่าเอ๊ะแล้วเราเนี่ยควรมีหนี้ไม่เกินกี่บาทนะคะจริงๆแล้วหนี้ที่ควรมีตามหลักการเงินนะคะไม่ควรเกิน 40% ของรายได้ซึ่งรายได้แต่ละคนไม่เท่ากันก็เลยลองแจงมาให้นะคะว่า20,000 บาท 40,000 บาท 60,000 บาท 80,000 บาท 100,000 บาทภาระหนี้ต่อเดือนเนี่ยนะคะที่เราผ่อนอยู่เนี่ยไม่ควรเกินเท่าไหร่ซึ่งก็แน่นอนละค่ะพอ 40% ก็เอา40ไปคูณกับตัวเงินเลยนะคะอย่างเช่นสมมติ 40,000 บาทเนี่ยภาระหนี้ไม่ควรเกิน 16,000 บาทแต่ไม่จำเป็นต้องถึงนะคือถ้าคุณไม่มีหนี้เนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะคะตอนที่เฟิร์นปลดล็อกหนี้ได้มีอิสรภาพทางการเงินได้เกษียณได้เนี่ยต้องบอกว่าหนี้เนี่ยเป็นเกมเชนเจอร์เลยอะคือพอมันไม่มีหนี้เนี่ยมันทำให้เราแบบปลดแอกทุกอย่างได้ไม่ต้องกังวลใจนะคะแล้วก็ไม่ต้องเครียดนะคะกับการทำอะไรเพื่อที่จะให้ได้เงินมาชำระหนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งไม่มีหนี้ดีแต่ถ้ามีก็ใช้ไปแล้วก็กำหนดไม่ให้เกินสัดส่วนที่ควรจะเป็นเช่น 40,000 บาทก็ไม่ควรเกิน 16,000 บาทนะคะแล้วก็ในส่วนนี้มันอาจจะมีหนี้ดีผสมหนี้ไม่ดีบ้างไม่ว่ากันแต่เป็นไปได้คือหนี้ไม่ดีให้น้อยที่สุดและไม่ควรเกิน 50% ของหนี้ทั้งหมดนะคะยิ่งน้อยยิ่งดีนะอันนี้คือส่วนของการเปรียบเทียบสำหรับสัดส่วนหนี้เมื่อเทียบกับรายได้ทีนี้เฟิร์นลองให้ดูตามอายุบ้างดีกว่าว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอายุเท่านี้หนี้คงค้างของเราเนี่ยไม่ควรเกินกี่บาทเดี๋ยวหนี้คงค้างเนี่ยนะคะจริงๆแล้วแต่ละวัยก็อาจจะมีภาระหนี้ได้แตกต่างกันนะคะยิ่งวัยน้อยหน่อยนะคะก็อาจจะมีหนี้คงค้างในสัดส่วนที่มากหน่อยเมื่อเทียบกับทรัพย์สินที่มีตารางนี้บอกอะไรเราตารางนี้ให้ดูส่วนอายุก่อนละกันนะคะอายุเท่าไหร่เช่นอายุน้อยกว่า30ปี31ถึง40 41ถึง45 46ถึง50หรือมากกว่า50ปีนะคะแล้วก็ไปดูว่าสินทรัพย์เรามีเท่าไหร่นะคะจริงๆเคยชวนทำตารางสินทรัพย์แล้วนะคะว่าให้ลิสต์ออกมาเลยนะคะว่าสินทรัพย์ที่เรามีแปลงเป็นสภาพคล่องได้ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อย่างอสังหาริมทรัพย์นะคะเงินสดเงินลงทุนนะคะหรือแม้แต่ประกันชีวิตแล้วก็ของที่เราแปลงเป็นเงินสดได้นะคะเช่นบางคนมีนาฬิกาบางคนมีงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็สามารถแปลงเป็นเงินสดแล้วก็ถือว่าเป็นแอสเซทได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีเท่าไหร่เนี่ยนะคะตั้งเอาไว้แล้วมาดูว่าเราเนี่ยสมมติมีทรัพย์สินเนี่ยประมาณสัก 500,000 บาทตอนนี้อายุ 31-40 ปีหนี้คงค้างทั้งหมดนะคะก็ไม่ควรเกิน 300,000 บาทแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าทรัพย์สินมากหน่อยก็อาจจะมีหนี้คงค้างได้มากหน่อยเช่นถ้ามีทรัพย์สิน3ล้านก็มีหนี้ได้1,800,000 บาทอะไรแบบนี้ต้นแคปไว้ก็ได้นะคะจะได้นำไปลองเช็คกับตัวเองดูว่าแล้วตอนนี้เราเป็นอย่างไรนะคะนี่คือส่วนแรกคือมักพลาดกันคือคิดน้อยเกินไปเรื่องหนี้ข้อที่2ค่ะที่มักพลาดกันนะคะนี้ไม่จริงๆเมื่อสักครู่เกิดไปแล้วคือไม่วางแผนภาษีคือภาษีเนี่ยนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งภาษีเนี่ยมันมีแค่2วิธีการเท่านั้นแหละ1คือเสียมันไปกับ2คือทวงมันคืนมานะคะถามว่าเราอยากเสียหรือเราอยากทวงแล้วแต่นะคะไม่มีถูกผิดนะคะแต่เฟิร์นชอบทวงคืนนะคะถ้ามีสิทธิ์ที่ถูกต้องก็จะทวงคืนเต็มแม็กซ์เลยนะคะเฟิร์นซื้อ RMF ตั้งแต่อายุยังไม่30นะคะเพราะว่ารายได้พอมันเกินส่วนที่เราซื้อ RMF ได้เนี่ยนะคะเราก็ซื้อเลยแล้วก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรยังไง55 ปีเราน่าจะอยู่ถึงนะคะดูจากอายุของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราค่อนข้างยืนนะคะเราก็ลงทุนยาวน่าจะปลอดภัยกว่าแล้วก็ถ้ายังไงเรามีอันเป็นไปเงินก้อนนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนข้างหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่วันนั้นใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีก่อนเต็มที่เลยนะคะทีนี้ถ้าใครจะลงทุนเนี่ยก็อยากจะให้คิดถึงสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยนะคะตารางต่อไปเฟิร์นให้ดูกันสักหน่อยว่าเวลาเราขอคืนภาษีซึ่งตอนนี้เฟิร์นเชื่อว่าหลายคนทำการขอคืนไปเรียบร้อยแล้วนะคะไหนใครได้คืนบ้างได้คืนแล้วรอได้คืนหรือว่าเสียเพิ่มยังไงก็บอกกันได้นะคะจริงๆแล้วตารางนี้อาจจะตัวเลขเยอะนิดหนึ่งนะคะเฟิร์นไล่ฟังแบบนี้ยกตัวอย่างสักตัวเลขหนึ่งแล้วกันสมมติเงินเดือน 40,000 บาทเงินเดือน 40,000 บาทเนี่ยนะคะถ้าตามหลักแล้วเนี่ยนะคะหักค่าใช้จ่ายลดหย่อนส่วนตัวประกันสังคม 166,300 บาทก็จะมีเงินได้สุทธิเนี่ยนะคะที่เขาจะนำไปคำนวณภา
ษีเนี่ยอยู่ที่ 313,700 บาทฐานภาษี 10% ทีนี้ฐานภาษี 10% เท่ากับเราเสียภาษีปีละ 8,870 บาทแล้วถามว่าเราจะเสียมันไปเลยไหม 8,870 บาทให้รัฐดีกว่านะเขาน่าจะไปทำประโยชน์ได้สร้างโครงสร้างพื้นฐานได้นะคะพัฒนาการศึกษาอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นแบบนั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามาว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้คืนนะทีนี้วิธีการคือไม่ใช่เอาสิทธิ์เป็นที่ตั้งแต่ให้เอาเป้าหมายทางการเงินเป็นที่ตั้งค่ะเช่นเพราะว่าเวลาเราดูสิทธิประโยชน์ทางภาษีมีเยอะเนาะทั้งประกันทั้งการวางแผนเกษียณหรือแม้แต่เรื่องของการลงทุนระยะยาว10 ปีคำถามคือเราเนี่ยอยากจะตอบโจทย์เป้าหมายการเงินอะไรก่อนนะคะเพราะว่าเงินเราอาจจะมีจำกัดเนาะเราไม่สามารถซื้อได้ทุกสิทธิ์นะคะถ้าเราบอกว่าเราให้ความสำคัญกับการเกษียณเป็นอันดับหนึ่งมันก็มี2ทางเลือก1คือ RMF 2ก็คือประกันบำนาญRMF เนี่ยข้อดีคือมันลงทุนระยะยาวเลยนะคะคือไปใช้เงินได้ตอนอายุ55แล้วก็โอกาสได้รับผลตอบแทนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ที่ลงทุนเพราะว่ามีตั้งแต่ตราสารหนี้ที่ความเสี่ยงต่ำๆมากๆเลยไปจนถึงลงทุนในกองทุนผสมที่ความเสี่ยงปานกลางหรือหุ้นทั่วโลกหรือว่าตามธีมหรือว่าสินทรัพย์ทางเลือกที่ความเสี่ยงสูงๆเลยก็มีด้วยเหมือนกันขึ้นอยู่กับเราว่าเราเชื่อว่าอีก10 20 30 ปีที่เราจะอายุ55 ปีอะไรจะไปได้นะคะแล้วก็ลงทุนอย่างนั้นก็ได้แต่ถ้าคนบอกว่าไม่ฉันขอแนวเซฟนะคะแนวปลอดภัยได้เชิญชัวเดือนละกี่บาทปีละกี่บาทประกันบำนาญน่าจะตอบโจทย์นะคะเพราะว่าประกันบำนาญเขาจะเขียนไว้ชัดเจนในกรมธรรม์อยู่แล้วนะคะว่าพอถึงอายุเท่านี้คุณจะได้เงินคืนเท่าไหร่เป็นเงินก้อนไหมหรือว่าค่อยๆได้ปีละกี่บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งมันก็จะตอบโจทย์เราเอาเป้าหมายชีวิตเอาเป้าหมายการเงินเป็นตัวตั้งแล้วมาหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมแบบนี้ดีกว่านะคะเราก็ซื้อตามสิทธิ์ซึ่งถ้าซื้อตามสิทธิ์นะคะเราก็จะสามารถขอคืนได้ทั้งหมดเลย 8,870 บาทเป็นต้นยิ่งถ้าใครฐานภาษีสูงๆรายได้เดือนละแสนอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเราก็ขอได้ถึง100,000เลยนะขอคืนได้ซึ่งเฟิร์นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ขอคืนทุกปีนะคะแต่ว่าโอเคมันมีบางปีแหละที่เรารายได้อาจจะสูงหน่อยอย่างเงี้ยนะคะจะมีจ่ายเพิ่มก็ผ่อน3 เดือนได้นะคะก็ผ่อนไปค่ะยิ่งจ่ายช้าเงินออกจากกระเป๋าเราช้าเท่าไหร่ยิ่งดีเป็นต้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของภาษีที่มักพลาดกันอย่าพลาดกันนะปีที่แล้วเนี่ยเราพลาดอะไรไปแล้วปีนี้ก็พยายามปิดจุดพลาดตรงนั้นให้ได้นะคะส่วนที่3ค่ะพลาดคือไม่เริ่มลงทุนนะคะอันนี้เนี่ยถ้าใครดูแบบนี้เฟิร์นเชื่อว่าก็เริ่มที่จะเห็นความสำคัญกับการลงทุนแล้วแหละแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างหรือว่ามีข้อติดขัดบางประการหรือว่าความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้ไม่สามารถเริ่มลงทุนได้แต่เฟิร์นอยากชวนคิดละกันว่าจริงๆลงทุนช้ามันอาจจะมีราคาต้องจ่ายสักหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าไม่พร้อมไม่เป็นไรเพราะว่าคุยเสมอว่าถ้ามีเงินกองทุนสำรองฉุกเฉินพอแล้วถึง6 เท่าหรือ12 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนค่อยไปเริ่มคิดถึงเรื่องการลงทุนไม่เช่นนั้นเนี่ยปัญหาระยะสั้นมันอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่เราจะคาดคิดก็ได้นะคะดังนั้นปิดแก็บตรงนี้ก่อนค่อยไปจัดการเรื่องของความจำเป็นในระยะยาวก็ได้นะคะแต่ทีนี้ราคาที่ต้องจ่ายมีอะไรตารางหน้าต่อไปนะคะก็คือราคาที่ต้องจ่ายของการลงทุนช้าเฟิร์นให้ดู2 ฝั่งนะคะฝั่งของคนที่เริ่มลงทุนเร็วแต่ใช้เงินน้อยกว่าก็คือฝั่งซ้ายกับคนที่เริ่มลงทุนช้ากว่าแต่ใช้เงินเท่ากันแปลว่าอะไรแปลว่าสมมติเฟิร์นกับเพื่อนของเฟิร์นนะคะมีลูกนะคะเฟิร์นบอกว่าเราขอลงทุนให้ลูกวันนี้เลยนะคะเดือนละ 5,000 บาทแล้วเดี๋ยวพอลูกเราอายุ40 ปีเราจะมอบมรดกก้อนหนึ่งให้ลูกเพื่อนมันบอกว่าเอาด้วยดิแต่ว่าวันนี้เรายังไม่พร้อมเดี๋ยวลูกอายุ20 ปีค่อยลงทุนแต่เธอลงเดือนละ 5,000 ใช่ไหมฉันลงเดือนละ 10,000 บาทจะได้เท่ากันนะคะทีนี้ไปดูบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะผ่านไป40 ปีนะคะเงินต้นของเฟิร์นจริงๆ 5,000 ต่อเดือนเนี่ยปีละ 60,000 บาทก็จะกลายเป็น 2,400,000 บาทแต่ด้วยผลตอบแทน 8% ต่อปีเงินก้อนนี้ที่เฟิร์นจะให้ลูกไม่ใช่2,400,000จากการเก็บออมไว้เฉยๆหรือว่าฝังตุ่มเอาไว้นะคะแต่จะกลายเป็น 17,500,000 บาททีเดียวนะคะคำถามคือเพื่อนตามทันไหมคำตอบคือไม่ทันค่ะเพราะเพื่อนแม้ว่าจะใส่เดือนละ10,000เท่ากับว่า20 ปีผ่านไป2,400,000 บาทเหมือนกันแต่ด้วยเวลาที่มันสั้นกว่าถึง20 ปีเงินก้อนที่ควรจะให้ลูก40 ล้าน
ตอนอายุ40ปี17ล้านบาทเนี่ยมันเหลือแค่6ล้านบาทเท่านั้นหายไปเป็น10ล้านเลยนะคะจากการลงทุนช้ากว่า20ปียิ่งช้ายิ่งเห็นผลต่างเยอะนะคะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะเงินต้นเวลาผลตอบแทนเวลาเป็นสิ่งเดียวที่เพิ่มและลดไม่ได้ผ่านแล้วผ่านเลยนะคะคำถามคือเพื่อนเฟิร์นบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อ่ะลูกเราก็เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวพออายุ40เขามาถามว่าทำไมเพื่อนหนูเนี่ยถึงได้17ล้านทำไมหนูได้แค่6ล้านต้องทำยังไงให้ฉันได้เท่าเธอโอเคถ้าเธออยากได้เท่าฉันแต่เธอเริ่มช้ามาละ20ปีงั้นเธอต้องใส่เงินเพิ่มไป6เท่าค่ะของเฟิร์นนะคือเฟิร์น 5,000 เพื่อนมันต้องใส่ 30,000 บาทต่อเดือนน่ะเพื่อให้ได้17ล้าน5แสนบาทใน20ปีเห็นไหมคะว่าลงทุนช้ามันมีเวลาที่ต้องจ่ายจริงๆดังนั้นไม่ต้องลงเยอะนะเฟิร์นไม่ได้บอกว่าให้ถมเงินทั้งหมดมาลงทุนนะคะจนไม่เหลือกินนะคะไม่เหลือเก็บไม่เหลือบริจาคไม่เหลือให้พ่อให้แม่นะคะบอกให้ไม่ได้แม่ต้องลงทุนคุณเฟิร์นบอกไว้ต้องเกษียณสบายไม่ได้จริงๆแม่อาจจะมาว่าเฟิร์นได้เฟิร์นอาจจะเป็นบาปแทนนะคะดังนั้นอย่าทำแบบนั้นนะคะวิธีการคือเราลงเท่าที่เราไหวนะคะอาจจะหลักร้อยก็ได้นะคะตอนนี้100 บาทก็ลงทุนได้1 บาทก็ลงทุนได้500 บาทก็ลงทุนได้แล้วนะคะแค่เริ่มวันละนิดอะแต่พอมันเห็นนะเราจะรู้เองว่าเราควรจะไปต่อยังไงนะคะแบบนี้เป็นต้นทีนี้หลายคนถามต่อแล้ว 8% ต่อปีมาจากไหนล่ะเฟิร์นมีข้อมูลนะคะหน้าต่อไปเนี่ยเป็นจัดอันดับมาฝากกันนะคะแต่ต้องย้ำนะว่าไม่ได้จิ้มว่าต้องซื้อตัวนี้เลยไม่ใช่นะคะแต่ว่าให้เห็นว่าเรนจ์ของการลงทุน5ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันมีผลตอบแทนเฉลี่ยสักประมาณ 8% ต่อปีไม่มีนะเป็นกองทุน global equity ที่เฟิร์นชอบชวนให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะเฟิร์นชวนลงทุนไม่ได้นะคะเฟิร์นชวนศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ย้ำว่าเนื้อหานี้ไม่ได้เชิญชวนนะคะให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าผลตอบแทนในอดีตของแต่ละกองทุนเป็นอย่างไรแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะการันตีอนาคตนะอดีตแบบนี้ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะต้องเป็นแบบนี้นะคะกองทุนหุ้นโลกข้อดีคืออะไรก็คือเขาเนี่ยไปกระจายการลงทุนทั่วโลกนะคะอาจจะมีสหรัฐมากหน่อยเพราะว่าสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้เนาะอาจจะมียุโรปด้วยนะคะมีญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่เมื่อมันเปลี่ยนไปนะคะเช่นขั้วโลกเนี่ยมันบิดไปทางจีนหรืออินเดียใน 10-20 ปีข้างหน้ามากขึ้นกองทุนหุ้นโลกเนี่ยเขาก็จะจัดสัดส่วนไปยังประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจหรือว่ามีขนาดของธุรกิจเนี่ยที่เป็นส่วนสำคัญของโลกให้ด้วยอัตโนมัติแล้วข้อดีข้อที่2คือมักจะเป็น passive fund คือลงทุนตามดัชนีนะคะการลงทุนตามดัชนีก็จะไม่ต้องใช้มันสมองของผู้จัดการกองทุนเยอะพอไม่ใช้มันสมองเยอะลงทุนตามเป๊ะๆเลยนะคะตามน้ำหนักเลยดัชนีให้น้ำหนักหุ้นอันนี้เท่านี้อันนู้นเท่านั้นเขาก็ลงตามเลยก็จะทำให้เราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมสูงในการที่จะไปซื้อกองทุนเหล่านั้นแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งก็ลองดูปัดไว้แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้แต่นี้นะคะเป็นกองทุนถ้าสังเกตได้3ปีให้หลังเนี่ยเกิน 8% ต่อปีเนี่ยถึง5กองทุนด้วยกันนะคะจริงๆมี10ปีด้วยนะข้อมูลนี้ไปหาได้ใน morningstarthailand.com นะคะ morningstarthailand.com เขารวมข้อมูลกองทุนของประเทศไทย 2,000 กองทุนเอาไว้หมดเลยนะคะไปไล่ดูไส้ในได้เลยนะคะว่าแต่ละกองทุนลงในอะไรเป็นลักษณะแบบไหนเป็นแบบหุ้นโกรทหรือเปล่าเป็นหุ้น value หรือเปล่าหุ้นในประเทศไหนสัดส่วนเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีน้ำหนักของกลุ่มอุตสาหกรรมไหนมากน้อยอย่างไรค่าธรรมเนียมมีอะไรบ้างมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยเป็นต้นขั้นต่ำในการลงทุนเท่าไหร่ใครเป็นคนบริหารจัดการมีหมดเลยนะคะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ก็เป็นเว็บหนึ่งที่เฟิร์นชอบใช้เหมือนกันนะคะสุดท้ายย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะผลของการอดทนรวยนะคะหน้าสุดท้ายสุดนะคะยิ่งลงทุนนานยิ่งลดโอกาสขาดทุนถ้าคุณลงทุนได้10ปีโอกาสขาดทุนจะเหลือ 6% นะคะจาก S&P 500นะคะไม่มีข้อมูลของหุ้นไทยคือต้องยอมรับว่าทำไมชอบเอาข้อมูลอเมริกามาจังเลยนะคะเพราะว่าอเมริกานี่เป็นประเทศแห่งการทำข้อมูลนะคะเขาเอา data มาผสมนู่นผสมนี่ทำ research นะคะแล้วก็ grouping นะคะตัว big data ของเขาเนี่ยเยอะมากมันเลยมี paper ของอเมริกาเยอะนะคะของไทยมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะนะคะเลยอาจจะไม่ได้เอามาแชร์ได้มากนักนะคะแต่ว่าถ้ามีก็จะเอามาแชร์ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดฝนว่าเราก็ global citizen น่ะคือเราก็ใช้ของที่ไม่ใช่ของไทย 100% แล้ววันนี้เราก็ดูกันผ่านแพลตฟอร์มของอเมริกานะคะก็คือของ Google เนาะนั่นก็คือ YouTube หรือว่า Facebook ก็คือ Meta
เราก็ใช้โทรศัพท์นะคะที่ไม่ใช่ไทยแบรนด์นะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งอเมริกาฝั่งจีนฝั่งเกาหลียังไงก็ตามเนี่ยมันก็เป็น global ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นการลงทุน global ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสในเมื่อเราเป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วนะคะเราใช้เงินกับเขาอยู่แล้วเราก็ไปถือหุ้นเขาเลยนะคะจะได้ benefit ไปด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสุดท้ายก็เลยฝากเอาไว้แล้วกันนะคะว่า3สิ่งนะคะที่อยากจะให้ระวังนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเรื่องการเงินนะคะ1ก็คืออย่าคิดน้อยเรื่องหนี้คิดให้มากๆนะคะก่อนหนี้เนี่ยเป็นไปได้อย่าก่อนหนี้ใหม่นะคะแล้วก็ลดหนี้เก่าให้เร็วที่สุด2ก็คือวางแผนภาษีด้วยนะคะ3ก็คือเริ่มลงทุนกันด้วยนะคะไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนเริ่มดีกว่าไม่เริ่มนะคะทีนี้เดี๋ยวมาคุยกันสักเล็กน้อยมีเวลาสัก 2-3 นาทีนะคะสวัสดีนะคะคุณแวนดี้คุณคอนนะคะแล้วก็คุณดิสิสิทธิ์นะคะบอกว่ามาทันรายการสดครั้งแรกโอ้ดีใจด้วยนะคะดีใจได้เจอกันเนาะคุณนิติบอกว่าเงินหายใจเข้าเงินหายใจออกแต่เงินอย่าหายนะคะ ดั่งดอกไม้บานโอเคเดี๋ยวนะขอแอบดูนิดหนึ่งหุ้นเทคเมกาแบบปันผลกับไม่ปันผลแบบไหนดีกว่ากันจริงๆสไตล์ของหุ้นเทคเนี่ยจะเป็นหุ้นโกรทนะคะหุ้นโกรทก็แปลว่าเป็นหุ้นเติบโตนั่นหมายความว่าในความเป็นจริงถ้าสไตล์ของหุ้นน่ะมักจะไม่ปันผลอยู่แล้วเพราะว่าหุ้นปันผลก็จะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างนิ่งและนะคะก็คือรายได้สม่ำเสมอนะคะแล้วก็เขารู้อยู่แล้วว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาจะสามารถนำเงินมาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้มากน้อยแค่ไหนคือไม่ต้องเอากำไรไปขยายกิจการนะคะอาจจะต่างกับหุ้นโกรทเนี่ยย้อนกลับไปนิดนึงแล้วกันคือปันผลมาจากไหนปันผลคือมาจากกำไรถูกไหมคือถ้าบริษัทมีกำไรจะแบ่งปันผลมาให้ผู้ถือหุ้นทีนี้คำถามก็คือหุ้นเทคเป็นหุ้นแบบไหนหุ้นเทคเป็นหุ้นแบบหุ้นโกรทนั่นหมายความว่าเขาต้องเอากำไรไปขยายกิจการไปลงทุนในเทคโนโลยีนะคะใน AI ใน Big Data Machine Learning Cloud อะไรก็ตามแต่เนี่ยส่วนใหญ่มันใช้เงินไม่ว่าจะเป็นลงทุนในเทคโนโลยีหรือว่าลงทุนในคนที่พัฒนาเทคโนโลยีซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ามีกำไรหุ้นพวกนี้มักไม่ค่อยจ่ายปันผลแล้วค่ะเพราะว่าเขาต้องเอากำไรไปทำให้บริษัทมันโตขึ้นมันโกรธขึ้นตรงกันข้ามกับหุ้นปันผลนะคะหุ้นปันผลจะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่อาจจะไม่ต้องโตและไม่ต้องขยายกิจการไปแล้วแต่ว่าค่อนข้างนิ่งนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะคาดการได้นะคะว่าแต่ละปีรายได้ของเขาเนี่ยจะทำให้เกิดกำไรมากน้อยแค่ไหนเขาถึงปันมาให้กับผู้ถือหุ้นได้ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะดังนั้นถามว่าไหนดีกว่ากันเนี่ยต้องบอกว่าเฟิร์นเชื่อว่ามันเป็นสไตล์มากกว่าหุ้นโกรทไม่ค่อยปันผลอยู่แล้วเพราะเขาต้องเอากำไรไปขยายกิจการแต่ว่าหุ้นปันผลเนี่ยก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ค่อยโกรธแล้วนะคะอาจจะมีบ้างที่เป็นหุ้นโกรทที่จ่ายปันผลแต่เขาก็จะจ่ายปันผลไม่ได้เยอะนะคะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณ Stock for Life Thailand เนี่ยนะคะต้องการอะไรต้องการปันผลก็คือต้องการกระแสเงินสดระหว่างทางหรือต้องการความมั่งคั่งก้อนใหญ่ปลายทางกับหุ้นโกรทนะคะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยหุ้นโกรทเนี่ยก็จะตอบโจทย์ในส่วนหลังก็คือเขาก็จะโตแล้วก็ตัวราคาของเขาเนี่ยมันจะสูงขึ้นนั่นแปลว่าคุณน่าจะได้ benefit จากตัว capital gain หรือว่ากำไรจากราคามากกว่าส่วนของปันผลด้วยซ้ำนะคะนี่ก็ฝากไว้ให้คิดและกันลองนำไปต่อยอดดูนะคะคุณนิติบอกว่าเก็บเงินสดกองทุนรวมแล้วหุ้นนะคะทำคอนเทนต์ถูกใจรู้ใจมากนะคะคุณวรพจน์โอเคอายุ23อยากรวยดีค่ะอยากรวยก็ต้องทำแบบคนรวยนะคะคือใช้น้อยกว่าที่หาไม่เป็นหนี้หาเงินให้ได้หลายทางแล้วก็ต่อยอดเงินด้วยการลงทุนที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าตอนนี้มีหลอกลงทุนเยอะมากนะคะก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรที่การันตีผลตอบแทนนะคะโอนเงินไปเลยได้แน่นอนเดือนละ 10% 20% อะไรแบบนี้อย่านะคะถ้าอยากรู้ว่าเรากำลังลงทุนกับบริษัทหรือว่ากับคนที่เขาเป็นคนที่ได้รับใบอนุญาตแล้วก็ไม่ถูกหลอกหรือเปล่าก็ให้ไปเช็คที่กลต.นะคะเสิร์ชคำว่าใบอนุญาตกลต.แล้วก็เสิร์ชชื่อบริษัทหรือว่าเสิร์ชชื่อคนที่เขาเนี่ยเป็นคนมาชวนเราลงทุนได้เลยนะคะถ้าคนมีใบอนุญาตมันจะขึ้นมาให้บริษัทที่มีใบอนุญาตมันจะขึ้นมาให้เลยนะคะแต่ก็ต้องระวังเพราะว่ามีคนเอาโลโก้แล้วชื่อบริษัทจริง
ไปหลอกนะคะแต่เวลาเราโอนเงินทำ transaction ก็ต้องสังเกตด้วยว่าโอนเงินไปไหนเช่นบริษัท ABC จำกัดมหาชนสมมตินะคะเป็นบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งแต่เวลาโอนเงินกลับไปโอนเงินให้กับนายกอไก่ใจไม่ดีพออย่างเงี้ยปุ๊บเราก็ได้แล้วว่าเอ้าทำไมเงินลงทุนที่เราจะลงทุนกับบริษัท ABC กลับเป็นชื่อบัญชีของนายกอไก่อันนี้ต้องนะคะเราก็ต้องให้มากนะคะสำหรับเรื่องของการเงินในช่วงวันนี้โอเคคุณวรณีนะคะบอกว่าติดตามตลอดเลยนะคะคุณสุรัชเชษบอกลูกจ้างจะไม่รวยจากอาชีพลูกจ้างคือเฟิร์นว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนคือเฟิร์นเองนะคะเคารพทุกอาชีพเพราะว่าเฟิร์นเชื่อว่าแต่ละคนมีทาเลนต์ไม่เหมือนกันเชื่อไหมคือบางคนเป็นลูกจ้างมืออาชีพที่เก่งมากแต่พอมาทำเองก็ไปต่อไม่ได้เฟิร์นรู้จักหลายคนนะคะที่เขามีฝีมือมากยกตัวอย่างพี่คนหนึ่งก็ได้เขาเป็นช่างทำผมประจำให้กับเฟิร์นเลยนะคะเขาอยู่ร้านหนึ่งที่เฟิร์นบังเอิญไปเจอร้านนี้แล้วก็บังเอิญทำกับพี่คนนี้ครั้งแรกแล้วก็ติดใจหลังจากนั้นเนี่ยเฟิร์นซื้อแพ็กเกจของร้านเลยเพราะอยากทำกับพี่คนนี้แต่ว่าผ่านไปไม่นานนะคะปีหนึ่งโดยประมาณนะคะพี่เขาก็ลาออกจริงๆเขามีฝีมือดีมากนะคะเฟิร์นชวนเพื่อนมาทำหลายคนทุกคนติดใจพี่คนนี้หมดเลยนะคะกลายเป็นแบบลูกค้าประจำของร้านนี้เพราะช่างคนนี้ทีนี้เขาก็ลาออกไปแล้วเฟิร์นก็ถามเขาว่าไปไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาบอกว่าเขาจะไปเปิดร้านของตัวเองเฟิร์นก็เชียร์อัพนะบอกเฮ้ยทำเลยเพราะว่าเชื่อว่าเขามีฝีมืออยู่แล้วลูกค้าน่าจะติดเขาอย่างเราอย่างเงี้ยถ้าเขาเปิดร้านเราก็อยากจะไปอุดหนุนเขาเพราะเราก็เชื่อใจในฝีมือแต่เชื่อไหมว่าผ่านไป6เดือนนะคะเขายังไม่เปิดร้านเลยเฟิร์นตามเขาตลอดนะเพราะว่าผมมันก็เปลี่ยนต้องตัดผมทุกๆเดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ย2เดือนก็แล้ว4เดือนก็แล้ว6เดือนก็แล้วยังไม่เปิดร้านเลยล่าสุดก็เลยถามว่าเอายังไงคะพี่จะเปิดร้านเมื่อไหร่ เขาบอกว่าสุดท้ายเขากลับไปเป็นช่างประจำอีกร้านหนึ่งเห็นไหมคือบางคนน่ะเหมาะกับเป็นลูกจ้างมืออาชีพที่ดีนะแต่เขาอาจจะไม่ถนัดกับการเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เขาถึงบอกไงว่ามันมีตัวเลขกันนะคะอาจจะไม่ได้เป๊ะเนาะบริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยนะคะที่จะเหลืออยู่ใน5ปีเนี่ยก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งเนาะอยู่ได้ถึง10ปีก็จะลดลงมาอีกนะคะอยู่ได้ถึง20-30ปียิ่งลดลงไปเรื่อยๆเพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับการเป็นฟรีแลนซ์หรือไม่ใช่ทุกคนเหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการและหลายคนเป็นลูกจ้างมืออาชีพได้ดีและรวยได้ด้วยนะคะเหมือนที่เฟิร์นเองเพิ่งทำคลิปก่อนหน้านี้ว่าความเข้าใจผิดกับคนรวยเนี่ยนะคะซึ่งเชื่อไหมว่าคนจำนวนมากเฟิร์นจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่เกินครึ่งแน่นอน70หรือ80หรือ90%เนี่ยแหละเขารวยจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะแต่เขาลงทุนแบบสม่ำเสมอและมีวินัยโดยเฉพาะในกองทุนเกษียณบ้านเขาก็ 401k นะคะบ้านเราก็ provident fund แบบนี้เป็นต้นถ้าใครมี provident fund ก็เติมเข้าไป15%ตามสิทธิ์ของเราหรือถ้าไม่อยากเติมก็ไปลงทุนใน ARMREF ก็ได้นะคะถ้าเต็มสิทธิ์แล้วก็ไปลงทุนกองทุนปกติก็ได้แต่ถือให้ยาวเหมือนกองทุนเกษียณก็รวยได้ด้วยเหมือนกันนะคะอย่าให้ปรับทัศนคตินิดนึงเพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะทำงานแบบแก่นๆนะเพราะเราคิดว่าโอ้ทำไปก็ไม่รวยหรอกทำไปเราก็ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เชียร์อัพให้กับทุกคนเพราะเฟิร์นเองตอนที่เฟิร์นปลดล็อกตัวเองได้ตอนที่ทำงานก็คือเป็นมนุษย์เงินเดือนนะเก็บเงินได้เนี่ยล้านแรกเนี่ยก็มาจากมนุษย์เงินเดือนในเวลาสั้นๆนะคะแล้วก็มี asset ก็คืออสังหาริมทรัพย์ในเวลาประมาณ5-7 ปีเป็นจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะคะโอเคสวัสดีครับขอคำแนะนำเกี่ยวกับการบริหารด้านการเงินเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะคะหลายข้อทีเดียวลองดูนะคะคริสติบอกว่าตื่นมาฟังคุณวิทย์กับคุณเฟิร์นเที่ยงฟังพี่กวี เย็นมาฟังสรุปจากอาจารย์นิพนธ์แบ่งเงินที่ละ3กองเงินสด DCA กองทุนแล้วก็หุ้นโอเคเยี่ยมมากนะคะคุณนิติต้องทำงานประจำด้วยหรือเปล่านะหรือว่าเอาเวลาทำงานประจำทำงานไปแล้วก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยมาเพิ่มทักษะด้านการเงินถ้าใช่เนี่ยก็ตอบโจทย์เลยนะคะก็คือข้อ2เนอะก็คือใช้ข้อดีจากการมีเวลาที่แน่นอนไปจัดสรรทำอย่างอื่นที่เพิ่มทักษะแล้วก็เพิ่มเวลให้กับตัวเรานะคะตอนนี้25เก็บเงินตั้งแต่21รักษาสุขภาพจิตใจสุขภาพกายถึงเป้าหมายค่อยใช้เงิน40ผมได้ขับ Lambo พอดีครับโอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะLambo ตอนนั้นไม่แน่ใจนะว่าอาจจะเป็นแบบ Lambo ไฟฟ้าหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น อันนี้หยอกๆนะคะโอเค DCA ใช่ไหมครับส่วนตัวฟันยัง DCA อยู่นะคะแล้วก็ลงทุนล่ำซ้ำก็คือเป็นก้อนๆเป็นระยะนะคะถ้าเห็นโอกาส
การถือระยะยาวจะชนะเงินเฟ้อไหมครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถืออะไรนะคะเช่นถ้าตราสารหนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยยกเว้นมันจะมี inflation link bond นะคะก็คือพันธบัตรที่ลิงก์กับเงินเฟ้อนะคะของสหรัฐจะมีนะของบ้านเราฝนไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะทำให้โอกาสของการได้รับผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อมีนะคะแต่ว่าถ้าตราสารหนี้หรือพวกแบบตลาดการเงินน่ะตัวเงินคลังพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรแบงก์ชาติถ้าบ้านเราเนี่ยอาจจะชนะเงินเฟ้อได้เพราะว่าบ้านเราเงินเฟ้อไม่ได้สูงนะคะ 2% 3% return ของพวกพันธบัตรเหล่านี้ก็อาจจะสักประมาณ 3% บวกลบอย่างเงี้ยเป็นต้นอาจจะใกล้เคียงกันเกือบ offset กันเลยนะคะแต่ถ้าผสมหุ้นนิดนึงอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสที่จะชนะเงินเฟ้อแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วยก็ดูสัดส่วนที่เหมาะสมกับตัวเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะคุณเฟิร์นพอร์ตเยอะจัง เพราะว่าลงมานานมั้งค่ะคือลงทุนมานานนะคะแล้วก็ค่อยๆเติมเงินเรื่อยๆแล้วเราก็เห็นแล้วแหละว่าพอเราลงแล้วเนี่ยมันเห็นอานิสงส์ของ compound interest ของดอกเบี้ยทบต้นแล้วก็ของความมีวินัยในการสะสมเงินนะคะเราก็รู้สึกแฮปปี้ที่เราจะเอาเงินมาลงทุนคือเฟิร์นเองเนี่ยจริงๆวันนี้เกษียณสบายได้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เฟิร์นไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่วัยรุ่นเขาใช้กันนะคือปิดเทอมเนี่ยก็ไปทำงานพิเศษคือเพราะว่าเรามีเป้าหมายไงว่าเราอยากจะมีรายได้เยอะนะคะแล้วก็เราอยากจะมีรายได้เสริมรวมถึงอยากจะไปถึงเป้าหมายด้านการเงินเร็วๆอะไรเงี้ยจริงๆรายได้พิเศษสมัยก่อนไม่ได้เยอะเลยนะคะวันหนึ่งก็หลักร้อยคล้ายๆแบบค่าแรงขั้นต่ำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้มีทักษะอะไรนะคะก็ไปเป็นเด็กนะคะในร้านแซนด์วิชแห่งหนึ่งนะคะไปทำแซนด์วิชนะคะเขาก็ให้กินวันละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กลับมาแบ่งที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ว่าค่ารถไปกลับก็แรงอยู่เหมือนกันเพราะว่าร้านที่เป็นร้านอาหารหรือว่าโอกาสที่จะให้เด็กทำงานในช่วงปิดเทอมส่วนใหญ่ก็อยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะโอเคก็จะบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันต้องแลกคือเฟิร์นเชื่อว่าเรื่องเงินมันต้องแลกหมายความว่าเราแลกความไม่สบายในช่วงต้นช่วงประมาณสักก่อนทำงานนะสักประมาณอายุ20ตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยจนถึงอายุ30เนี่ยเฟิร์นแทบจะแบบเกือบจะไม่ได้ใช้ชีวิตเลยนะเพราะเฟิร์นทำงานแบบหนักมากหนักแบบจริงๆอะค่ะคือ5วันทำงานปกตินะคะแล้วก็ทำฟรีแลนซ์ด้วยคือเขียนบทความด้วยนะคะแล้วก็ทำแบบเยอะมากรับสอนพิเศษก็มีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือแม้แต่บางทีก็ไปช่วยบริษัทที่คุ้นเคยกันอย่างเงี้ยนะคะทำอะไรบางอย่างให้กับเขาอย่างเงี้ยเป็นต้นเรื่องคอนเทนต์ส่วนใหญ่เฟิร์นจะได้เรื่องคอนเทนต์อย่างเงี้ยเขียนหนังสือนะคะเราก็เขียนบทความลงในนิตยสารทำวิทยุโหทำเยอะมากนะคะเยอะจนกระทั่งแบบเหนื่อยอะรู้เลยว่าแต่ว่าอยากให้ทุกคนในวัยนั้นนะ20-30เนี่ยเต็มที่ไปเลยเพราะเรามีแรงค่ะเรามีแรงมากพอที่เหนื่อยแล้วมันกลับมารีบูสต์ได้เร็วอะอย่างวันนี้ให้กลับไปทำงานแบบนั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคือแค่วันนึงอดนอนหรือนอนได้ไม่ถึง6ชั่วโมงเนี่ยอีกวันก็แบบสมองไม่ไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นถ้าให้เฟิร์นเลือกนะเฟิร์นก็จะทำแบบเดิมคือ20-30เฟิร์นจะทุ่มเทกับการใช้แรงทำเงินเพิ่มทักษะแล้วก็เอาเงินที่ได้จากการใช้แรงทำเงินเนี่ยไปลงทุนให้เต็มที่เลยแล้วดอกผลมันจะออกมาเองอะค่ะหลังจากวันที่เราเนี่ยผ่านมาสัก15ปีเนี่ยเห็นชัดมากเลยนะคะโอเคอิจฉามาก300จุดแต่วันนั้นน่ะค่ะเฟิร์นไม่ได้ลงเยอะเลยนะหมายถึงว่าเฟิร์นก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องของโลกลงทุนมากนักเพราะว่าเพิ่งเข้าไปใน Money Channel ก็ค่อยๆศึกษาแต่ว่าจำได้วันนั้นที่ลงทุนตอนเรียนมหาวิทยาลัยปี2คือซื้อกองทุนเซ็ต50นั่นจึงเป็นเหตุผลว่านั่นเป็นกองทุนแรกเลยที่เราลงทุนคือกองทุนดัชนีนะคะแล้วก็ลงทุนยาวมาจนกระทั่งเราเห็นว่าหุ้นไทยไม่ค่อยไปไหนแล้วเราก็เลยเปลี่ยนไปลงทุนอย่างอื่นเป็นต้นนะคะคุณวร วลานบอกตอนนี้เป็นหนี้เยอะมากนะคะวิธีการจัดการหนี้ก็คือ1ลิสต์ออกมาให้หมดเลยว่าเรามีหนี้อะไรแล้วก็หนี้แต่ละประเภทดอกเบี้ยเท่าไหร่เพราะว่าดอกเบี้ยไม่เท่ากันเราจะได้รู้นะคะว่าถ้าเรามีเงิน1ก้อนเนี่ยเราควรจ่ายหนี้ก้อนไหนก่อนก็คือหนี้ที่บอกดอกเบี้ยสูงก่อนถ้าเป็นไปได้อยากให้รวมหนี้นะคะลองไปคุยกับสถาบันการเงินลองไปคุยกับโครงการคลินิกแก้หนี้ดูนะคะถ้ารวมได้รวมหนี้ปุ๊บเนี่ยข้อดีคือมันจะทำให้ภาระการใช้จ่ายต่อการจ่ายหนี้ต่อเดือนน้อยลงกับมันอาจจะช่วยเราเรื่องของการลดเขาเรียกอะไรลดภาระดอกเบี้ยนะคะเพราะว่ามันจะมีหนี้แบบ 20% ใช่ไหมคะหนี้ดอก 10% หนี้ดอก 5% อะไรอย่างเงี้ยหรือมันแปลงไปเป็นหนี้ที่มีหลักประกันได้ไหมถ้าหนี้มีหลักประกันเนี่ยตัวดอกเบี้ยมันก็จะลดลงนะคะหลังจากนั้นก็ไปดูค่าใช้จ่ายนะคะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรที่ตัดได้บ้างไม่จำเป็นตัดให้หมดนะคะบางทีมันมีจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บนะคะเช่น
ค่า subscription เดือนหนึ่งหลักร้อยปีหนึ่งหลักพันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือว่าค่าบริการต่างๆเช่นฟิตเนสนะคะหรือว่าค่าเมมเบอร์แล้วก็บางทีค่าโทรศัพท์เนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามนะบางคนจ่ายเดือนหนึ่งหลายร้อยหรือว่าเป็นพันแต่ไม่ได้ใช้โทรเลยปัจจุบันใช้โทรผ่านไลน์เกือบ 100% แล้วก็อาจจะลดตัวส่วนของ voice ลงนะคะแล้วก็เอา data เนี่ยก็คือตัวอินเทอร์เน็ตที่ใช้เนี่ยนะคะให้มัน cover แบบนี้ก็ได้หรือบางคนบ้านมี Wi-Fi แต่จริงๆแล้วแทบจะไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้จากมือถือเป็นหลักยกเลิก Wi-Fi ก็ประหยัดเดือนหนึ่งได้ 500-600 เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นคือเฟิร์นคิดว่าเราต้องแจงออกมาให้เห็นก่อนเพราะว่าถ้ามันอยู่ในหัวมันจะเครียดนะคะเอาออกมาให้หมดเวลาเฟิร์นมีงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็จะเอาออกมาเขียนออกมาเลยว่า1 2 3 4ต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จัด priority นะคะทำจบงานหนึ่งให้รางวัลตัวเองนิดหนึ่งนะคะเราปลดหนี้เสร็จก้อนหนึ่งให้รางวัลตัวเองนิดหนึ่งแต่ว่าอย่าเป็นหนี้เพื่อให้รางวัลตัวเองอีกนะก็คือต้องพยายามตัดหนี้ใหม่ให้ได้มากที่สุดนะคะ2ก็คือลองหารายได้จากทักษะที่เรามีทำอาหารเก่งไหมลองทำอาหารขายดูไหมโพสต์ใน Facebook ก็ได้นะคะทุกคนมี Facebook อยู่แล้วเป็น Public สักหน่อยนะคะแล้วก็บอกไปเลยว่าคุณสมบัติของอาหารเรามันโดดเด่นกว่าที่อื่นยังไงมันอาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณสุขสกีบอกว่าเป็นเด็กสปป.ลาวจะลงทุนผ่านกองทุนไทยต้องทำอย่างไรบ้างยังไม่มีข้อมูลเลยเดี๋ยวขอไปหาก่อนได้ไหมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาตอบในครั้งหน้านะคะไม่แน่ใจว่าต่างชาติลงทุนได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องเดินทางมาเปิดบัญชีที่ไทยไหมนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่มีกองทุนรวมอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเฟิร์นหาข้อมูลให้นะคะเดี๋ยวแปะไว้ก่อนนะคุณชุติการบอกว่าปกติฟังย้อนหลังตลอดหลายคนเพิ่งมาฟังสดครั้งแรกนะคะสวัสดีคุณชุติการคุณวิรชาด้วยนะคะคุณพิชัยบอกว่าแนะนำกองทุนปันผลสม่ำเสมอลงทุนยาวๆเลยครับจริงๆเนี่ยถ้าชอบปันผลเนี่ยมันจะมี Set HD นะคะก็คือเป็นดัชนีของตลาดหลักทรัพย์ที่เขาเลือกหุ้นปันผลเขามีแคตตากรีเลยเป็นจำได้ไม่เป๊ะนะคะซึ่งเขาจะเลือกหุ้นไทยที่มีปันผลดีอยู่ในดัชนี Set HD เลยนะคะลองไปดูว่าเราซื้อดัชนีเลยไหมหรือเราซื้อกองทุนที่ไปลงใน Set HD ได้ไหมนะคะถ้าได้เนี่ยข้อดีคือมันเป็น Index Fund มันก็จะค่าธรรมเนียมถูกหน่อยนะคะเฟิร์นอาจจะไม่มีข้อมูลในวันนี้นะคะแต่ว่าอยากให้ไปทำการบ้านเพิ่มเติมดูนะคะอยากให้ทำเรื่องหุ้นกู้บ้างครับมีมาเยอะมากหุ้นกู้เนี่ยตอนนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของบริษัทที่เอาเขาเรียกอะไรปล่อยกู้เขาเรียกอะไร roll over ถึงเวลาที่ต้องชำระคืนเงินกู้ก็เลยจำเป็นต้องออกหุ้นกู้ล็อตใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไปดูเครดิตเขาหน่อยนะคะไปดูกิจการเขาหน่อยแล้วก็ไปดูประเภทของหุ้นกู้หน่อยเพราะว่ามันมีหลายประเภทมากเดี๋ยวมีโอกาสจะทำเรื่องหุ้นกู้ให้นะคะคุณอตินันบอกชุบไฟนะคะโอเคค่ะนั่งแถวหน้ากันทุกคนเลยนะคะชอบแซวเพราะว่าพอออนไลน์เนาะเราไม่มีแถวหน้าแถวหลังทุกคนได้อยู่แถวหน้าหมดเลยนะคะโอเคได้ยินบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องลงทุนให้ได้กำไร 8% ต่อปีอยากทราบความหมายที่แท้จริงถ้าลงทุน100,000กำไรต่อปีคือ 8,000 กำไรอีก 8,000 รวมเป็น 16,000 แบบนี้ถูกไหมครับไม่ถูกค่ะดีเลยที่ถามแบบนี้มันคือคอมพาวคือกำไรทบต้นเช่นสมมุติเดี๋ยวจะต้องกดเครื่องคิดเลขไหมเนี่ยเช่นสมมุตินะคะปีนี้เราลงทุน 100,000 บาทถูกไหม100,000 บาทปีหน้าเราได้ 8% แปลว่าเราได้ 18,000 บาทถูกไหมคะทีนี้เราจะได้อีก 8%จาก 18,000 คือ 8,640 บาทดังนั้นรวมกัน 2 ปีจะเป็น 16,640 บาทพอปีที่ 3 มันก็จะกลายเป็น 116,400เอาละ160,640 บาทบวก 8% เข้าใจไหมคะมันก็จะทบต้นไปเรื่อยๆมันจะไม่ใช่ 8% คือ 8,000 เป๊ะๆทุกปีแต่มันจะบวกขึ้นมาเพราะว่าต้นเราจะมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้อานิสงส์ของ compound interest มันเกิดแน่นอนนะคะ in case ว่าผลตอบแทนเท่ากันทุกๆปีนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่เป๊ะหรอกมันจะมีบางปีขึ้นไป10บางปีลงมา5อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เฉลี่ยระยะยาวฟันปลามันจะเป็นเส้นตรงมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยมันโอเคนั่นเองนะคะอันนี้อธิบายนะคะให้เห็นภาพมากขึ้นเริ่มต้นช้าออมตอน37 60
70%ทุกเดือนเยี่ยมมากค่ะเริ่มช้าดีกว่าไม่เริ่มและเริ่มช้าแล้วออมได้เยอะก็ถือว่าดีมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะคุณวิรชาอย่างน้อยที่สุดก็เราเริ่มแล้วนะคะเราก็ทำให้เห็นแล้วว่าเราได้ก้าวที่1แล้วนะคะแต่ว่าจะถึงก้าวที่10ก้าวที่100เมื่อไหร่นะคะแต่ละสเต็ปเนี่ยก็ค่อยๆประคองพอร์ตของตัวเองด้วยความผันผวนที่เกิดขึ้นนะคะหรือว่าเข้าไปดูไส้ในของสินทรัพย์จัด allocation จัดสรรสินทรัพย์ให้ดีๆนะคะอย่าให้เสี่ยงเกินไปหรือว่าเซฟเกินไปจนทำให้เราเนี่ยหาผลตอบแทนไม่ได้ทันกับเงินเฟ้อนะคะโอเคอยากให้จัดอันดับ RMF ที่น่าศึกษาโอเคเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวทำให้นะคะให้ทีมทำให้ใช้สิทธิภาษีครบ 500,000 ทุกปีค่ะเยี่ยมมากนะคะชอบเสียงพูดชัดถ้อยชัดคำกำลังดีระบบเสียงโอเคขอบคุณมากค่ะวันนี้หัวจะพังนิดนึงนะคะเพราะว่ายุ่งมากเลยทั้งวันแนะนำลงทุนหุ้นอเมริกาหน่อยครับตอนนี้หุ้นอเมริกาก็ลงทุนได้หลายช่องทางนะคะลงทุนผ่านบริษัทหลักทรัพย์ไทยที่เปิดพอร์ตแบบออฟชอร์ก็คือพอร์ตต่างประเทศก็ได้ก็ซื้อด้วยรายตัวเลยก็มีนะคะหรือพวกแบบตอนนี้มันมีดิจิตอลแอปพลิเคชันนะคะของสถาบันการเงินในบ้านเราก็เยอะนะคะดามอย่างเงี้ยของทางบริษัทหลักทรัพย์พัทระInnovest X นะคะของทางบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นบริษัทหลักทรัพย์ Innovest X นะคะก็ได้ก็เป็นบริษัทลูกของไทยพาณิชย์อย่างเงี้ยก็มีนะคะแล้วก็มีอีกหลายแพลตฟอร์มนะคะถ้าลงทุนหุ้นรายตัวแต่ถ้าลง ETF นะคะก็มีอีกเหมือนกันจะลงผ่านอาจิตะก็มี Stashaway ก็มีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็แพลตฟอร์มที่เมื่อกี้พูดไปก็มีด้วยเหมือนกันหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์อื่นๆก็มีนะคะแต่เฟิร์นอาจจะไม่ได้ทราบทั้งหมดลองไปดูเงื่อนไขเพราะว่าบางที่ก็จะมีขั้นต่ำบางที่ก็ไม่มีขั้นต่ำที่พูดไปส่วนใหญ่ไม่มีขั้นต่ำนะคะยกเว้นอาจิตะเนี่ยมีขั้นต่ำนะคะก็อาจจะต้องไปดูหน่อยว่าเราเนี่ยเหมาะกับอะไรนะคะแล้วก็หุ้นอเมริกาก็ต้องดูเปเปอร์ด้วยเหมือนกันแต่ว่าข้อมูลอเมริกาหาค่อนข้างง่ายคือมันเป็นฟรี Data เยอะมากนะคะ Yahoo Finance ก็มี CNBC ก็มีนะคะมีตัวงบการเงินให้หมดเลยหรือใครไป Subscribe ของตัว Bloomberg เนี่ยก็จะเห็นละเอียดชัดทีเดียวนะคะก็ลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะแนะนำการจัดพอร์ตกองทุนรวมสถานการณ์แบบนี้หน่อยครับจริงๆเฟิร์นไม่ค่อยได้ปรับพอร์ตนะคือส่วนตัวด้วยความที่แล้วแต่คนละกันคือเฟิร์นรับความเสี่ยงได้สูงมากย้ำนะคะนั่นหมายความว่าเฟิร์นลงทุนหุ้นเกือบ 100%แต่ต้องกลับมาถามตัวเองนะคุณดีเคว่าเราลงทุนหุ้นได้เกือบ 100% เหมือนเฟิร์นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่เหมือนเนี่ยก็ไม่ควรลอกตามแบบนะคะคือส่วนตัวเฟิร์นเองเนี่ยหลังๆนะคะเฟิร์นก็จะเอาเงินใส่ไปแต่ global equity จบเป็น passive fund แล้วก็เราก็ถ้าใครยังไม่เคยลงทุนเนี่ยก็หรือว่าคนที่อยากจะลงทุนกองทุนรวมก็อยากให้ไปหา e-class ก็คือกองทุนที่เป็น electronic class นะคะก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียมซึ่งเขาจะมีลิมิตนะคะของ SCBAM เนี่ยให้ไปลงทุนผ่าน SCBAM Fund Click นะคะเป็นแอปพลิเคชันของเขาส่วน LH ก็จะมี LH Fund ออนไลน์นะคะSCBAM เนี่ยเขาจะมีกองทุนเยอะหน่อยนะคะแล้วก็วงเงินของเขาสำหรับ e-class เนี่ย1ล้านบาท LH Fund ออนไลน์เนี่ย วงเงินของเขา2ล้านบาทนะคะกองทุนก็ไปลองศึกษาดูแต่ต้องมีวงเล็บ E นะคะคือเป็น E-class ข้อดีคือมันประหยัดค่าธรรมเนียมไปเยอะเลยนะคะผลตอบแทนที่ได้ก็ได้เต็มๆแต่มีแค่2บลจนี้ในปัจจุบันทีนี้คำถามคือแล้วจะจัดพอร์ตอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่า1พอร์ตนั้นเนี่ยใช้หลัก WFH นะคะ What คือเป้าหมายคืออะไรคือถ้าเป้าหมายระยะสั้นไม่ต้องจัดอะไรเลยค่ะคือใส่เงินไป e-saving จบนะคะเพราะว่า e-saving ให้ผลตอบแทนรัน 1.5-1.6% ต่อปีโอเคแล้วไม่ต้องเสี่ยงนะคะระยะสั้นเช่น3เดือน6เดือนอีเวน1ปีเฟิร์นก็ว่าค่อนข้างสั้นนะคะแต่ถ้าเป้าหมายลงทุนระยะยาวเพื่อเกษียณนะคะถ้ารับความเสี่ยงได้ลงทุนได้นานนะคะไปลง global equity ก็คือไปลงหุ้นโลกเลยก็ได้นะคะแต่ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้จะกระจายก็คือหุ้นโลกส่วนหนึ่งตราสารหนี้ที่มีความมั่นคงสูงส่วนหนึ่งก็ได้โดยเช่นเดียวกันอันนี้คือไม่รวมสินทรัพย์ทางเลือกใดๆเลยนะที่มันมีความซับซ้อนหน่อยเช่นอสังหาริมทรัพย์ทองคำน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะมีวัฏจักรของมันดังนั้นถ้าไปลงทุนระยะยาวก็อาจจะทนกับความผันผวนไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จริงๆไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะคะถ้าเราไม่มั่นใจในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งโดยเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งโดยเฉพาะก็อย่าไปลงตามธีมตามเซกเตอร์นะคะตามธีมเช่นอะไรเช่นhealthcare อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า
ธีมหุ้นเวียดนามหุ้นจีนอะไรเงี้ยรายประเทศรายทวีปถ้าแบบนี้มันอาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะคะถ้าเราไม่มั่นใจอย่าใส่เงินไปหรือว่าถ้าอยากจะหยั่งไปนิดนึงก็แค่ประมาณไม่เกิน 5% ของพอร์ตก็พอนะคะเพราะว่ามันเป็น satellite port อะคือพอร์ตส่วนใหญ่เขาจะนิยามว่ามันจะมีสองส่วน core port กับ satellite port นะคะ core port ก็คือพอร์ตหลักเนี่ยก็จะลงทุนในสมมติ global equity ถ้าพูดถึงหุ้นล้วนนะคะเพราะว่ามันมีความกระจายความเสี่ยงของอุตสาหกรรมกระจายภูมิภาคในการลงทุนอยู่แล้วครบแต่ถ้าเราอยากจะไปหาผลตอบแทนเพิ่มเติมหรือเพิ่มความเสี่ยงขึ้นหน่อยหรือหาโอกาสจากธีมในบางจังหวะก็ไปลง satellite port ซึ่งไอ้ satellite port เนี่ยก็คือพวกเนี่ยหุ้นเวียดนามหุ้นอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะหุ้นจีนหุ้น healthcare หรือหุ้นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเฉพาะกลุ่มนะคะ EV AI อะไรอย่างเงี้ยที่เพิ่งมาก็ไม่ควรลงเยอะไม่ควรเกิน 5% เพราะฉะนั้นพอร์ตมันจะเบ้ไป satellite คือมีแต่หุ้นที่ความเสี่ยงกระจุกตัวเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ควรนะคะก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะโอเคส่วนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ1 ชั่วโมงเกือบครึ่งนะคะก็มาคุยกัน ในลงทุนนิยมกด subscribe กันไว้ได้จะได้ไม่พลาดกันอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะคะเดี๋ยวเฟิร์นกลับมาคุยกันต่อในครั้งต่อๆไปหรือว่าอยากให้พูดคุยสัมภาษณ์กับใครเรื่องไหนนะคะที่จะเจาะลึกเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้นก็ยินดีนะคะส่วนวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะลงทุนนิยมวันนี้นะคะชวนมาคุยในเรื่องของการลงทุนในตัวเองกันเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะวันนี้อยากชวนคุยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละรุ่นแต่ละเจนเนี่ยก็อาจจะมีวิธีในการที่จะทำงานแตกต่างกันรวมถึงทักษะที่จำเป็นของแต่ละรุ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะรุ่นที่เคยจำเป็นในทักษะหนึ่งแต่พอข้ามรุ่นไปอาจจะกลายเป็นทักษะที่ไม่จำเป็นอีกต่อไปก็ได้ตรงกันข้ามนะคะทักษะที่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่เคยถูกพูดถึงกลับอาจจะต้องมีนำมาติดตัวไม่เช่นนั้นก็จะอยู่ยากในโลกยุคปัจจุบันนะคะวันนี้เฟิร์นชวนคนหนึ่งมาคุยค่ะเป็นคนที่เขาเองจริงๆแล้วเป็น Gen Y นะคะเป็น Gen เดียวกับเฟิร์นเลยแต่ว่าเขามีโอกาสพูดคุยกับคน Gen X ที่เป็นผู้บริหารแล้วก็ผู้ประสบความสำเร็จจำนวนมากที่สำคัญคือองค์กรของเขาก็ทำงานกับคนรุ่นใหม่ Gen Z จำนวนมากด้วยเช่นกันนะคะเขาน่าจะเป็นคนที่เชื่อมโยงแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าอะไรเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่และอะไรควรตัดด้วยนะคะพูดกันพร้อมกันนะคะกับคุณเคนนครินทร์วรรณกิจไพบูลย์ค่ะ CEO แล้วก็บรรณาธิการบริหารของ The Standard นะคะสวัสดีค่ะเคนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณนะคะวันนี้แหมกว่าจะได้เวลาคุณเคนมาไม่ง่ายนะคะคุณผู้ชมคิวแน่นมายิกวันนดีครับนี้ขอบคุณที่มาคุยกันนะคะก่อนอื่นนะคะในฐานะที่เราทำงานกับคนหลายรุ่นทีเดียวนะคะมองว่าเราเห็นความแตกต่างความโดดเด่นของคนแต่ละรุ่นในมิติไหนบ้างคะสิ่งที่คุณเฟิร์นพูดเป็นเรื่องจริงนะครับว่าเจเนอเรชันมันมีแกลบอยู่จริงๆแต่ว่าผมคิดว่ามันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยยกตัวอย่างเช่นตอนที่ผมกับคุณเฟิร์นเนี่ยยังเด็กๆอยู่เนาะเราเริ่มเรียนจบมาเนี่ยผมก็จำได้ว่าก็จะมีคำพูดทำนองว่าเด็กสมัยนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนั้นไม่อดทนเลยนะใจร้อน พอสมัยนี้มามันก็มีคำพูดแบบนี้อีก เพราะฉะนั้นก่อนอื่นผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคม ถ้าเกิดว่าทุกเจเนอเรชันคิดเหมือนกันเนี่ยแปลกนะ แต่ถามว่าแต่ละเจนเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าเอ่อเหตุผลที่มันแตกต่างกันก่อน เหตุผลที่แตกต่างกัน เพราะว่าเราเกิดมาโลกคนละใบผมใช้คำนี้เลยนะมันคือโลกคนละใบยกตัวอย่างเช่นคนยุค Gen X นะครับที่แก่กว่าเราเนี่ยประมาณ10 ปีอย่างเงี้ยซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงซะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาเติบโตมาในยุคที่เศรษฐกิจมันเติบโตไม่ได้ยุคแบบที่พวกเราเป็นนะครับหรือว่าเด็กๆที่ตอนนี้เนี่ย Gen Z อะไรอย่างเงี้ยก็พูดตามตรงเขาเริ่มจับใจความได้เริ่มรู้ว่าสถานการณ์โลกเป็นยังไงเรื่องราวชีวิตของเขาจะเดินไปในทางไหนเนี่ยก็พูดตามตรงก็คือตอนที่มันเกิดรัฐประหารแล้วก็ในรอบ10 ปีเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโตต่ำกว่า 3% มาตลอดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทที่ผมเล่าตรงนี้ผมอยากจะให้เห็นภาพเฉยๆว่าไอ้โลกที่เราสัมผัสเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันส่งผลต่อวิธีคิดต่อ mindset ของเขาทีนี้ถามว่าแล้วแตกต่างกันยังไงก็อาจจะไล่สัก3 เจนหลักๆในตอนนี้นะครับ Baby Boomer ส่วนใหญ่ก็อาจจะเกษียณไปแล้วหรือว่าบางทีเป็นที่ปรึกษาเนาะแต่ถ้าเป็น Gen X เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยหลักๆคืออันดับที่1ที่เป็นคาแรคเตอร์เขามากๆเลยเขาทำงานค่อนข้างหนักแล้วเป็นคนที่มีความจะเรียกก็ได้ว่าจงรักภักดีต่ออะไรสักอย่างหนึ่งอย่างสม่ำเสมอต่อองค์กรของเขาต่อสถาบันที่เขาเชื่อหรือว่าต่อความคิดของเขาที่เขาเห็นมาตลอดระยะเวลาอาจจะเป็นเพราะว่าในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาผ่านยุค
คล้ายๆกับหลังสงครามโลกมาเนาะเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างจะยากลำบากแบบนี้มาเป็ค่ะนต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Gen X เนี่ยอาจจะไม่สัมผัสสงครามโดยตรงแต่รู้ว่าโลกในช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างยากลำบากเพราะฉะนั้นเขาก็จะอดทนอดกลั้นทำงานใดงานหนึ่งเนี่ยเพื่อเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็เอ่อไม่ได้มองเรื่อง work life balance มากนักมองว่าทุกคนเนี่ยต้องทำงานหนักๆๆๆๆแล้วค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ก็เป็นวิธีคิดอันหนึ่งแล้วก็เนื่องจากเขาเติบโตมาในยุคที่ไม่ได้มีดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบยุคแบบพวก Gen Y ก็ทำให้ความคุ้นเคยต่อความเร็วของโลกความคุ้นเคยต่อโลกดิจิทัลการสื่อความทางข้อมูลการเสพข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ตของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้มากนักก็จะมีชุดความคิดแบบหนึ่งนะครับส่วน Gen Y อย่างพวกเราเนี่ยเป็นเจนที่ตอนนี้แบบ in the middle เลยอยู่ตรงกลางนะผมเท่าที่ผมสังเกตตัวเองกับเพื่อนๆแล้วกันเนาะผมว่าเราเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเป็นเจนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่อง work life balance มากขึ้น คือไม่ได้เชื่อเรื่องการทำงานหนักที่สุด แต่เราก็ยังไม่ได้ถึงขั้นไปสุดว่าฉันจะต้องออกมาทำงานอิสระไปเลย ฉันจะต้องลงทุนเล่นหุ้นแล้วไม่ต้องมีงานประจำเลยเฮ้ยพูดง่ายๆคือเรายังมีความกลัวบางสิ่งบางอย่าง เพราะเราถูกพ่อแม่ของเราทั้ง Gen X หรือว่า Baby Boomer เนี่ยสอนมาในระดับหนึ่ง แต่เราเริ่มให้ความสำคัญกับมิติอื่นๆของชีวิตมากยิ่งขึ้น เราเริ่มมองเห็นแล้วว่าความยืดหยุ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี เราเริ่มมองเห็นโลกที่เปิดขึ้นจากเรื่องของดิจิทัลหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีเราเริ่มเห็นแล้วว่าโลกเนี่ยมันสื่อสารกันแบบไร้พรมแดนมากยิ่งขึ้นเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าใจมันสักเท่าไหร่เรายังต้องปรับตัวคืออยู่ตรงกลางส่วน Gen C ในตอนนี้ที่กำลังอยู่ในวัยแบบเริ่มต้นทำงานหรือว่ากำลังใกล้ที่จะเรียนจบมาเนี่ยนะครับคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นมากๆเลยเนี่ยคือเขาเป็นคนที่เป็นดิจิทัลเนทีฟจริงๆคือมีความรู้ความเข้าใจต่อเรื่องของเทคโนโลยีที่สูงมากผมคงไม่กล้าพูดว่าเขาไม่อดทนเขาไม่ได้เป็นงั้นต้องใช้คำว่าทัศนคติเขาต่อเรื่องงานไม่เหมือนกันมันต่างกันเขามองว่างานก็เป็นแค่อย่างหนึ่งไม่ได้แค่ work life หรือ balance นะเขามองว่าวงกลมนี้มันคนละวงกลมกันด้วยซ้ำงานก็คืองานชีวิตก็คือชีวิตเนาะใช่ใช่ a part of life ถูกแต่ของเราเนี่ยมันไม่ใช่งานแทบจะเป็นส่วนใหญ่ของชีวิตด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าเขาที่ผมได้คุยกันว่าถ้ามองในกรอบการลงทุนเนี่ยอยากรวยเร็วอันนี้เป็นเรื่องปกติยุคเราก็อยากรวยเร็วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินแล้วผมค่อนข้างประหลาดใจคืออยากเกษียณเร็วด้วยคืออยากเกษียณตอนอายุ30ผมบอกฮะ30เกษียณแล้วเหรอคืออันนี้คือมุมหนึ่งเพราะว่าโลกมันเร็วเขาเห็นความสำเร็จของคนที่ค่อนข้างเร็วเห็นคนที่ทำพวกดิจิตอลทำเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของความเข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีและความเร็วแล้วก็การไม่ได้มองว่างานคือทั้งหมดของชีวิตแต่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเนี่ยก็ทำให้วิธีการทำงานเขาเปลี่ยนผมว่าคีย์เวิร์ดสำคัญคือ flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นซึ่งคำนี้เป็นคำที่ในอดีตยุค Gen X หรือ Baby Boomer เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้อยู่ในตำราเขาเลยคือความยืดหยุ่นไม่ใช่หัวใจสำคัญหัวใจสำคัญของการทำงานการทำธุรกิจคือความแข็งแรงคือความน่าเชื่อถือคือความมั่นคงแต่ตอนนี้โลกมันเริ่มกลับตาลปัดมากขึ้นกลายเป็นว่าความยืดหยุ่นเนี่ยกลายเป็นหัวใจอย่างเห็นโควิดเราก็เห็นชัดเจนว่า resilience นี่เป็นเรื่องสำคัญ agility ความเร็วสำคัญกว่าแค่คุณใหญ่แค่ไหนอีกก็ทำให้มุมมองต่อเจเนอเรชันนี้ในการทำงานในการลงทุนในการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปอันนี้คือผมมองกรอบแค่การทำงานเนาะเพราะว่าถ้ามองเรื่องมุมมองอื่นๆด้วยมันจะกว้างเกินไปแต่ว่าเอาประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเห็นว่ารายการคุณเฟิร์นก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นหลักครับแต่ก็ชัดเจนทีเดียวนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็สะท้อนถึงมุมคิดแล้วก็วิถีในการดำเนินชีวิตของคนแต่ละยุคสมัยนะคะทีนี้ถ้าเราคุยถึงทักษะบ้างล่ะคะคุณเคนถ้ามองสิ่งที่คนรุ่นใหม่จำเป็นต้องมีเลยเพราะว่าถ้าไม่มีเขาอยู่ต่อยากหรือแม้แต่เขาอาจจะแข่งขันในสังคมที่การแข่งขันสูงแล้วก็ต้องการความสำเร็จเร็วเนี่ยยากด้วยเหมือนกันทักษะสำคัญคืออะไรคะคือจริงๆถ้าพูดถึงคำว่าทักษะสำคัญเนี่ยเราไปเสิร์ชใน LinkedIn เสิร์ชใน Google เสิร์ชใน Harvard อะไรพวกนี้ก็คงจะมีนะครับก็เลยคิดว่าทำยังไงที่ผมตอบแล้วพอจะได้มุมมองที่เป็นประโยชน์มากขึ้นก็เลยอยากจะแชร์อย่างนี้คุณเฟิร์นอยากจะแชร์ว่าผมจะตอบ2มุมมุมแรกก็คือเป็นทักษะที่ผมหรือว่าเป็น mindset หรือว่าวิธีการกระทำอะไรก็ตามเนี่ยที่ผมคิดว่า timeless คือคลาสสิกไม่ว่าคุณจะอยู่ยุคไหนเนี่ยมันก็ยังจำเป็นอยู่ซึ่งผมคิดว่ามันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอันที่2คืออาจจะตอบในมุมที่ว่ามันเริ่มเป็นทักษะใหม่ๆ mindset ใหม่ๆอันนี้จะพูดถึงคนรุ่นใหญ่อย่างผมมากขึ้นด้วยที่โตไปเรื่อยๆจะต้องพยายามที่จะเลิกคิดบางอย่างเลิกทำบางอย่างด้วยซ้ำเนี่ยโดยจะเอาจากประสบการณ์ตัวผมเองที่
ตอนนี้ก็เราก็30กลางๆจะปลายๆเนาะ ค่อน มอง ปลา ย้ ย อนกลับไปต ค่ะ อน20เนี่ยเฮ้ยเราเคยผ่านอะไรมาเราพลาดอะไรไป หรือผม อื อยาก ม กลับไปบอกตัวเองยังไงเนี่ยวันนี้อาจจะตอบในมุม อา นี้นะครับผมว่าอันแรกก่อนที่เหมือนกันทุกยุคทุกสมัยนะ 1 คุณต้องฟังเสียงตัวเองให้มากที่สุด ฟัง อื เสียงตัวเองเหมื ม อนกับเสียงหัวใจตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต Purpose ของชีวิตคุณคืออะไร อือฮึ หรือว่า Passion ของคุณคืออะไร คุณต้องการอะไรกันแน่ในเรื่องของการงาน เรื่องของชีวิต เป้าหมายของคุณคืออะไร อื ค้น ม หาตัวเองจะใช้คำนั้นก็ได้ คือผมคิดว่ายิ่งในยุคสมัยนี้เนี่ยผมได้คุยกับน้องๆค่อนข้างเยอะเนี่ย Social Media มันเยอะนะ มันเป็น อืม โลกของ Fragmented Media เขาเนี่ยก็จะมีการเปรียบเทียบเยอะมาก ผมสังเกตว่าคนยุคเนี้ยเป็นยุคที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต หรือว่ามีปัญหาเรื่องของ Mental Health ค่อนข้างเยอะ หัวใจอย่างหนึ่งที่ผมอ่านงานวิจัยมาคือเรื่องของการเปรียบเทียบ คือ อื Social ม Media คือดีเท่าไหร่ก็ดีไม่พอ อืม อายุ 25 ต้องมีธุรกิจของตัวเอง ต้องมีรถ 1 คัน ต้องเริ่มผ่อนบ้าน ต้องมีแฟน ไหนๆต้องเป็นดาว TikTok IG อีก คือมัน demanding เยอะมากกับคนคนหนึ่ง ซึ่ง ค่ะ เหตุผลเพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบกันมากขึ้น ที อื นี้ ม ผมเลยอยากให้ฟังเสียงคนอื่นน้อยลง ไม่ต้องสนใจแล้วก็ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร อืม ไม่ต้องไปสนว่าเขาจะเก่งแค่ไหน แต่ละคนต้นทุนชีวิตเงื่อนไขไม่เหมือนกัน อือฮึ กลับมาถามตัวเองดีกว่าว่าเราอยากทำอะไรกันแน่ ค่ะ สังคมอยากจะให้เราทำแบบนั้น แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงกับความต้องการของเรา ผมคิดว่าอันนี้สำคัญมาก แล้วก็อันที่ 2 พอเรารู้แล้วเนี่ยซึ่งมันต้องค้นหานะครับ หรือบางทีมันไม่ใช่อยู่เฉยๆมันเจอ ผมว่าเฟิร์นก็ไม่ใช่จู่ๆเจอว่าเราอยากเป็นพิธีกรด้านนี้ หรือ อื ว่าม ทำงานด้านนี้ ผมเองก็เหมือนกัน มันต้องทดลอง มันต้องลงไปทำนู่นทำนี่ แต่ถ้าเจอแล้วนะ ผมว่าต้องหวงแหนมันแล้วกอดมันไว้แน่น อืม ๆ ถามว่าทำยังไงต่อ คือต้องทำให้มันดีที่สุด ค่ ผ ะ มว่าอันเนี้ยยังไงก็คลาสสิก สุดท้ายแล้วทักษะที่สำคัญที่สุดก็คือตัว Hard Skill ของคุณนั่นแหละ Hard Skill ในความหมายของผมของผมเองเนี่ยหมายถึงว่าทักษะที่บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความเชี่ยวชาญของคุณโดยเฉพาะ มันอาจจะเป็น Soft Skill สำหรับคนอื่น แต่มัน อืม เป็น Hard Skill ของเรา ยกตัวอย่างเช่น Communication Skill สำหรับผมเนี่ย ผมรู้เลยว่านี่คือทักษะหากินของผมในการ อืม พูด ในการเล่าเรื่องให้ง่าย ในการที่เราสามารถที่จะโน้มน้าวคนอื่นได้ผ่านการสื่อสารของเรา ผมคิดว่าพอเราเจอว่าเราชอบอะไร แล้วเราอะต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อืม และอันเนี้ยถ้าอยากจะบอกน้องๆเลยนะครับ ไม่มีทางลัด รวยเร็ว เก่งเร็ว ไม่มีจริง ๆ อะ อื โลก ม นี้มัน ผมว่าอันนี้คือความสวยงามของมันว่า โอเค เราอาจจะทำได้เร็วขึ้นด้วยมีเอไอ มี ChatGPT แต่มันไม่มีสิ่งไหนหรอกครับที่มันได้มาแบบง่าย ๆ อะ มันต้องได้มาด้วยความยากลำบาก อื มัน ม ต้องอดทน มันต้องฝึกฝน ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรเนี่ย ผมว่าเราก็ต้องฝึกฝนมันอย่างตั้งใจจริง อืม แล้วก็ลงลึกในรายละเอียดของมัน Kobe Bryant เคยบอกครับ คุณเฟิร์นบอกว่า นักบาสเกตบอลนะครับที่ อื เสีย ม ชีวิตไปแล้วเนี่ย เขาบอกว่าปกติเนี่ยคนเราวันหนึ่งนักบาสเนี่ยอาจจะซ้อมประมาณ 2-3 ครั้งต่อวัน แต่ Kobe Bryant เนี่ยตื่นตี 4 แล้วซ้อมประมาณ 5-6 ครั้งต่อวัน อืม พิธีกรก็ถาม Kobe Bryant ว่าทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร ไม่เห็นจะต่างเลย มันก็เป็นนักบาสเหมือนกัน เขาบอกว่าปีแรกอาจจะไม่ต่าง ปีที่ 2 ก็อาจจะไม่ต่าง แต่ปีที่ 5 คุณไม่ต้องมาถามผมเลยว่ามันต่างจากคนอื่นยังไง เพราะระยะห่างระหว่างคนที่ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อืม กับคนที่ไม่ได้ทำแบบนี้เนี่ย มันจะห่างจนไม่มีทางตามทัน เพราะว่า ค่ะ ต้นทุนสำคัญที่สุดคือเรื่องของเวลา อืม คือเวลาที่คุณใช้ไปกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันมีคุณค่าสำหรับตัวคุณ ผมเลยคิดว่าอันเนี้ยคือความถนัดของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณรักเนี่ย ลงทุนลงแรงกับมันให้ อืม มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อันเนี้ยเป็นทักษะที่ค่อนข้างจะคลาสสิก แล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะขึ้นอยู่การเวลา อือ อัน ฮึ ที่ 3 ในเรื่องของคลาสสิกอีกอันหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่ามันจำเป็นมากขึ้นเรื่อย ๆ คือเรื่องของ Soft Skill เพราะ อื เมื่อกี้ ม พูดถึง Hard Skill เนาะ Soft Skill เนี่ยเป็น ทักษะที่เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นมากยิ่งขึ้น อันนี้ยกตัวอย่างเช่น Collaboration Skill เรื่องของComplex Problem Solving การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เพราะตอนนี้ปัญหาซับซ้อนมากขึ้น เรื่องของการที่เป็น Public Speaking การเป็นเซลล์ในตัวเองขายของได้ ค่ะ คือเรื่องพวกเนี้ยในอดีตมันอาจจะดูไม่ได้จำเป็นมาก เพราะว่าโลกมันไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้ แต่บริบทตอนนี้มันเปลี่ยน ผมคิดว่ายังไงก็ตามคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมี Soft Skill ดังนั้นคุณก็ต้องฝึกฝน Soft Skill ของคุณตั้งแต่คุณเป็นเด็ก ๆ เลยเช่นเดียวกัน มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยพัฒนางานด้านตรงนี้ได้ อันนี้เป็น 3 อย่างที่ผมมองว่ามันค่อนข้างคลาสสิก อะ แล้ว ฮ ก็ยังไงก็ยังจำเป็น ส่วนอันที่มันเพิ่ม Add on ขึ้นมา แล้วก็ผมมองย้อนกลับไปก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดผม แหม น่าจะทำสิ่งนี้มันสำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ อันแรกผมว่ามันคือ Tech ครับ Tech Capabilities Tech อื Skill ม หรือจะเรียกว่า Digital Skill ก็ได้ มันจะกลายเป็น
ทักษะพื้นฐานใหม่ของโลกที่ใครไม่มีมันจะตกงานได้เลยอะเหมือนเราเห็นเรื่อง ChatGPT มันก่อนมีค่ะโอกาสได้คุยกับผู้บริหารท่านหนึ่งครับเขาบอกว่า AI เนี่ยไม่ได้แย่งงานคนหรอกแต่คนที่ใช้งาน AI เป็นนั่นแหละจะแย่งงานคนที่ใช้งาน AI ไม่เป็น อืผมมว่านี่คือคีย์เวิร์ดสำหรับผมเลยแห่งปีอันหนึ่งแล้วผมจริงแฮะอืมเพราะว่าล่าสุดเราเห็นคุณสัตยานาเดล่าเนี่ยออกมาพูดเรื่องเจ้า ChatGPT ที่ Microsoft ไปลงทุนเป็นหมื่นล้านเนี่ยใช่ไหมครับผมเห็นเขาใช้คำหนึ่งเขาใช้คำว่า co-pilot อืซึ่งผมคิดว่ามนี่คือคีย์เวิร์ดเหมือนกันนะคือผมไม่แน่ใจว่าใครอ่านข่าวแล้วอืมจับใจความอะไรยังไงแต่ผมมาจับใจความนี้ได้ว่าหลังจากเนี้ย AI อ่ะมันจะเข้ามาเป็น co-pilot อืมทีเนี้ยคำถามก็คือว่าคุณน่ะตอนเนี้ยที่คุณทำงานอยู่ในงานของคุณลองตั้งคำถามนะคุณเป็นโคไพลอตหรือคุณเป็นไพลอตอ่าฮะถ้าคุณเป็นโคไพลอตคืองานคุณมันเป็นรูทีนงานมันซ้ำซ้อนงานมันไม่ได้เป็นงานที่มี value มันไม่เกี่ยวกับ human touch มันไม่ใช่ human nice หรือมันเป็นงานที่มันไม่ได้มีcreativity คุณก็จะถูกโคไพลอตตัวใหม่ก็คือ AI มาแย่งสำหรับผมคิดว่าแน่นอน AI อืมาแน่นอนมอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นไพลอตหรือคุณพัฒนาตัวเองกลายเป็นไพลอตได้เนี่ยคุณก็จะใช้งาน AI ได้แล้วคุณอืมก็จะไม่จำเป็นต้องมาคิดปวดหัวว่าจะตกงานผมก็เลยคิดว่าไอ้ทักษะที่สำคัญมากเลยคือเรื่องนี้แหละครับ Tech Skill Digital Skill ค่ะ AI Skill whatever ว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะแต่อืมผมคิดว่ามันคือพื้นฐานใหม่ของโลกธุรกิจโลกใหม่ของการทำงานอันนี้อันแรกอืมอันที่สองผมก็ยังคิดว่ายังจำเป็นซึ่งอาจจะต่อยอดจากไอ้ข้อแรกนะครับมันคือทักษะที่เป็นเรื่องของการสื่อสารนะคืออนาคตผมเชื่อว่าคนเราจะทำงานร่วมกันมากขึ้นอย่างที่เราไม่เคยคิดมาก่อนวันนี้เพิ่งไปสัมภาษณ์ผู้บริหารท่านหนึ่งธนาคารแห่งหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยแล้วคนคนเดียวสามารถจัดการเรื่องใหญ่นั้นได้แสดงว่าเรื่องใหญ่นั้นอ่ะมันไม่ใหญ่จริง อืมคือปัญหามันไม่ใหญ่จริงหรือว่าการทำงานลักษณะแบบนั้นนะมันไม่ใช่โปรเจกต์ที่ใหญ่จริงเพราะว่าถ้ามันใหญ่จริงคุณต้องทำงานร่วมกันในอค่ะนาคตหรือแม้แต่ปัจจุบันเราก็เห็นแล้วว่างานหลายอย่างเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้จริงๆเช่นเอาง่ายๆเลยเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกัน sustainability เนี่ยแค่ SME พนักงาน15คนจะทำให้ตัวเองมีคำว่า sustain มากขึ้นเนี่ยผมว่าเขาทำคนเดียวไม่ได้เพราะอืมว่ามันต้องใช้ทักษะบูรณาการความรู้หลากหลายด้านมากๆเลย คุณต้องไปจับมือกับพาร์ทเนอร์อีกมากมายคุณนักวิชาการโปรเฟชชั่นอลในบางด้าน หรือจับมือกับสังคม จับมือกับภาครัฐ หน่วยงานวิชาการ คือทักษะในการสื่อสารหรือ collaboration skill จะกลายเป็นอีกทักษะหนึ่งที่ถ้าใครไม่มีเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่ value ลดลงไปค่อนอืข้างมมาก อันนี้เป็นอีกอันที่สองที่ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญ อันที่สามอาจจะไม่ได้เกี่ยวมากกับเรื่องทักษะอะไรแต่ว่าเป็นข้อสังเกตของผมแล้วกันนะครับคุณเฟืออาจจะเห็นต่างได้ข้อสังเกตของผมอย่างหนึ่งเมื่อกี้เราพูดเรื่องน้องๆเจนซีเขาเก่งมากเลยแล้วผมคิดว่าเขาจะเก่งกว่าเราไปเรื่อยอืมๆเขารวดเร็วมากเขาปรับตัวได้ดีเขายืดหยุ่นแต่อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็ผมรู้สึกว่าในฐานะรุ่นพี่แล้วกันนะมองเข้าไปแล้วก็ถ้ามันเพิ่มตรงนี้ได้น่าจะดีคือ commitment อืมคือผมรู้สึกว่าเขาเขาผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับแต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเรามอบหมายงานอะไรไปหรือว่าหลายครั้งเขาทำงานอะไรเนี่ยเอ่อมันจะไม่มีคอมมิตเมนต์นะอืมผมไม่อยากใช้คำว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเพราะผมว่ามันไม่ใช่ อืมแต่ว่ามันคือเขาไม่ได้มีคอมมิ t เมนต์ต่อสิ่งนั้นจริงๆไม่มีดิสซิ p ลินหรือวินัยในการทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่องรับปากอะไรไว้แล้วเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันเทิร์นดาวหรืออาจจะไม่เกิดสิ่งนั้นซึ่งผมไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุผลอะไรแต่ว่าสิ่งนี้เป็นทักษะที่สำคัญมากกับโลกของการทำงานและโลกของธุรกิจเพราะว่ามันจะไม่มีใครมาบังคับคุณอีกต่อไปถ้าคุณอยากได้ flexibility อยากได้ความยืดหยุ่นอีกด้านหนึ่งคือคุณโคตรจะต้องมีวินัยในตัวเองที่สูงมากๆคุณค่ะต้องทำงานนั้นแบบที่ไม่ต้องมีเดดไลน์มาบอกคุณว่าจะต้องส่งเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่อืม ว่าคุณต้องรู้ตัวเองก็อันนี้คือคร่าวๆที่ผมลองรวบรวมมาแล้วมาแลกเปลี่ยนกันครับค่ะก็ถือว่าเป็น3สกิลที่เป็นคลาสสิกนะคะใช้ได้ทุกยุคสมัยแล้วก็เป็น3สกิลใหม่ที่จำเป็นต้องมีและไม่ใช่ว่าคนรุ่นใหม่เท่านั้นแต่ว่าคนทุกยุคนะคะในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จำเป็นต้องมีเช่นกันนะคะทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าในสมัยก่อนเนาะในรุ่นก่อนหน้าเราเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของทักษะด้านภาษาที่จำเป็นนะคะยุคเราก็อาจจะมีบางทักษะที่ดูเหมือนว่าน่าจะสำคัญเช่นpublic speaking อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าเริ่มมีการพูดคุยสื่อสารการพรีเซนต์งานมากขึ้นนะคะ ทักษะเดิมๆอะไรบ้างที่อาจจะไม่จำเป็นแหละหรือบางครั้งบางอย่างอาจจะต้องตัดไปด้วยซ้ำเพื่อไม่ให้คนรุ่นใหญ่ไปพูดคำว่าเด็กสมัยนี้มาที่เรามักจะได้ยินกันตอนเราเด็กแล้วในวันนี้ในรุ่นเราก็มักจะได้ยินคนรุ่นเราเนี่ยแหละพูดถึงเด็กสมัยนี้ในคำเดียวกันเนี่ยค่ะอืม
สิ่งที่ควรเลิกเนาะใช่ไหมอืมอันนี้สำหรับคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่นะครับหรือทุกๆรุ่นเลยครับอ่าขอคนรุ่นใหม่ก่อนละกันค่ะจริงๆวันนี้อยากเน้นคนโอ้รุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ที่ควรเลิกเลยใช่ไหม คือผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจน่าจะอยู่ในช่วงที่เขากำลังเรียนรู้ก่อร่างสอ่าร้างตัวอยู่อะค่ะไรต่างๆถ้าจะมองแบบนี้แล้วกันนะครับเอาภาพรวมก่อนผมขออ่าก่อนที่ได้จะไปทักษะขอไป mindset ก่อน mindset ก่อนค่ะที่ควรเลิกที่ควรเลิกในทุกๆรุ่นก่อนไม่ว่าคุณแล้วเดี๋ยวจะจะเป็นเจนเจาะทักษะไหนก็ตามได้คือ fix mindset อ่คือ fix า mindset คือ ค่ะ mindset ที่อยู่นิ่งผมพูดคำนี้บ่อยจนคนชอบเอาไปล้อคือ growth mindset ซึ่งมันฟังแล้วมันอาจจะดูแจ๊กกะจี้ดูแบบพูดบ่อยจังดูคลีเช่แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ อืม growth mindset สำหรับผมนี่อย่างของผมคือเราทำตัวเหมือนเป็นต้นไม้ที่เราพร้อมจะเติบโตได้เสมอต้นไม้เนี่ยมันอยู่ท้าลมท้าฝนท้าแดดท้าฝุ่นมันเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์เป็นออกซิเจนได้มันยืดหยุ่นในตัวมันเองค่อนข้างสูงมาก อันเนี้ยเป็น mindset ที่สำคัญมากว่าทุกๆครั้งที่เกิดปัญหาทุกๆครั้งที่เกิดความท้าทายเราไม่รู้ว่าโควิดมันจะกลายร่างมาเป็นอะไรอีกต่ออืมไปเราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงเราไม่รู้ว่า AI มันจะพัฒนาไปเป็นแบบไหนเราไม่รู้แล้วว่าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกใบนี้โลกวูก้าหรือโลกบาร์นี่นะแต่ถ้าเกิดเราเป็นต้นไม้ที่พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ได้มองปัญหาเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมองคนที่เก่งกว่าเราไม่ได้ไปอิจฉาเขาหรือหมั่นไส้เขามองว่าเราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง พร้อมที่จะเปิดใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอและทำให้มันเป็นนิสัยสอืมนุกกับมันอืมไม่ได้มีแรงต้านกับเรื่องราวที่เราไม่เห็นด้วยพร้อมเปิดใจรับฟังกับคนที่คิดต่างจากเราที่สุดผมว่าเนี่ยคือ mindset ที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปลูกฝังเข้ามาอืมแล้วสำหรับผมมันเหมือนกล้ามเนื้อคือมันต้องฝึกทุกวันมันเหมือนคนอยากมีซิกแพคอะครับคนอยากสุขภาพดีอะคุณไม่ใช่ทำวันนี้วันเดียวแล้วจบคุณต้องทำมันทุกวันเพราะถ้าคุณไม่ทำกล้ามเนื้อมันก็จะรีบมันก็จะหายไปเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรที่ควรจะเลิกที่สุดคือ fix mindset คือ อืม mindset ที่นิ่งมากๆคิดว่าทุกอย่างเป็นแบบนั้นแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง mindset ที่ฉันรู้ทุกอย่างฉันเก่งที่สุดฉันไม่ต้องทำงานร่วมกับใครอันเนี้ยผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้องทำให้มันหายไปมากที่สุดและตัวเองมีความยืดหยุ่นแล้วก็พร้อมรับกับทุกสถานการณ์นี่คือ mindset นะครับส่วนทักษะถ้าในมุมมองของคนรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ย เอ่มผมไม่ค่อยเป็นห่วงเขาเรื่องดิจิตอลผมไม่ค่อยเป็นห่วงเขาเรื่องการทำงานกับโลกสมัยใหม่ค่ะเขาเก่งกว่าเรามากผมไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องของภาษาอังกฤษเรื่องอะไรเลยถ้าอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าเพิ่มได้ก็อาจจะดีก็คือการที่เขาพร้อมที่จะรับฟังคนรุ่นใหญ่ที่อาจจะคิดไม่เหมือนกับเขาอืมหรือพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังคนรุ่นใหญ่ที่อาจจะคิดช้ากว่าเขาเพราะว่าไม่ได้รวดเร็วเท่า อือหือคือลดความใจร้อนลงนิดนึงซึ่งก็อาจจะยากนะเพราะฮอร์โมนมันพุ่งพล่านผมก็เข้าใจในวัยนั้นนะฮะแล้วเทคแต่เซรี่ว่าถ้าเกิดอืมนิ่งๆแบบไม่ต้องรีบร้อนที่จะตะโกนมันออกไปไม่ต้องเอ่อใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างเดียวอืมผมคิดว่าคุณยังไงมันเป็นอนาคตเป็นของคุณอยู่แล้วครับคุณไม่ต้องห่วงผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยมันเป็นของคุณแน่นอนคุณจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าในอนาคตคุณจะเก่งกว่ารุ่นผมมากมายแต่จะทำยังไงที่คุณจะประนีประนอมหรือทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ถ้าอยากจะลดความอีโก้ของตัวเองลงเปิดใจรับฟังคนอื่นมากขึ้นแล้วผมคิดว่าคุณก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่ารักมากแล้วก็อืมผมสังเกตแล้วกันนะครับต้องยอมรับว่าในสังคมไทยเราก็ยังมี culture แบบนี้อยู่ก็คือเราชอบคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนอืมแต่อ่อนน้อมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเชื่อฟังทุกอย่างเราฟังแต่เราไม่ต้องเชื่อก็ได้เรามีความคิดเป็นของตัวเองเรามีแนวคิดที่เราคิดว่ามันดีต่อโลกมันดีต่อตัวเราดีต่อองค์กร แต่เราไม่ต้องกระโชกโฮกฮากไม่ต้องก่อสงครามตลอดเวลาค่ะไม่ต้องไปทัวร์ลงใครตลอดเวลาก็เป็นไปได้ผมคิดว่าถ้าเราปรับ attitude ตรงนี้นิดนึงทักษะตรงนี้นิดนึงที่ใจเย็นๆเปิดใจรับฟังเนี่ยผมเชื่อนะผมเชื่อมากว่าคุณก็จะเป็นคนที่ใครๆก็อยากจะทำงานมากอืมคนน่าทำงานด้วยรักอะเนาะมากอืม ใช่ครับใช่ครับ อือหือทีนี้แล้วคนรุ่นใหญ่ล่ะคะมีเตรียมไว้ด้วยหรือเปล่าว่าเอออะไรที่เขาควรตัดเพราะว่าเขาอาจจะอยู่ในยุคหนึ่งที่มันเคยเวิร์กมากๆเลยกับการทำแบบเดิมๆหรือว่ามีทักษะบางอย่างแต่ว่าในวันนี้ไม่มีอาจจะดีกว่าเนี่ยค่ะเอ่มถ้าคนรุ่นใหญ่อาจจะยังไม่ถึงกับรุ่นผมนะเดี๋ยวถ้ามีรุ่นผมอาจจะลองเสริมด้วยกับคุณเฟิร์นด้วยเพราะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองก็เริ่มต้องทิ้งอะไรบางอย่างถ้าคนรุ่นใหญ่ผมว่าข้อสรุปอย่างหนึ่งก็คือต้องให้โอกาสผมอืมว่าต้องเลิกถืออะไรบางอย่างไว้กับตัวเองซึ่งมันยากนะครับเพราะว่าที่ผมพูดเนี่ยมันตัวผมเองด้วยนะอืม เวลาเราทำงานเนี่ยเราเรารับผิดชอบอะไรอยู่เราก็คิดว่าเราทำได้ดีนะค่ะแต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วหลายๆครั้งเนี่ยเราไม่ได้เก่งที่สุด
เราไม่ได้เป็นคนที่รู้ดีที่สุดเรื่องนั้นเนี่ยแต่เรายังกอดมันไว้อยู่ อืมด้วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าเราต้องกล้าที่จะ empower คนอื่นกล้าที่จะปล่อยมือให้คนอื่นได้ลองทำแต่เรื่องนี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์พูดมันง่ายครับคือปล่อยมือก็จบแต่ว่ามันไม่ได้ถีบเขาลงน้ำอ่ะมันต้องประคองเขาด้วยมันต้องโคชชิ่งเขาค่ะต้องคุยกับเขามันต้องประสาน10 ทิศกับคนอื่นๆที่มาทำงานมันต้องให้รีซอสให้ทุนเขาให้โอกาสให้เวลาให้อะไรอีกหลายๆอย่างซึ่งนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งคือมุมมองของผู้ให้อะ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คือคนรุ่นใหญ่ก็คงจะต้องปล่อยมือในบางเรื่องที่คุณคิดว่าคุณเห็นศักยภาพของคนอื่นที่ทำงานได้ดีกว่าเราแล้ว หรือว่าบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจมันมากนักแล้ว อย่างที่คุณอนันต์ปัญญารชุนเคยบอกว่ามันจะเสียหน้าอะไรกับการที่เราเลิกทำบางสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่รู้เรื่องแล้วหรือว่าไม่เก่งแล้ว ก็ไม่ได้บอกต้องเลิกทุกอย่างนะครับ เพราะว่าผมเชื่อมากๆว่า คนรุ่นใหญ่ยังมีคุณค่ามากๆในองค์กรในทุกสถาบันที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขายังมีคุณค่ามากๆแต่เราจะเอ่อเรียกว่า contribute ต่อเรื่องนั้นอะอย่างไรอันนี้แน่ๆงั้นถ้าถามผมโดยสรุปก็คือก็คงต้องเปิดโอกาสให้มากขึ้น ก็เลยย้อนกลับมากับตัวเองด้วยกับตัวเองเนี่ยผมกับคุณเฟิร์นเป็นรุ่นที่แบบ bottleneck อ่ะมันคอขวดนิดๆเนาะก็จะเริ่มเห็นผมว่ารุ่นเราเป็นรุ่นที่ผมไม่รู้นะบางคนบอกว่า Gen Z เป็นรุ่นเครียดหรืออะไรแต่สำหรับผมเนี่ยรุ่นเราก็เครียดเหมือนกันนะเครียดเหมือนกัน เครียดคือทุกรุ่นเป็นรุ่นที่ใช่เป็นรุ่นที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้บริหารสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบค่ะ กรับภาระความกดดันดิจิตอลก็ต้องเรียนโซเชียลมีเดียก็ต้องตามไหนจะเกาหลีก็ต้องดูอีกไหนจะมีเรื่องราวต่างๆที่ต้องครอบครัวเรียนรู้ก็ต้องให้ความครอบสำคัญครัวให้เวลาใช่เป็นยุคที่แบบเริ่มมีภาระจริงจังบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อนลูกก็ต้องส่งเรียน ค่ะ เพื่อนก็ต้องดูแลพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงคืออ่ผมาว่ามันเป็นยุคที่เรากำลังมีความกดดันค่อนข้างเยอะมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วเราจะจัดการกับไอ้เรื่องแบบนี้ยังไงเอ่อสำหรับผมเนี่ยยุครุ่นของพวกเราอาจจะต้องกล้าที่จะปฏิเสธบ้างอะอืมคือมันเริ่มเห็นแล้วว่าอะไรที่สำคัญกับเราจริงๆถ้าเป็นเจนน้องๆเนี่ยหรือยุคที่เราตอนเราเด็กๆนะเราค้นหาตัวเองทดลองอย่างที่ผมบอกโอ้ยต้องทดลองมากๆเลยแต่พอยุคเนี้ยเราเริ่มแล้วว่าเรารู้แล้วเราทำได้ดีจริงๆแล้วเราสิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้เรายั่งยืนได้ยังไง ในขณะเดียวกันเราเริ่มรู้แล้วว่าอันไหนที่มันไม่เวิร์กกับเราจริงๆหรือมันเคยเวิร์กนะเราเคยทำได้ดีแต่ว่าโอ้โหน้องๆเก่งกว่าเรามากเลยอย่างยกตัวอย่างเช่นผมอยู่ในวงการสื่อ TikTok อย่างเงี้ยผมตอนแรกผมก็ดูว่าผมอยากลงไปเล่นเองทำเองพอเห็นน้องๆทำปล่อยเขาทำเถอะเขาเก่งกว่าเราเขาเป็นอาจารย์เราเขาเป็นโปรเฟค่ะสเซอร์ด้านนี้แล้วอ่าฮะมันเป็นโลกของเขาเราก็ต้องกล้าที่จะปล่อยวางบางสิ่งกล้าปฏิเสธงานบางอย่างที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้แล้วจริงๆหรือให้คนอื่นทำดีกว่า แต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะไม่ถึงขั้นพี่ๆที่แบบปล่อยวางเยอะเราก็ต้องโฮบางอย่างที่เราคิดว่ามันสำคัญมากๆดังนั้นถามว่าทักษะอะไรของผมสำคัญที่สุดเนี่ยนอกจากเรื่องเซโนแล้วคือการจัดลำดับความสำคัญนะคือ prioritization อะคือเรื่องนี้กลายเป็นผมไม่แน่ใจว่ามันคือทักษะหรือเปล่านะแต่สำหรับตัวผมเองผมให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆคือการจัดลำดับความสำคัญของงานการจัดลำดับสำคัญเรื่องเวลาในชีวิตว่าเราใช้อะไรไปกับอะไรบ้างการจัดลำดับสำคัญเรื่องของความสัมพันธ์ จัดทุกอย่างเลยเพราะเวลาเรามีจำกัดจริงๆแต่ว่าทุกคนตอนนี้กำลังต้องการเรามากผู้ใหญ่ก็ต้องการเราลูกก็ต้องการเราภรรยาสามีก็ต้องการเราน้องๆก็ต้องการให้เราสอนงานหรือว่าต้องการการสั่งงานบางอย่างจากเราเราเป็นรุ่นที่มีแต่คนที่อยากจะใช้พลังงานจากเราอ่ะเพราะเราเป็นรุ่นที่กำลังมีพลังค่อนข้างเยอะเนี่ยจะทำยังไงให้ไม่เบิร์นเอาท์ไปก่อนทำให้พลังงานเราคอยเติมเต็มอยู่สม่ำเสมอก็เลยคิดว่าการจัดสรรทรัพยากรเนาะการที่เราจะมีวิธีการในการ prioritization จัดลำดับความสำคัญในชีวิตในทุกมิติเลยเรื่องนี้เป็นทักษะอย่างหนึ่งที่คงจะต้องกลับมาทบทวนแล้วก็ทำให้มันได้ดีที่สุดนะครับค่ะวันก่อนมีโอกาสคุยกับคุณทอฟฟี่แบรดชอว์ขออนุญาตแชร์เพิ่มเติมนิดนึงเรื่องนี้เลยนะคะว่าการเซโนหรือว่าการจัดลำดับความสำคัญแกเล่าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอดีไปอ่านมาอีกทีไปฟังมาอีกทีของอาจารย์นพดลเนี่ยนะคะคือมาหลายทอดนิดนึงบอกว่ามีคนที่เป็นเกษตรกรชาวญี่ปุ่นเขาประกวดเมลอนเนี่ยนะคะแล้วเขาก็ได้ที่1ทุกปีเลยก็คือเป็นเมลอนที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นเขาจริงจังเรื่องของอาหารการกินด้วยเนี่ยนะคะทีนี้เขาก็เลยไปถามว่าทำอย่างไรถึง
ถึงได้เมลอนที่ดีที่สุดในทุกๆปีเขาบอกง่ายมากเลยวิธีการคือเมลอนในแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีหลายลูกเขาจะเลือกลูกที่ดูมี potential ที่สุดแล้วตัดต้นอื่นแล้วตัดลูกอื่นในต้นนั้นทิ้งไปให้หมดซะเหลือเพียงแค่ลูกเดียวแล้วนั่นก็จะกลายเป็นลูกที่ดีที่สุดนะคะมันคือศิลปะของการปฏิเสธของการตัดอะไรบางอย่างออกไปที่เรามองว่ามันอาจจะมีสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเมลอนที่ดีที่สุดลูกนั้นก็ได้ลองหาดูนะคะว่าอะไรคือเมลอนที่ดีที่สุดในตัวคุณเองในวันนี้นะคะทีนี้ทักษะนี้แหละที่น่าสนใจเพราะว่าเวลาเรามี24ชั่วโมงเท่ากันนะคุณเคนแต่ว่าเด็กๆยุคนี้เองคนรุ่นใหม่หรืออีเวนต์คนรุ่นเราเองมีหลายอย่างที่ต้องทำก็คือเป็นคำสั่งจากหัวหน้าบ้างนะคะเป็นคำสั่งจากลูกค้าบ้างนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำในการดำรงชีพกับสิ่งที่เราอยากทำนะคะก็เต็มไปหมดเลยนะคะแต่ทีนี้เราจะจัดลำดับอย่างไรคุณเคนเองมีทักษะหรือมีวิธีหรือกลยุทธ์ในการ prioritize เวลาของตัวเองที่มี24ชั่วโมงยังไงบ้างคะครับผมคิดว่าในมุมผมเนี่ยใช้หลายเมทริกซ์มากเลย แต่ว่าอืมเบนออกมาแล้วใช้ประมาณนี้ คือก่อนอื่นเราต้องแบร์ออกมาก่อนว่าอะไรบ้างที่มันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในชีวิตอืมผมทำอย่างนี้ก่อนส่วนตัวผมเองผมสรุปออกมาได้4 อย่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดลำดับกันอืมซึ่งที่ผมจัดมากที่สุดคือเรื่องเวลาเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับอะไรเราก็จะให้เวลากับสิ่งนั้นอันนี้ผมเชื่อมากว่าคือต้นทุนที่สำคัญที่สุด4 อย่างของผมอันแรกคือเรื่องงาน work เรื่องค่ะงานซึ่งงานนี้ผมรวมไปถึงเรื่องการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับอืมมันไม่ใช่ว่าเราทำงานอย่างเดียวแต่คือเราสามารถที่จะทำงานให้ดีขึ้นหรือเปล่าก็คือเราก็ต้องเรียนรู้อันนี้ก็สำคัญ2คือเรื่องของสุขภาพเรื่องสุขค่ะภาพเรื่องของ health มันจะสอดคล้องกับงานตรงที่ว่าถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยมันจบเลยอืมเราไม่สามารถทำงานได้อืเรามหาเงินไม่ได้เอ่อสุขภาพทำให้เราทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างมากตรงกันข้ามถ้าเราไม่มีสุขภาพที่ดีนอนติดเตียงก็ทุกอย่างก็จะหายไปไม่มีประโยชน์นะครับถูกไหมไม่มีประโยชน์ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วอืมอันที่3คือ love อืม ก็คือความสัมพันธ์ผมไม่เคยมีบทเรียนที่ค่อนข้างทำให้ตัวเองได้เรียนรู้เรื่องนี้ก็คือเรื่องคุณแม่ป่วยแล้วผมไม่ทราบคุณแม่บอกผมหลายครั้ง แล้วกลายเป็นว่าผมไม่ได้พาท่านไปโรงพยาบาลท่านไปเอง อืเรารู้สึกมผิดเรารู้สึกว่าเรื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยทำไมเรามองเป็นเรื่องเล่นๆไปอืมทำไมเราไม่ให้ความสำคัญค่ะหรือความสัมพันธ์กับคู่รักของเรากับเพื่อนของเราผมว่ามนุษย์เราความสุขมันไม่ได้อยู่ที่การทำงานอย่างอืมเดียวแต่มันอยู่ที่เรามีคนรอบกายที่ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยหรือเปล่าอันนี้มีงานวิจัค่ะยบอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอันที่4เรื่องเล่นครับเรื่องเพลง อืมเรื่องเล่นก็คือเรื่องที่เป็นงานอดิเรกเรื่องที่ทำให้เราได้ผ่อนคลายเรื่องที่ทำให้เราได้ออกไปทำอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่งานซึ่งทำไมผมเอาเรื่องนี้มาเพราะว่าหลายครั้งเรื่องนี้หลายคนมองว่ามันไร้สาระแต่อืสำหมรับผมเนี่ยอืมมันเป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่ทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นนะอืมผมอาจจะคิดอะไรแบบนั้นเป็นคนบ้างานใช่ไหมเช่นเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยสำหรับผมหรือผมว่าเฟิร์นก็เป็นเราไม่ได้ไปเที่ยวเพื่อแบบพักผ่อนอย่างเดียวแต่ว่าอืมหลายครั้งเนี่ย เราไปเรียนรู้ด้วยเรา explore สิ่งใหม่ๆเราค้นหาสิ่งใหม่ๆแล้วเอามาใช้ในเรื่องงานค่ะเพราะฉะนั้นการมีเวลาให้กับตัวเองในเรื่องเล่นๆบ้างเพลย์บ้างเนี่ยผมว่ามันเป็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่ขาดไม่ได้งั้นก็มี4 อย่างตรงนี้นะครับคือ work เนาะเรื่องของเฮล health อืมว่า life ก็ได้เรื่องของlove แล้วก็เรื่องของ play อืมทีนี้ไอ้4 อย่างนี้แหละที่เรามาจัดลำดับความสำคัญกันว่าเราจะให้ความสำคัญกับอะไร ผมเองไม่เชื่อเรื่อง work life balance ผมพูดหลายครั้งอืมว่าผมไม่เชื่อเพราะผมไม่เชื่อเรื่องอัตราช่างที่มันเท่ากันแล้วผมก็ไม่เชื่อด้วยว่าแต่ละวัยแต่ละเจนแต่ละคนจะมีวิธีการในการจัดสรรที่เหมือนกันอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีตำราสเตจของชีวิตมันจะเป็นตัวบอกว่าเราจะเอา4 กล่องนั้นนะไปใส่ไว้ยังไงอืมสเตจชีวิตน้องๆอายุ20ผมว่า work เรื่องใหญ่มากเพราะว่าคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวในการทำงานของคุณ คุณอาจจะให้น้ำหนักกับเรื่องเวิร์กเยอะหน่อย แต่เรื่องอื่นๆ คุณอาจจะไม่ได้ให้เวลากับมันมากนัก แล้วก็ต้องยอมรับว่าชีวิตของเราครับ fact of life มันไม่มีทางที่คุณจะสมดุลไปตลอดเวลาหรอกอืมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้เวลางานมากขึ้น คุณก็จะมีเวลาให้ที่บ้านน้อยลง ใช่มันเป็นปกเทติรดออฟของชีวิต อืมใช่ มันต้องเทรดออฟกันไม่มีคุณถ้าคุณให้เท่ากันเนี่ยผมว่ามันแปลกนะเหมือนเมลอนเมื่อกี้มันไม่งั้นเมลอนลูกนั้นก็ไม่มีทางเป็นเมลอนที่สวยหรือดีที่สุดเพราะเมลอนทุกลูกก็จะเท่ากันผมว่าอืมสเตจของชีวิตก็จะแตกต่างกันก็อายุ25อายุ30อายุ35อายุ40 45 50 50แต่ละสเตจชีวิตก็จะมี purpose
หรือว่ามีคอนดิชันเงื่อนไขที่แตกต่างกันอันนี้คุณก็ต้องไปประเมินเอาเองว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมฮะทีนี้กลับมาแล้วพอเราประเมินแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมก็จะใช้ทฤษฎีอันหนึ่งก็คือขวดโหลน่าจะเคยได้ยินอยู่บ้างแล้วผมชอบยังชอบมากๆอยู่ก็คือเวลาคนเราเนี่ยมีเท่ากันคือ24ชั่วโมงนะขวดโหลเราแบ่งเลยว่าสิ่งไหนสำคัญสิ่งไหนสำคัญน้อยหน่อยสิ่งไหนไม่สำคัญถ้าจะเอาเมตริกจริงๆเนี่ยแบบไอเซนฮาวเนี่ยนะฮะคือต้องมีทั้งสำคัญเร่งด่วนไม่สำคัญเร่งด่วนอะไรแต่นี่ไปว่ากันไม่เป็นไรแต่ผมว่าผมก็ใช้อยู่บ้างเวลาที่มันมีเรื่องหลายๆเรื่องเกินไปนะครับแต่ว่าเอาแบบเบสิกที่สุดผมว่าแบ่งเป็น3แบบ1เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเรื่องในชีวิตที่เราคิดว่าจำเป็นก็คือก้อนหินก้อนใหญ่ซึ่งแล้วแต่ว่าไอ้4กล่องนั้นนะเลิฟเพลย์คุณจะใส่ไว้ในนี้มากน้อยแค่ไหนนี่แล้วแต่ก้อนที่2คือก้อนกรวดคือก้อนเล็กลงมาหน่อยเป็นสิ่งที่ไม่ได้สำคัญมากไม่ต้องรีบทำตอนนี้ก็ได้ไม่ได้คอขาดบาดตายขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นก้อนกรวดแล้วสุดท้ายคือก้อนทรายเลยก้อนแบบเล็กที่สุดเลยพูดตรงๆก็คือไม่มีความสำคัญใดๆในชีวิตของคุณในตอนนี้เลยหลักการของเขาก็คือบอกว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่มักจะชอบเอาทรายไปใส่ในขวดโหลจนเต็มก่อนครับแล้วเราก็ลืมไปว่าเวลาหมดแล้วเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทรายมันเต็มไอ้ก้อนหินก้อนใหญ่คุณก็จะใส่ลงไปในขวดโหลนั้นไม่ได้ผมเคยมีความผิดพลาดตรงนี้ที่ผมเล่าได้เลยเช่นผมไม่ดูแลสุขภาพเลยตอนที่อายุ20 ถึง 30ผมนี่ทั้งกินเหล้ากินเบียร์สูบบุหรี่นอนน้อยไม่ออกกำลังกายทำทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกับที่หมอบอกให้ทำผิดหมดเลยแล้วก็ทำงานอย่างเดียวคือคิดแต่งานแต่ไอ้ก้อนหินก้อนเนี้ยกลายเป็นว่าผมไม่ได้ความสำคัญกับมันแล้วนอกจากงานก็คือเล่นอย่างเดียวเลยก็อย่างที่บอกเนี่ยมีแต่เรื่องเล่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันทำให้ผมสุขภาพผมเสียไปมากผมไม่แน่ใจมันเกี่ยวข้องกับเรื่องไอ้คอเลสเตอรอลไขมันในเรื่องของผมด้วยหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามันทำให้ศักยภาพของเราในการทำงานมันลดลงพอเราเริ่มแก่ขึ้น30ขึ้นเราจะเริ่มรู้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องแบ่งให้ดีครับว่าอะไรคือก้อนหินก้อนใหญ่ของคุณ4 กล่องนั้นน่ะคุณให้ความสำคัญกับอะไรในแต่ละสเตจผมขอได้ยกตัวอย่างวัยตอนนี้ละกันของตัวผมเองเนี่ยไอ้4อันนั้นเนี่ยแน่นอนอันดับ1ผมยังให้เวิร์กก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นสัดส่วนที่ใหญ่ผมมันจะ60-70%เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเรามีบทบาทอะไรหลายอย่างแต่มันไม่ได้หมายความว่าผมต้องให้เวลากับเรื่องเวิร์กทุกวันเท่ากัน70%มันคือ work life flow บางวันโคโลของเราเอาก้อนหินก้อนนี้ออกก็ได้บางสเตจช่วงนี้ช่วงเมษาอยากจะพักผ่อนหน่อยมันก็เป็นไปได้ผมก็เลยชอบเรียกว่ามันคือ work life flow คือมัน flow อะครับมันเหมือนทะเลอะเหมือนน้ำอะที่ไม่ว่ามันจะไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะปรับตัวไปตามภาชนะของมันถ้าสถานการณ์ตอนนี้สมมุติว่าคุณมีลูกเล็กผมคิดว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเบบีก็3 ขวบสมมติเราก็คงต้องทำยังไงก็ได้ให้เรื่องงานเนี่ยมันลดลงให้ได้หรือคุณต้องไปลดเรื่องอื่นให้ได้อันนี้มันเป็นแต่ละสเตจกลับมาก็คือ60% 70%ผมก็ยังให้เรื่องงานอยู่แต่ผมได้ให้เรื่องเฮลท์มาต้นเหมือนกันในระยะหลังๆเพราะว่าผมรู้สึกเลยว่าจิตใจที่แข็งแรงจะอยู่ในร่างกายที่แข็งแกร่งเท่านั้นถ้าร่างกายคุณไม่แข็งแรงงานคุณจะแย่ทันทีถ้าคุณไม่กระชุ่มกระชวยไม่ตื่นมาแล้วมันมีพลังคุณก็จะทำงานไม่มีพลังแล้วงานคุณจะแย่โดยปริยายคุณจะเก่งแค่ไหนนะแต่ถ้าใจคุณไม่ได้ร่างกายคุณไม่ได้เนี่ยมันหายไปหมดเลยแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญทำให้ผมปรับเปลี่ยนเวลาตัวเองทันทีช่วงโควิดอะไรเขาอาจจะพอทราบเฟิร์มจะพอทราบคือก็ตื่นเช้ามากขึ้นอย่างเมื่อเช้าก็ตื่นมา6 โมงมาวิ่งก่อนอะไรเงี้ยเราโชคดีตอนนี้มันออนไลน์มีตติ้งได้แล้วบางทีเราประชุมเช้าอะไรเงี้ยครับหาเวลาออกกำลังกายผมคิดว่าไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะบอกว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายข้ออ้างก็คือคุณเอาก้อนทรายเล็กๆไปใส่ไว้มากเกินไปผมให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากๆแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งคุยกับคุณเฟิร์นนอกรอบเลยเนาะก็เดี๋ยวจะกินของทอดน้อยลงนะครับแล้วก็บุหรี่ผมเลิกไปแล้วเหล้าเบียร์เนี่ยลดลงไปเยอะมากเลย แต่ก็ยังมีอยู่บ้างเราก็ต้องโซเชียลไลฟ์เนาะแต่ว่าไม่ได้แบบหัวทิ่มเหมือนแต่ก่อนสนุกสนานเหมือนแต่ก่อนพยายามดูแลสุขภาพมากขึ้นการกินเนี่ยผมลดแป้งไปเยอะมากนะเพราะว่าเรารู้ว่ามันทำให้เดี๋ยวเราต้องมานั่งควบคุมน้ำหนักทีหลังอะเราอยากแบบสเตย์ฟิตอย่างเนี้ยตลอดเวลาให้ได้นะฮะก็สุขภาพอันที่3คือเลิฟนะก็คือความสัมพันธ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมพูดตามตรงอะสกอร์ของผมยังไม่ค่อยดีเพราะว่าเราให้เวลากับที่บ้านไม่มากหรือให้เวลากับภรรยาผมเนี่ยน้อยเกินไปแต่เราก็จะพยายามหาเวลาที่อยู่ด้วยกันที่ไม่ต้องคิดเรื่องงานมากขึ้นใช้ quality time ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ตัวจำนวนเวลาอย่างเดียวแต่คือ quality ที่เราใช้ด้วยกันหรือเราแชร์มุมมองต่อชีวิตด้วยกันเราซัพพอร์ต
ซึ่งกันและกันก็หรือแม้กระทั่งเพื่อนหลังๆเนี่ยจะเป็นงานบวชงานศพงานแต่งอะไรก็ตามทีอ่ะถ้าเป็นไปได้ผมจะไม่ปฏิเสธแล้วผมจะใส่ใน Google Calendar ผมไม่ต่างจากเรื่องการประชุมหรือเรื่องสุขภาพ อืเพราะผมมองมว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันซื้อกันไม่ได้แล้วถ้าเกิดผมไม่นับเรื่อง business connection นะอันนั้นมันต้องผมนับเป็น work นะแต่ความสัมพันธ์ที่มันจริงใจซึ่งกันและกันนะมันทำให้เราเป็นมนุษย์นะฮะแล้วผมอืเชื่อว่ามเรื่องเนี้ยเอ่อทำให้เรามีความสุขแบบยั่งยืนจริงๆมากกว่าค่ะเรื่องอื่นด้วยซ้ำอืครับส่วนเรื่องสุมดท้ายเรื่องเพลงก็ต้องยอมรับว่าในวัยเนี้ยน้อยลงไปมากครับผมนี่ไม่ค่อยคือแม้จะดู YouTube จะทำอะไรเนี่ยมันจะโยงกลับมาเรื่องงานตลอดเวลาซึ่งอันนี้โชคดีคือกลายเป็นว่า อาจจะเป็นเพราะผมรวม work กับ play ไปเลย คือผมสนุกกับมัน ผมเหมือนเล่นเกมทำอะไรสักอย่างอยู่กับ The Standard หรือรายการ The Secret Sauce หรือว่าการเรียนรู้ของผมอะไรต่างๆเนี่ยอ่าอาจจะอ่าซาดิสอ่านิดนึงไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำแบบผมแต่ว่าผมโคตรสนุกกับการอ่านหนังสือกับการเรียนการไปบรรยายหรือการมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับคุณเฟิร์นเรื่องสนุกเรื่องวิชาการเนี่ยค่ะผมดันสนุกกับมันก็กลายเป็นว่าเรื่องเพลงก็ค่อนข้างน้อยอืมไม่ได้เยอะมาก ถามตอนนี้ไงานอดิเรกทำอะไรท่านไม่นับเรื่องการออกกำลังกายซึ่งผมรวมอยู่ในนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรเยอะขนาดนั้นมีแค่ไปท่องเที่ยวหรือว่าเปิอืมดโลกทัศน์ตัวเองมากกว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการในการจัดลำดับความสำคัญของผมทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับมันคือภาพใหญ่ใช่ไหมครับมันคือเหมือนรากอ่ะอันนี้มันมาดูในแง่ของแต่ละวันและแต่ละเดือนอืมแต่ละสัปดาห์ก็ต้องไปบริหารจัดการให้ได้ว่าแต่ละวันอ่ะมันจะเป็นยังไงบอทค่ะทอมไลน์ที่สุดของผมคิดว่าทุกวันต้องมีความสุขทุกวันต้องสนุกชีวิตมันสนุกอ่ะมัน อืม life is fun อ่ะผมเชื่ออย่างนั้นมากนะว่ามันต้องสนุกทำยังไงก็ได้ให้เราสนุกกับการใช้ชีวิตอืมแต่ละวันจริงๆมันถึงจะมีพค่ะ ลังในการทำงานต่างๆครับมันชอบเล่าบอกว่าต้องให้รางวัลตัวเองทุกวันเพราะไม่เช่นนั้นเรารู้สึกว่าเราจะทำเพื่อแบบคนอื่นตลอดเวลาคือทำตามลูกค้าสั่งทำตามเจ้านายสั่งอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าทำตามหัวหน้าสั่งนะคะสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่างที่คุณเคนเล่าให้ฟังก็คือจริงๆมันชอบตื่นมาออกกำลังกายเพราะว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยเราให้รางวัลตัวเองและหรือกินช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งที่มันแบบรู้สึกว่าเราชอบจังเลยมันก็รู้สึกว่าเราฟูลฟิลซึ่งถ้าเริ่มต้นวันดีอะค่ะเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะ8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นเนี่ยคุณก็จะมีพลัง ในการใช้ชีวิตแล้วก็ส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบข้างของเราด้วยนะคะเหมือนที่คุณเคนแชร์ให้เราฟังในเรื่องของการจัดเวลาแล้วก็การ prioritize นะคะว่ามี4ส่วนด้วยกันทีนี้สุดท้ายค่ะในฐานะคนทำสื่อแล้วก็จริงๆเป็นสื่อน้องใหม่ที่มาแรงแซงทางโค้งแซงทุกโค้งนะคะจริงๆแล้วสื่อเนี่ยมันมีเยอะมากจริงๆ The Standard เองก็เป็นสื่อคุณภาพหนึ่งนะคะแล้วก็มีการแตกโลกมาเยอะมากมายเฟิร์นก็ไปช่วย The Standard Well ด้วยเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือเราอาจจะไม่ได้สามารถเลือกรับสื่อได้ขนาดนั้นด้วยความที่ฟีดมันฟลัดเข้ามาเยอะมากแล้วมีคำแนะนำคนในยุคปัจจุบันที่ตอนต้นคุณเฮงก็บอกว่าพอมันโซเชียลมีเดียมันเยอะมันอาจจะทำให้เราเกิดความdepress ได้หรือบางคนก็เกิดการเปรียบเทียบนะคะแล้วก็กลายเป็นมีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตด้วยซ้ำเราแนะนำคนเสพสื่อยังไงนะคนที่ทำสื่อแม้ว่าเราจะเป็นสื่อน้ำดีนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่สามารถกรองได้ขนาดนั้นในแง่ของการรับสารเข้ามาในชีวิตเนี่ยค่ะอืมผมคิดว่าคล้ายๆกับเรื่องการจัดลำดับความสำคัญเลยครับอืม ในการเสพสื่อนะกลับมาอาจจะถามตัวเองก่อนคือการเสพสื่อมันดูเป็นพฤติกรรมเหมือนการกินข้าวอ่ะคนไม่ค่อยได้สนใจมันอ่ะว่าโอเคเปิดมือถือมาไถไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเราต้องถอยกลับมานิดนึงแล้วว่าเราเสพสื่อไปเพื่ออะไรด้วยอันนี้อาจจะเป็นคำถามเชิงปรัชญานิดๆแต่ว่าผมในฐานะคนทำสื่อผมรู้ว่าสื่อคิดอะไรแล้วผมรู้ว่าอินฟลูเอนเซอร์คิดอะไรผมรู้บริบทของมันพอสมควรอืมผมว่าหลักๆหนึ่งคือเราเสพเพื่อตามทันอัปเดตตามทันโลกตามทันยุคสมัยเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจอะไรก็ตามทีอืมอันที่สองคือเรื่องของ entertainment คือเรื่องของความสุขความสนุกจริงๆหลักๆมีแค่สองอย่างนี้เองครับในแง่ของการเสพสื่อแบบที่เราเสพสื่อกันผมไม่นับการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ค่ะสองอย่างนี้เท่านั้นเองทีอืมนี้ผมคิดว่าหลักๆเนี่ยในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงที่เราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจจะต้องคิดนิดนึงว่าเราใช้กับอะไรมากน้อยแค่ไหนและแต่ละอันที่เราใช้เนี่ยมันเป็นอาหารที่ดีจริงหรือเปล่าอืมมันเป็นอาหารที่มีสุขภาพดีกับตัวเองมากน้อยแค่ไหนเอาอันแรกก่อนเรื่องการอัปเดตข่าวสารหรือว่าข่าวเพื่อนๆเนาะเพื่อนทำอะไรอยู่คอนเนคชันต่างๆมันก็จำเป็นถูกไหมครับค่ะมันก็ต้องอัปเดตกันเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างส่วนตัวผมใช้เรื่องนี้เยอะมาก อันเนี้ยอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณเลือกเสพจากอะไร อืมผมจะปฏิเสธ อันนี้มุมผมอาจจะผิดนะ ผมจะปฏิเสธการให้ข้อมูลมันไหลเข้ามาเหมือนเขื่อนมากๆ ผมไม่ชอบเลย ผมไม่ชอบอะไรที่ผมไถไปเรื่อยๆแล้ว AI เลือกให้เดี๋ยวนู่นเลือกให้ ไอการไถไปเนี่ยผมจะเตือนตัวเองเสมอถ้าไถไปสักแบบ
1 ถึง 2 นาทีผมจะเริ่มปิดเลย อ่าถ้าเกิดถ่ายไปเรื่อยๆแสดงว่าเราไม่มีอะไรจะเสพแล้ว อืมคือมันเริ่มหมดแก๊กหมดมุกอะไรต่างๆแล้วเราจะเริ่มได้บางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเปลืองเวลากับเราหรือไม่จำเป็นกับเราสิ่งที่ผมทำมากกว่ากับการปล่อยเวลาไปเรื่อยๆคือแทนที่ให้มันมาคอนโทรลเราต้องคอนโทรลผมก็จะเลือก subscribe อันนี้จะใน YouTube เยอะหน่อยเนาะอืมในสื่อที่ผมคิดว่าผมชอบแล้วก็ผมคิดว่าผมเชื่อแล้วผมคิดว่ามันมีคุณภาพ ไม่จำเป็นต้องเป็นเดอะสตาร์ซิกเกอร์ซอสหรือเวลมีอัพก็ได้นะส่วนใหญ่ผมเองก็จะเสพสื่อเมืองนอกเยอะเพราะว่าผมต้องตามโลกให้ทันก็จะตามสื่อที่ผมคิดว่ามันมีคุณภาพจริงๆเราเลือกให้ Echo Chamber ของเราหรืออย่างน้อยในโลกของเราเนี่ยมันเป็นสื่อที่มันมีคุณภาพซึ่งก็ต้องหลากหลายด้วยนะไม่ใช่บอกว่าความคิดเห็นทางการเมืองฝั่งหนึ่งอันนี้แล้วแต่คนแหละแต่ว่าผมจะไม่ได้เลือกแค่สื่ออย่างเดียวหลายครั้งเนี่ยผมเลือกความรู้ผมจะเลือกความรู้เยอะมากพวก TED Talk พวกสื่ออะไรที่มันเป็นความรู้ Big Think Channel ต่างๆที่มันเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยผมอาจจะเนิร์ดเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันจำเป็นกับผมนะฮะผมจะ research ต่างๆเนาะผมจะ subscribe ไว้หมดเลยเพื่อให้วันหนึ่งมันเหมือนเรา immerse เข้าไปอยู่ในนั้นโดยที่เราไม่ฝืนมันบางทีผมเปิดมาผมก็เจอเรื่องการอธิบายเรื่องควอนตัมเรื่องฟิสิกส์บางทีก็เปิดมาเจอเรื่องของเศรษฐศาสตร์มันทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเราเลือก area ที่เราคิดว่ามันจำเป็นกับชีวิตของเราหรือแม้กระทั่งเรื่อง politics ที่เราคิดว่าจำเป็นผมว่าเราสามารถที่จะ subscribe สื่อที่มีคุณภาพตรงนี้ได้โดยที่ไม่เกี่ยวกับแค่สื่อมืออาชีพอย่างเดียวอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าอื่นๆเนี่ยก็เกี่ยวข้องเหมือนกันไอ้ตรงเนี้ยผมว่าถ้าเกิดเราเลือกได้เนี่ยแล้วเรากรองให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนี่ยผมว่าก็จะช่วยทำให้เราเป็นคนคอนโทรลมันมากขึ้นส่วนอันที่สองเรื่องความสุขผมว่ามันก็อิสระอันนี้แล้วแต่คนนะครับคนเราก็ต้องพักผ่อนก็ต้องดูซีรีส์เกาหลีต้องดูอะไรเนี่ยผมว่าอันนี้แล้วแต่เลยไม่ได้แบบคิดว่าอะไรแต่ว่าขออย่างเดียวผมคิดว่าสื่อที่มันให้ข้อมูลเท็จสื่อที่มันให้ข้อมูลที่มันบิดเบือนหรือว่ามันไม่ได้ทำให้สังคมดีขึ้นสร้างความขัดแย้งหรือตั้งคำถามที่ไม่ดีต่อเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าในฐานะผู้บริโภคนะฮะคุณมีอำนาจสูงนะคุณสามารถปฏิเสธมันได้ก็คือคุณก็เลิกกดไลค์มันกด subscribe มันซึ่งหลายคนบอกว่าสังคมเป็นยังไงสื่อก็เป็นอย่างนั้นสื่อเป็นยังไงสังคมก็เป็นอย่างนั้นมันเป็นไก่กับไข่มันโทษใครไม่ได้แต่ผมเชื่อว่านอกจากสื่อที่ผมพยายามเริ่มจากตัวเองก่อนเนาะคุณก็มีพลังนะครับผู้บริโภคมีพลังมากในการเลือกที่จะไม่เสพสื่อที่คุณคิดว่ามันให้พิษกับสังคมหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อยน้ำดีก็จะค่อยๆได้ผุดได้เกิดมากขึ้นได้มีบรรยากาศดีๆที่เกิดขึ้นใช่อันนี้มากขึ้นอันนี้เป็นคร่าวๆ2 มุมที่ผมมองส่วนอื่นเรื่องเฟกนิวเรื่องโพสต์ทรูธเรื่องของทำให้สุขภาพจิตของตัวเองนั้นไม่โดนเปรียบเทียบมากผมว่าผมอาจจะไม่ได้แตะผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าถ้ากับตัวผมเองก็คือก่อนนอนมือถือห้ามอยู่ใกล้ตัวสำหรับผมก็ทำยากนะบางทีมันก็ใกล้นะแต่ว่าไม่เปิดผมปิดเลยถ้าปิดก็คือปิดจริงๆแต่ส่วนใหญ่ยังเปิดอยู่เพราะยังทำงานอยู่หรือว่าอะไรยังเสพนู่นเสพนี่แต่จะปิดเลยจริงๆแล้วก็หาเวลาให้กับสิ่งอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่ก็จะดูพวกสารคดีก็ยังเข้าแก๊ปอะไรเรื่องการทำงานอยู่ดีก็ชอบนะหรือว่าบางทีก็ฟังเพลงที่เราคิดว่ามันทำให้เราผ่อนคลายอะไรก็ได้ที่วางจากโทรศัพท์มือถือไปบ้างเพราะว่าตอนเนี้ยเราติดมันจริงๆนะมันเหมือนเป็นอะไรที่ทำโดยแบบอัตโนมัติอัตโนมัติสัญชาตญาณจิตใต้สำนึกเลยจิตใต้สำนึกถูกต้องซึ่งผมคิดว่าอันตรายมากๆที่ไม่ต้องดูแต่ตลอดเวลาหรอกครับปิดมันบ้างเหอะมันเยอะไปแล้ว นี่ซีโอพูดเอง แต่ดูบ้างก็ใช่ดีนะคะครับเสพพอเหมาะค่ะ ใช่ จริงๆอย่างหนึ่งนะคะในฐานะที่เฟิร์นมีโอกาสทำสื่อด้วยเฟิร์นว่าเราต้องแยกให้ออกว่าไหนเป็นแฟกต์อันไหนเป็นโอปิเนียนเพราะว่าเราดูจนบางครั้งเราแยกไม่ออกแล้วเราคิดว่าโอปิเนียนเป็นแฟกต์บ่อยมากนะคะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อใช่อันนี้จริงอันนี้ขอเดี๋ยวคุณเฟิร์นพูดมุมนี้ขอเสริมนิดนึงว่าถ้าจะมีอะไรที่คิดว่าต้องเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองใช้คำว่า media literacy แล้วกัน ต้องฉีดวัคซีนเรื่องนี้บ่อยๆค่ะคติง่ายมากครับอย่าเชื่อข้อ2ก็อย่าเชื่อข้อ3ก็อย่าเชื่อ อย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ด้วยอย่าเชื่อในสิ่งที่ใครบอกว่าดีโดยจุดบอดที่สุดคือคนที่ดูเชี่ยวชาญที่สุดนั่นแหละคุณอย่าเชื่อเขาผมไม่ได้บอกเขาผิดนะผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะมาให้เท็จนะแต่บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เหมาะกับคุณหรือว่า
บางสิ่งบางอย่างคุณต้องกลับไปคิดเองเนี่ยต้องตั้งคำถามเสมอเนาะภาษาอังกฤษก็คือ curiosity มีความใคร่รู้มีความสงสัยตลอดเวลามีการตรวจทานความจริงว่าสิ่งนั้นมันเป็นจริงหรือเปล่ามีการกลับมาทำการบ้านของตัวเองสิ่งนี้สำหรับผมเนี่ยควรบรรจุไว้ในระบบการศึกษามากๆเพราะว่ามันเป็นทักษะขั้นพื้นฐานที่ทำให้คุณเนี่ยเข้าใจโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความผันผวนไม่แน่นอนแล้วก็คลุมเครือได้มากที่สุดไม่งั้นคุณก็จะเชื่อไปหมดซะทุกอย่างแล้วมันทำให้เราหมุนตามโลกบางทีก็เร็วเกินไปก็ไม่ดีหรือไปเชื่ออะไรที่มันไม่จริงเสมอไปในบริบทแบบนั้นนะครับชัดเจนทีเดียวนะคะสิ่งที่คุณเคนเล่าให้เราฟังนะคะสำหรับมิติของการนำไปปรับใช้ในด้านทักษะต่างๆนะคะทีนี้ในมุมหนึ่งคุณเคนเองก็เป็นผู้นำองค์กรด้วยนะคะแล้วก็เป็นเชื่อว่าหลายคนก็มองคุณเคนเป็นผู้นำทางความคิดนะคะในการที่จะสื่อสารเล่าเรื่องแล้วก็นำสิ่งดีๆมาบอกต่อล่าสุดเห็นบอกว่ามีหนังสือของตัวเองเล่มแรกเลยด้วยใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะขอขายของแล้วกันนะครับช่วงนี้ แล้วก็จริงๆเป็นเล่มแรกในรอบ7 ปีเป็นเล่มที่3ในชีวิตของผมคือผมก่อนหน้านี้ผมเป็นนักเขียนมาก่อนนะครับเขียนหนังสือมา2 เล่มเล่มนี้ใช้ชื่อว่า The Invisible Leader ผู้นำล่องหนนะครับก็เป็นการเรียกว่ากลั่นกรองบทสัมภาษณ์ทั้งหมดที่ผมเคยพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงแล้วก็คนเก่งๆมากมายตลอดระยะเวลาที่ทำ The Secret Sauce แล้วก็ทำ The Standard มาเนี่ยออกมาเป็นผมใช้คำว่าเป็นแฮนด์บุ๊กก็ได้เพราะว่าแท็กไลน์ของผมคือคู่มือผู้นำนักธุรกิจแห่งศตวรรษที่21คืออย่างเงี้ยคุณเฟิร์นตั้งแต่เราทำงานมาในเดอะสแตนดาร์ดแล้วก็ได้คุยกับคนเก่งๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมพยายามถอดรหัสเคล็ดลับความสำเร็จใช่ไหมของคนเก่งๆว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วผมก็พบว่าทักษะอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้พูดไปกับของคุณเฟิร์นนะฮะคือเรื่องความเป็นผู้นำเพราะว่าองค์กรจะเป็นยังไงหรือแม้กระทั่งผู้นำในตัวเองมันคือคุณต้องมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองความหมายของความเป็นผู้นำมันมีหลายมิติมากๆเลยผมอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียดแต่ว่าสำหรับผมอันนี้ผมตีความเองต้องอ่านหนังสือต้องตีความของผมเองเนี่ยนอกเหนือจากความเป็นผู้นำคือการ influence หรือมีอิทธิพลต่อคนอื่นแล้วโน้มน้าว inspire อะไรก็ว่าไปในปัจจุบันเนี่ยนิยามสำหรับผมที่ผมเห็นก็คือมันเหมือนคุณเฟิร์นเอาทักษะทุกทักษะที่คุณมีมารวมกันจะเป็นเรื่องของ Public Speaking Communication การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนความคิดสร้างสรรค์ทั้งหมดเลยนะที่เป็น Soft Skill นะครับมารวมกันเฟิร์นแล้วก็เขย่ามันแล้วเอาไปใส่สกัดเย็นแล้วออกมาเป็นช็อตเล็กๆช็อตนั้นน่ะคือ Leadership Skill คือ Leadership Skill คือการรวมทุกทักษะที่จำเป็นในการทำงานในเวอร์ชันของ Soft Skill ที่มันรวบยอดมาแล้วคือถ้าคุณมีความเป็นผู้นำในตัวเองคุณจะสื่อสารได้ดีขึ้นถ้าคุณมีความเป็นผู้นำคุณจะแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้ถ้าคุณมีความเป็นผู้นำคุณจะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ถ้าคุณมีความเป็นผู้นำคุณจำเป็นต้องมีความคิดสร้างสรรค์คือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยสำคัญมากๆผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะเอาสิ่งเหล่านี้มาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งไม่ใช่บทสัมภาษณ์แบบแกะมาเฉยๆผมเรียบเรียงใหม่หมดเลยครับใช้เวลาเขียนถึง2 ปีผมเรียบเรียงใหม่ทั้งหมดแล้วก็นอกจาก case study ผมใส่ประสบการณ์ตัวผมเองในแง่ของการก่อตั้ง The Standard ในแง่ของวิธีคิดในการทำงานในนั้นจะไม่ได้มีแค่ความสำเร็จจะมีความล้มเหลวบาดแผลเรื่องน่าอายของผมอยู่เต็มไปหมดในการทำงานแต่ทุกอย่างจะกลับมาที่ความเป็นผู้นำว่านิยามความหมายใหม่ของความเป็นผู้นำในยุคปัจจุบันคืออะไรผมเชื่อว่าในยุคปัจจุบันนี้โลกเปลี่ยนบริบทเปลี่ยนความเป็นผู้นำก็เปลี่ยนไอ้ตัวที่สกัดเย็นมาแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมครับวันนี้คุณเฟิร์นพูดเรื่องทักษะที่ต้องเริ่มต้องเลิกเยอะมากเลยความเป็นผู้นำเป็นหนึ่งในนั้นที่คุณต้องเริ่มในขณะเดียวกันมันมีหลายอย่างที่ความหมายของความเป็นผู้นำมันเปลี่ยนคุณต้องเลิกยกตัวอย่างสั้นที่สุดเช่นเรื่องการฟังมากกว่าสั่งแบบนี้เป็นต้นในอดีตสั่งทำได้แต่ในปัจจุบันผู้นำต้องฟังมากขึ้นในอดีตผู้นำคือผู้ที่บริหารจัดการปัจจุบันผู้นำคือผู้ที่บริการจะต้องเป็นคนที่ประสาน10 ทิศมากขึ้นที่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งในหนังสือก็จะพูดถึงทั้งในแง่ของเหตุผลที่คุณต้องเปลี่ยนนิยามความหมายของมันที่เปลี่ยนรวมทั้ง how to ในการเปลี่ยนผมก็เลยเรียกว่ามันคือคู่มือผู้นำนักธุรกิจในศตวรรษที่21 Invisible Leader นะครับขายในงานหนังสือครั้งนี้นะครับแล้วก็งานหนังสือครั้งนี้เลยครับช่วงปลายเดือนมีนาคมแล้วก็เปิดให้พรีออเดอร์
ในทุกช่องทางของ The Standard The Secret Sauce นะครับอ่ในช่วงา น่าจะช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคมเดี๋ยวคงมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งครับงั้นเดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตอุดหนุน10 เล่มอันนี้จองล่วงหน้าขอบคุณครับพร้อมลายเซ็นนะคะเดี๋ยวแจกให้เนี่ยแฟนๆที่ฟังลงทุนนิยมในวันนี้เลยนะคะ10 เล่มนะคะ Invisible Leader พร้อมลายเซ็นคุณเคนนะเดี๋ยวต้องไปหาเวลาให้คุณเคนเซ็นก่อนแต่ว่าเดี๋ยวคำถามอะไรดีคุณเคนช่วยตั้งหน่อยคิดกันสดๆตรงนี้เลยคุณสมบัติผู้นำที่คุณคิดว่าจำเป็นสำหรับศตวรรษที่21อย่างนี้นะในมุมของคุณสมบัติคุณเนอะอ่าอ่าคนละ1คุณสมบัติเราจะเลือกมาที่โดนใจละกันทีมงานนะคะขอใช้สิทธิ์ของทีมงานเป็นที่สุดนะคะ10 เล่มนะคะเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปพร้อมขอที่อยู่แล้วก็เดี๋ยวส่งกลับไปให้หลังงานหนังสือนะคะคือเดี๋ยวมีนาคมเดี๋ยวรอหนังสือเขาออกมาก่อนเนาะแล้วก็ให้คุณเคนเซ็นแล้วเดี๋ยวส่งกลับไปให้แน่นอนภายในเดือนเมษายนยังไงก็ได้อ่านทันสงกรานต์นะคะจะได้นำไปอ่านกันส่วนใครไม่ได้หรือว่าอยากจะไปอุดหนุนก็ยินดีแล้วก็ซื้อแจกได้ยิ่งดีนะคะปีใหม่ไทยแล้วด้วยอยากให้ใครเป็นลีดเดอร์ที่ดีอ่านแล้วดีก็อุดหนุนคุณเคนได้นะคะเขาตั้งใจทำมา2 ปีเต็มด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาคุยกันนะคะแล้วมีโอกาสเดี๋ยวชวนมาคุยกันสนุกๆอีกนะคะวันนี้สวัสดีค่ะนั่นคือมุมมองของคุณเคนนักครินทร์วรรณกิจไพบูลย์นะคะ CEO และบรรณาธิการบริหารของ The Standard นะคะพูดคุยถึงทักษะที่คนรุ่นใหม่ต้องมีนะคะเพราะว่าแต่ละเจเนอเรชันนั้นก็ถือว่าเขาเกิดมาในโลกคนละใบเลยค่ะดังนั้นนะคะมี2 ส่วนด้วยกันค่ะก็คือทักษะที่เป็นคลาสสิกไม่ว่าจะในยุคสมัยไหนก็จำเป็นต้องมี1ก็คือต้องฟังเสียงตัวเองนะคะอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปฟังเสียงคนอื่นมากจนเกินไป2ก็คือต้องเพิ่ม hard skill ในสิ่งที่เราเจอและว่าอะไรที่เราทำได้ดีนะคะและไม่มีทางลัดสำหรับความสำเร็จยังไงเวลาเนี่ยแหละก็คือตัวที่จะทำให้เรานั้นสามารถไปสู่ความสำเร็จได้ต้องสั่งสมประสบการณ์นะคะและ3ก็คือ soft skill ค่ะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนนะคะหรือว่าการเป็นเซลล์นะคะถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญในทุกยุคสมัยส่วนที่2นะคือ mindset ใหม่ๆที่จำเป็นต้องมีโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้แล้วนะคะ1ก็คือ tech skill หรือว่า digital skill ค่ะถ้าไม่มีก็บอกได้เลยนะคะว่าอาจจะตกงานได้เพราะว่าถือว่าเป็นพื้นฐานของโลกยุคใหม่ส่วนที่2คือการสื่อสารหรือว่า communication นะคะด้วยโลกที่เปิดกว้างมากขึ้นการสื่อสารจึงจำเป็นแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนก้าวหน้าได้มากขึ้นด้วยโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่นะคะและสุดท้ายคือ commitment นะคะหรือว่าเป็นการทำตามความมุ่งมั่นหรือว่าการทำตามสิ่งที่เรารับปากเอาไว้ค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากที่คนยุคใหม่หรือว่าน้องๆรุ่นใหม่จำเป็นต้องเติมนะคะในยุคสมัยที่แต่ละวันเนี่ยอาจจะมีเรื่องท้าทายเข้ามามากมายแต่อย่าลืมว่าคอมมิตเมนต์สำคัญไม่แพ้กับสิ่งอื่นเลยนะคะส่วนสิ่งที่ต้องตัดก็มีเหมือนกันคุณเคนบอกไว้ในหลายเรื่องทีเดียวนะคะที่ใหญ่ที่สุดก็คือ fix mindset นะคะอะไรที่คุณคิดว่าต้องเป็นแบบนี้อยู่ในกรอบนี้ต้องใช้แบบนี้เท่านั้นเนี่ยนะคะแบบนี้เราต้องเปลี่ยนแล้วค่ะต้องเปลี่ยนเป็น growth mindset นะคะหรือว่าเปรียบตัวเองเป็นต้นไม้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูฝนหรือแม้แต่ฤดูหนาวนะคะเขายังสามารถยืนต้นได้แม้ในฤดูหนาวฤดูแล้งบางครั้งเนี่ยนะคะเขาจะมีใบไม้ที่ต้องปลิดปลิวลงมารวมถึงบางต้นเนี่ยนะคะหน้าหนาวในบางประเทศแทบจะไม่มีใบอยู่ที่ต้นเลยแต่แล้วในวันหนึ่งนะคะที่เข้าสู่หน้าร้อนเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์เขาก็กลับมาผลิบานอีกครั้งนะคะนี่แหละคือ growth mindset นะคะคือการปรับเปลี่ยนไปตามสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็พร้อมจะพัฒนาแตกหน่อแตกกิ่งก้านออกมาเสมอด้วยนะคะส่วนคนรุ่นใหม่เองนะคะที่จะต้องมีเพิ่มเติมก็คืออาจจะต้องฟังแล้วก็จะต้องพยายามนะคะที่จะเข้าใจคนรุ่นอื่นเช่นคนรุ่นใหญ่ๆที่คิดต่างหรือว่าคิดไม่เหมือนกับตัวเองหรือแม้แต่คิดช้ากว่าตัวเองด้วยค่ะแต่สำหรับคนรุ่นใหญ่เองนะคะถ้าอยากจะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญคุณเคนก็บอกไว้นะคะว่าอาจจะต้องยอมปล่อยมือในบางเรื่องแล้วก็เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนเราแม้จะไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายนักแต่ว่าก็ควรจะต้องเริ่มทำนะคะส่วนคนที่เป็น Gen Y นะคะก็อาจจะต้องปฏิเสธให้เป็นบ้างค่ะเพราะว่าเป็นยุคที่อยู่กึ่งกลางนะคะระหว่างคนที่มีศักยภาพก็คือคนรุ่นใหญ่ที่เขาไว้ใจแล้วก็มอบหมายให้ทำอะไรหลายๆอย่างกับคนที่เป็น Gen Z ที่เขาต้องการการสนับสนุนการซัพพอร์ตหรือว่าการสอนงานจากคนกลุ่ม Gen Y ดังนั้นเราก็ต้องเลือกที่จะรับแล้วก็เลือกที่จะปฏิเสธให้ได้ด้วยเช่นกันส่วนเรื่องของการจัดความสำคัญของเวลานะคะคุณเคนบอกว่าไม่มีหรอก work life balance ส่วนที่เขาใช้คือ work life flow มากกว่านะคะ
นะคะแล้วก็แบ่งให้ชัดค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องสุขภาพเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องที่คุณใช้ชีวิตให้สนุกสนานเรื่องเล่นๆเนี่ยนะคะอะไรสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะได้เลือกใส่กรวดก่อนที่จะใส่ทรายก่อนที่จะใส่น้ำลงไปในโหล1 ใบนั่นเองนะคะแล้วสุดท้ายการเลือกเสพสื่อก็ถือว่าจริงๆคล้ายๆกับการทานอาหารแหละค่ะก่อนที่เราจะตักอาหารเข้าปากเรายังต้องดูเลยนะคะว่าเป็นอาหารประเภทไหนเป็นแป้งหรือเปล่าเป็นไขมันหรือเปล่าหรือว่าเป็นอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพหรือเปล่าเช่นเดียวกันการเสพสื่ออย่าปล่อยให้สื่อไหลเข้ามาในสมองในความคิดในจิตใจของเราโดยเราไม่ปฏิเสธหรือว่าไม่เลือกเลยนะคะเป็นไปได้เราควรที่จะเป็นผู้เลือกในการเสพไม่ใช่สื่อมาเป็นผู้เลือกที่จะขึ้นมาให้เราเสพนะคะนี่คือเคล็ดลับที่นำมาฝากกันนะคะส่วนคุณผู้ชมถ้าอยากได้หนังสือที่คุณเข็นเนี่ยนะคะเขียนมาเล่มแรกในรอบ7 ปีเนี่ยนะคะ Invisible Leader อย่างที่บอกไว้แจก10 เล่มพร้อมกับลายเซ็นนะคะก็ตอบคำถามง่ายๆค่ะว่าทักษะสำคัญสำหรับผู้นำในศตวรรษที่21ในมุมของคุณคืออะไร10 ท่านผู้โชคดีทีมงานถ้าได้หนังสือแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้คุณเคนเซ็นแล้วก็ส่งไปให้ภายในต้นเดือนเมษายนนะคะส่วนนี้ขอบคุณที่ติดตามกันอย่าลืม Subscribe รอกันไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ